กะตื่นปัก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 กะตื่นคนเฮาจะตู้จะรวยดวงจะสวยหรือว่าดวงจะขึ้นต้องเปิดตำราในปักคนเมืองหูจักห้องว่าปักกะตื่นลุงจมเป็นคนบ่เชื่อผู้กำไดก็เบื่อบ่เชื่อปักกะตื่นวันผู้จะเกี่ยวเข้าในนาไปหาครูบาเปิดตำราตึงคืนโอ้ไหวฉาอันตุลุงเจ้าวันพวกนี้จะเกี่ยวเข้าไหนนะมันจะเป็นวันดีก็ครับโยมโจมกะเปิดปักกระตือนพอก่อนนอเกียง59เสียติดกับจันนี่60เสียวันอังคาร482เสียชุกกับปุด371เสียวันเสาร์กับวันพัดวันพวกนี้เป็นวันกาละกินีเป็นวันใจยะทึดบดีเกี่ยวเตื้อมันเป็นวันฮ้อนวันไหม้เนอะบัดแต่กาตุลุงมันจะแน่ชัก2%นี่จ้างคนไว้หั่นเป็น10 คนจำเป็นได้เกี่ยวเหียกาจ้ะ ถ้าบ่เชื่อก็ตามใจลุงโจมเถอะเนอะครูบาตำราด้านในเป็นวันฮ้อนวันไหม้เป็นวันใจอย่าทึดมันเป็นวันกาลากินีเป็นวันบอดีขอลุงอย่าไปกึดลุงจมจ้างคนเกี่ยวเข้าบ่เชื่อกรรมตั้นเจ้าเกี่ยวเข้ากันทึดตุลุงอันฉันเข้าแรงแล้วกาโยมโจมถามไปเลยไผว่าตุเจ้าฉันเข้าแรงสักเตื้อมันมาเป็นอย่างกาขนาดตุลุงว่าวันใจยะทึดบดีเกี่ยวเข้าแล้วหมดแล้วโยเกี่ยวบ่เข้ามือไผ่ชักคนเจื่อล้ำกับบดีของอย่างอีวันใจยะทึดเกี่ยวเข้ากันเต็มต้งทึดๆจ้ะ ไปแล้วเนี่ยโยมอันตุลุง วันใจยะทึดเกี่ยวเข้ากันหลายเต็มต้งทึดๆจ้า เกี่ยวเข้ามัดเข้าตีเข้าเสร็จแล้วหมู่เฮาคนเข้ากันทึดตอนแรงคนเข้าใส่ลองเวลามอบตีซองเสียงแตกดังทุบคนห้องว่าไฟไหม้คนห้องว่าไฟไหม้ตูเจ้าจึงบักไก่นั่งไข้หัวคึกตุลุงครับไหวฉาเนอะตุลุงผมจมไหวฉาตุลุงรับราชการตุลุงเสียงไผมาห้องเมื่อค่ำเมื่อคืนเนี่ยฮะโยมโจมกันน่ะมีอย่างกะขอตุลุงช่วยประกาศเสียงตามฉายเฮือกำเตอะไฟไหม้หลงเข้าผมละเข้าใจหน่อยเนอะใจเย็นโยมมันไหม้บะแตกาบะแตอย่างไรแตกดังรูปๆพ่ะเนาะเข้าใจประกาศแล้วโยมปิกไปพอฮื้อดีแถมกำหรูของอย่างอี้เจื้อแต่บ่ได้เกิดว่าประกาศไปไฟไหม้บ่แต่เจ้าบ้านจะมาด่าหัวตุหน้ากะแต่นะตุลุงพอให้เหรอเปลวไฟแดงไปเลืองฮะน่ะพอให้เหรอเข้าใจแล้วไม่แท้รู้แต่วันใจยะทึดไฟไหม้หลองเข้าทึดม่วนแต่เนาะ
พี่น้องทั้งหลายที่จะว่าไปก็เป็นคติเตือนอกเตือนใจไปทำอย่างหนึ่งคือว่าคนอันนี้บางเตื้อเขาก็บ่ฮู้เขาก็แต่งไปฮู้ด้วยเพิ่นแล้วก็เอาไปเอามาก็บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอย่างเป็นผลหายตัวเก่าอันนี้ต่อไปนี้จะอู้เรื่องแต่เรื่องให้ฟังอันนี้เป็นเรื่องผัวเมียที่บ่ใครถูกบ่ใครลงกันนะเพิ่นว่าผัวกดต่อเมียเข้าแต่เมียตัวเสี่ยงเมียกดต่อผัวเงินคำของต้องหัวกระเสี่ยงธรรมดาคนเอาอยู่ด้วยกันนี่ก็ต้องหู้ใจกันถ้าบ่หู้ใจกันนี่มันอยู่บ่ได้เพิ่นว่ามีผัวเมียอยู่คู่นึงเมื่อใครได้กันนี่มันได้ยิ้มใส่กันจนพอจะไหนด้วยกันดึงไม่ยิงดึงพอใจยุงครบสัก5ตัวนี่หมูเรื่องถึงหมดครบมันได้หนัวกับกันพอได้แต่งงานกับไปทำยังนะเว้ยเรื่องบัดทุกบัดลงกันมันเรื่องบัดเข้านอกออกในกับกันมันเป็นอย่างไรบุจะเป็นชะตากรรมกาว่าปัตตนิมาอยู่เรือนอริกาแน่ๆอูหมอกันลงปัตตนิคือคู่ครองถ้าไปอยู่เรือนอรินี่ก็หมายความว่ามันเป็นศัตรูกันเนี่ยเมื่อบ่ได้กันนี่เป็นทุกข์กันลงกันมีอย่างคือกันเนี่ยพอได้กันมาแล้วก็บ่ซื้ออย่างคือกันเนี่ยแต่ก่อนนี่ซื้อบึ้ซื้อขนมบึ้ซื้อข้าวต้มเฮือกกันได้กันมาบ่ซื้ออย่างคือกันแล้วห้ามล่าก็โอ้สูไปทางหน้าพุ่มขึ้นหาทางหลังเนี่ยมีลายหนึ่งไงหรอกขึ้นหาทางหลังโอ้สูใครจะซื้ออย่างสูโกพิษว่าข้าอาหารแคบหมูนะจะซื้อมาให้สูโกเป็นจิ้นควายอันนี้มันบ่ถูกบ่ลงกันมีผัวเมียกู้เนี่ยคือมันจะมีวิธีใดจะเกี่ยวกับดวงกับจ้างเนี่ยเอาคุณธรรมเนี่ยมาเป็นเครื่องข่มจิตข่มใจคือบังคับใจได้กู้นี้ถ้าอย่าบังคับใจนะมาอยู่ด้วยกัน3 วัน 7 วันก็พิษหัวกันเตียงหัวกันจนหม้อไผ่ทลายปากกันอย่างนี้ล้างข้างแตกถึงไม่ใจหม้อดีเลยพ่นเตือหม้อปากบ้างตลอดเวลาเตือ4 วัน 5 วันก็ล้ากันไปเนี่ยพ่อแม่อยู่บนรำคาญวันหนึ่งไอ้ตัวประจายนั่นไปละเมียไปอยู่บ้านพ่อก็ห้องมาสอนมันน้อยเหยพอเปื้อนหมู่เดียวเสียวเปื้อนพอได้ลูกได้เต้าแล้วพอได้หอได้เงินได้ล้อได้รถได้ลางอย่างคิงนี่ก็ล่ำไปรูเปลี่ยนกับโมนึงให้เข้าคนอย่างอี้นะผีก็โพดบ่ได้บะเทวดาก็โพดบ่ได้บะวันนั้นนะผีบ่ได้ยินเขาใส่ลงโอ้ข้าโพดมาคนเป็นได้ดีวันปู่นี่มาดูควันว่าผีโพดคนบ่ได้จะโพดหรอกจะโพดบ้านนี้คือมันมั่งมีสีสุขมั้งเทวดาได้ยินก็ใส่เทวดาก็โคตรเทวดาก็มีสิทธิโคตรเหมือนกันนะเทวดามีสิทธิ์ไหมครับเนี่ยมีสิทธิโคตรเหมือนกันจะโพดคนจะลองโพดไป2 ตัวนี่เนาะตั้งคนตั้งเจียมตัวอย่าโพดนะโปรดเนี่ยนะคือโปรดปรานให้ได้อยู่ดีมีสุขเนี่ยนะบ้านเขาว่าโพดเนี่ยคือจำไว้เนอะกรรมเนี่ยมันพิษกันไปเห็นแล้วโพดผีโพดเนี่ยคือผีโปรดนั่นเองโปรดปรานให้มันอยู่ดีมีสุขจะโพดละ2-3 วันแล้วก็ไอ้น้อยตัวนั้นก็ปิกมาหาเมียมันพ่อเมียมาขอมาอยู่ไปอยู่มากูเตือนนะอู้กันมันถึงมาตัดบ่ลงกันซะเตือนมันเป็นอย่างหุผัวว่าแดงเมียว่าดำเปิ้นว่าล้ำมันก็ว่าบ่ล้ำอย่างเงี้ยคนว่าผัวว่าล้ำเมียก็บ่ล้ำเมียล้ำผัวบ่ล้ำเมียว่านั่นอย่ามาถูกกันสู้หลวมมีสักดูนะเปล่าหลวมบ่เนี่ยต้องก็มีกูเตือนสู้ไปกะเนี่ยอันนี้ไปด้วยกันเนาะห่อเข้าไปตัวเหี้ยไปกันไปเอาหลัวจะมาใส่ไฟเรื่องมันนะ1 เฝ้าก็1เข้าปอกไฟเนี่ยไปเข้าไปพักแพะไอ้ป่ากำนั้นผีมันจำหรอกจำไอ้น้อยตัวนี้ที่พ่อมันด่าว่าผีโพดบ่ได้จะโพดบ้านนี้ซะกันมั้งเอาคำนะเอาทองคำนะมีมั่วเอาก็ว่าอย่างนั้นกันเอาเป็นปกนะเอาพกอ่ะเป็นห่อวะเอาห้อยไปไม้ไว้ลูกถ้าไอ้ตัวนี้นะมันมาปะใส่มันถึงเอาหัวมาต่ำพอต่ำปุ๊บเมื่ออันน่ะมันจะได้เอาคำไปใจห้อยได้โพดมันกับนี้น่ะเนี่ยแก้เคล็ดแก้ปู่นี่มันดูแควนว่าผีโพดมันได้2 คนกับไปเข้าพอจะไปถึงที่คำห้อยนั่นนะไอ้เลวพ่อเมียมันเง้อพ่อเมียมันคล้องใส่หากไม้เต้าเมียมันก็เง้อพ่ออยู่เต้าด้วยผัวลอดปกคำนั้นไปอย่างเนี่ยมันโพดมันได้แท้ๆนะเนี่ยโพดมันได้สักคนเลยผัวก็มันได้เมียก็ไม่ได้ก็หมูเรื่องเนี้ยว่าเป็นพวกคำห้อยหันไปแถมพอได้หลัวได้ฟืนมาแกเสร็จแล้วก็กินข้าวกินเกี่ยวข้าวตอนข้าวอย่างกับเพื่อกันปีกมานั่งใต้ต้นไม้ค่ำลงมันม่วนไปกูเตื้อมันดึงหมดถูกวันนั้นมันถูกกันจะได้หัวอู้กันลงทรงกันพอเทวดาปรากฏตัวขึ้นมาหรอกอันนี้เทพพยดาในล่าง
มารักษาป่าไม้เวลาเนี้ยสู่สองคนตกทุกข์ได้ยากใครจะโพดแล้วเนอะเอาดำไม้คืออันดำไม้นะหน้าไม้อะหน้าไม้อะแบบธนูเนี่ยที่องหันเนี่ยเขาว่าดำไม้เนี่ยดำไม้แล้วก็ลูกทำ3 ลูกอ่ะเอาอันนี้นะสู่เอาลูกดำไม้3 ลูกนี้ไปยิงเนอะถ้าเมื่อแผ่บ้านยิงป๊บสู่ก็ได้งัวก็ได้ควายจ้างมาไอ้อย่างมันตึงจะไหลเข้ามาพาธนาเอาเถอะมันจะปากันมากระลึกตึกตักกันมาเต็มบ้านเต็มจองนี่สู่จะได้ขึ้นได้ขายเนอะถ้ายิงนะคำนี้ป๊บตี้มันกีดมันบอกว่าขอคือเป็นปราสาทเลย7 ชั้นเลยปราสาทจะเกิดขึ้นมาทันทีเฮ้แล้วพอเดียวทำแถมอันหนึ่งสู่จะปรารถนาอย่างจะได้เป็นพระจักรพรรดิเอกในโลกกาจะเป็นพญาเจ้าเมืองในนี้กาคนจะมาเคารพนับถือสู่เอาไปเนอะ2 คนผมเมียดีอกดีใจหรอกได้ดำไม้3 ลูกมาแผ่วมาถึงบ้านเมียมันก็ตำน้ำพริกเนี่ยกินเมื่อใดพอค่ำแล้วมันได้กินข้าวทั้งห้องประเดียวจะกินข้าวเมียก็เนี่ยกินบะซุกทั้งห้องประเดียวหัวมันมือกายนะผักลุกมาสูมาถ้าเนี่ยกินนะเสียเวลาไม่หรอกนี่อย่างยิงดำไม้นี่กะกินลาบแกงอ้อมแกงเผ็ดแกงไก่ย่างเป็ดย่างอย่างมาปรุงปุเสียงนี่เกี๊ยวกับบะหมี่กานี่จะมาปรุงปุเสียงเต็มกันโตกนี่มันจะมาคนเดียวมันนะเชื่อพอเถอะสุกิยากิก็จะมาเย็นตาโฟกับมาโมดแบบโต๊ะตั้งเป็นโต๊ะนี่อย่างโต๊ะจีนนี่ถ้าเขากินเต็มที่กันเมียว่าถ้าเถื่อนะสูอดเอาไว้ก่อนเถอะไอ้หนอกันเดียวก็ได้กินแล้วกันเนี่ยนอนมือกายหน้าผากแหลมลุกทำว่า2 เตื้อ 3 เตื้อแล้วนั้นไฟเก่ามันมีเรามันเคยพิษหัวกันเนี่ยถ้าโหดโลกสู้ใครยิงเนี่ยมันยิงพอใจได้น้ำเหลืองยิงเอาชนตีนสัก500นะกะเนี่ยเขาผัวกันยิงอ่ะแป๊บมันเดียวมาแล้วเฮ้ยส้นตีน500บุญโอ้มันซ้อหาตำแหน่งไฟของมันนะส้นตีนร้อนๆอ่ะติดเมียมัน250ติดผัวมัน250อ่ะมีก็ส้นตีนปลกปลักอ่ะเอาแล้วกับนี่เข้าสั่นยงยังแล้วอีส้นตีนบาส้นตีนเนี่ยด่ากันแล้วจะฆ่ากันแล้วเนาะจะละกันแล้วมันเนี่ยบางงามสักคนอ่ะตำหน้าตำตาตำหูดังตำกลางตำหลังมีก็ส้นตีนปลกปลักยืนก็บ่ได้นั่งก็บ่ได้ล่ะส้นตีนกำตัวพระโตพระเสียงเนี่ยเขาแห้นี่ก็นี่บ่ได้ล่ะส้นตีนเขาอยู่ไหนเขาแห้ขาก็นี่บ่ได้แก้วขังกะส้นตีนเต็มไปหมดเลยอ่ะถึงผัวถึงเมียเอาแล้วเขาเปล่งกำคืดจันเมินนี่จะได้สู่มีก็ส้นตีนนี่สู่ก็มีก็มีเนี่ยนะก็เป็นนี่จะได้ลูกดำไม้มี2 ลูกกันหรอยิงมันหายไปยังไงมึงหรอแต่หนอว่ะเอาดำไม้มายิงแถมสัจจะอธิษฐานสู่กับอธิษฐานด้วยข้าเนอะว่าตัวเนอะนอนยิงสาธุข้ายิงดำไม้แถมลูกนี้ข้ายิงลูกไม้แถมนั่นนี่ว่าด้วยผัวกลัวส้นตีนหมอออกกันเนาะพอส้นตีนมันได้หายหมดเนอะนี่แหละจะไปมันเหลือสักอันเนอะยิงไปแป๊ดหมดเลยส้นตีน500หายไปหมดของมันแถม2 อันน่ะของเมียไม่นำ2 อันน่ะหมดไปเลยเนี่ยหายไปหมดเลยเตียวบ่ได้ยืนก็บ่ได้แล้วมีส้นตีนนะโลกครับเนี่ยมันน้ำหนักมันท่วงบ่เท่าเดียวกันน่ะแล้วเตียวก็หลังพิงกันแล้วหน้าพิงกันมีส้นตีนนะโลกมันได้นะลองมีส้นตีนในยุ่งนู่นน่ะเตียวอย่างแย่เอาล่ะสั่นยงมีส้นตีนละไปน่ะก็ไปบ่ได้ละนี่จะได้นี่เอาเข้าจุดนี่มันเตอะสูงเลยส้นอันลูกดำไม้ยังมีทำลูกอยู่หรอยิงเขาส้นตีนหายขึ้นมาอย่างเก่าอย่างเดิมเตอะทำมาเขาถึงปีคู่ปีคนบ่ได้ยิงดำไม้ทำลูกสาธุข้ายิงแบบกำนี้เขาส้นตีนของข้า2 อันของเมียข้าทำ2 อันนี่ขึ้นมาอย่างเก่าอย่างเดิมยิงไปแถมแป๊กอันเดียวมาละของมัน2 อันของเมียมัน2 อันติดอย่างเก่าอย่างเดิมด้ามไม้มีละเหลือ3 ลูกแต่3 ลูกเนี่ยมีละยิงไปประตูไปเสี่ยงอันเนี้ยพีก็โพดบ่ได้เตกว่าด้าก็โพดบ่ได้นะจำไว้เนอะคำนี้นะอย่าไปพิษหัวกันนะนี่ถูกกันลงกันเนี่ยสอนไปในตัวเนี่ยไม่เชื่อจ้างยังให้พิษกับพิษกันถึงวันกันไปว่ายังใจคืน
เนี่ยวิธีสอนคนมันต้องสอนกันอย่างเงี้ยเอานิทานมาเล่าเพราะคนเอามันเหมือนกันลูกบางคนมันต้องเล่านิทานเพื่อถึงโง่นี่ก็เล่านิทานมันพิมันบัดได้แต่นะสมมติว่าเฮาเนี่ยการเดียวกันถึงวันเนี่ยผัวได้80เมียได้80วัน1 2 86ได้วัน160เนี่ยพอพิษหัวกันเฮียผัวผมไปเมียผมไปได้2วันล่ะนั่นแหละ2คนอ่ะ2แหงล่ะแล้ว160ผมหมดไปละ3วันก็ยังมาถูกกันเตื้อ4วันก็มาถูกกันเตื้อ5วัน6วันเอาเข้ารายได้มันก็ลดลงไปอันนี้เทวดาที่ไหนอย่ามาโพดเฮาเนี่ยพีก็โพดบ่ได้เทวดาก็โพดบ่ได้เนี่ยสองว่ากันไปอย่างเงี้ยกันไม่เชื่อจังเงี้ย มันเป็นไปอย่างเงี้ยอันนี้ที่เรื่องนี้ก็ยุติไว้ก่อนสอนลูกสอนหลานคืออยู่ถ้อยฟังกรรมคือฮักกันแป้งกันเอากันเป็นพี่เป็นน้องฮักกันเหมือนแป้งกันเหมือนขี้เหนียวไหลล่องน้ำเนี่ยก็ว่าพี่น้องทั้งหลายอันนี้แถมอันหนึ่งคนเอานี่นะคือเกี่ยวกับมียศถาบรรดาศักดิ์จังลืมตัวหรอกบางทีนะลืมเข้าจนพอเป็นใหญ่เป็นโตขึ้นมาก็ลืมไปอันนี้มีละอ่อนคนหนึ่งไปอยู่กรุงเทพไปอย่างมึงว่าเขาว่ามันไปนะมันไปอย่างเขาหมูกับมันนะไปแค่หูกับไปตัวพ่อคนเดียวมันได้สักปีปลายเนี่ยปีกมาบ้านแม่เพิ่นไปได้ปู่มากะเอาปล่อยโด่งสาแกล้งไปถามนี่ตัวอะไรคุณแม่ขาที่ไปที่มาแม่มันดึงว่าอย่างปล่อยกันเดี๋ยวไปชี้ใส่ปู่โค้งอ่ะเนาะปู่โค้งเน็บมือมาล้านี่แม่ปู่กี่มืออันเนี้ยแล้วไปออกไปตรงไปหันควายอันนั้นตัวอะไรคุณแม่โลหูจะควายวะแม่มันด่าหัวอีหมานี่โลแล้วก่อนมึงขี่หลังมันจนตีนเป็นหออย่างหมูอ่ะขี่หลังควายอ่ะแล้วตีนเป็นหอคือแจ๋วคนเดียวเด้อสำหรับคนที่เส้นตื้นนะเส้นเลือดก็คือหมอออกไอ้ด้ะแล้วมันจะเป็นหอได้อยู่บนหลงควายมันก็ส่วนใดส่วนหนึ่งอ่ะที่มันเป็นหออนอกจากตีนแล้วก็ไอ้ยังเข้าใจคนเดียวเด้อนี่หมูจะควายมึงว่าโคนมาลืมตัวโลไปจนไปได้ดิบได้ดีอยู่กรุงเทพเป็นคุณนายแล้วโลต่อทุบเกือบทุกคนแย่งเหี้ยนั่นหรออย่างแยะวันหนึ่งไปหั่นเพื่อขายนกกะนกแลเนี่ยคนไทยว่านกอย่างนกแก้วเอ้าเพิ่นฝึกอย่างดีลูกสวัสดีครับคุณนายพ่อเป็นหนึ่งห้องอย่างดีอะแต่ก่อนตุลุงก็เคยเลี้ยงแล้วมันตายไปเหี้ยหมดอะคุณนายก็สนใจโลกมันว่าสวัสดีครับคุณนายก็ม่วนอกม่วนใจเนาะจะเป็นลูกชาวนาไปเป็นคุณนายแม่คุณนายหมูอ่ะแต่สนใจจะซื้อไปเลี้ยงเหรอจะทำไงบ้างให้มันพูดคนเมืองอันเนี้ยนะโอ้คุณนายเฮ้ยเอาถ้าให้มันพูดมันสวัสดีนะเอาเชือกมัดแข้งมัน2เบื้องถ้ากระตุกเบื้องซ้ายนะมันจะถามว่าคุณนายต้องการอะไรคะเนี่ยถ้ากระตุกเบื้องขวามันจะว่าโอ้ผมหิวข้าวครับคุณนายครับเป็นงั้นหรือนี่หรอกระตุกเบื้องซ้ายว่าอย่างนี้กระตุกข้างขวาว่าอย่างนี้ถ้ากระตุก2ข้างมันจะว่ายังไงนี่หรอนกแหลโคตรกูว่าตกคอนที่อีเงานกแลด่าของมันนี่ถามไม่ถามเงานกแลด่าหัวกูว่าตกคอนที่อีเงาเนี่ยนะเลยไปซื้อจะกำเนี่ยมันลืมตัวมันนะกระแทกกันเนาะตกกระตุก2เบื้องมันก็ไปมีอย่างตกคอนนะกะ
คนมันจังเป็นอย่างเงี้ยนี่ เนี่ยคนมาลืมตัวเลือไปอยู่กรุงเทพกรุงธนก็ลืมบ้านเก่าเมืองเดิมจะไปเงี้ยอย่างนั้นเดือนจีปีใหม่มาสะเก่าดำหัวจะไปรังเกียจบ้านตัวเก่าเมืองตัวเก่าจนมีจัดหลายหรอกไปเงี้ยอย่างนั้นหลายคู่หลายคนนะยังลืมบ้านเก่านะชาติแต่มันยังมีอยู่หรอกนั่นก็บ่าวไปจีบสาวนุ่งเหนือเขาเนี่ยก็แล้วก็ปากันมาแอวหรอกคุณอยู่ที่ไหนอยู่กรุงเทพเนี่ยผมอยู่ไม่ไกลมาหนึ่งอีนายเป็นมา มาปีใหม่โตยเป็นมาหรอกบ้านอีนายมาอยู่ปุ่นเนี่ยอยู่หิมดอยบนยาคือข้ามขัวเล่มเดียวมันจะโตขัวมันอยู่อีสานมันหรอกพี่จะโตขัวเฮ้ยอยู่กรุงเทพห้วยวะหลานธาตุแท้พี่อีสานออกมาแล้วเนาะอีนายกับหมูเหลืองนูรามาใจห้วยลูกห้องเหมืองเนี่ยนั่นเองคือจำไว้จะไปลืมตัวเป็นลูกพ่อภัยเป็นลูกแม่ภัยคือจำไว้บางคนถึงมาเนาะไปบ้านนอกเอามืออุ้มมูดังเนี่ยกลัวเป็นไซนัสกลัวอย่างเป็นตกไปเสี่ยงถ้ามันเป็นมาถึงเป็นไปเนี่ยอย่างนั้นน้ำเหลือเปิ้นจังหัวหมอนี่ก็อยู่เมืองไทยนะทดไปปุ่นไปอยู่พม่าปุ่นหรอกไปบวชเป็นพม่าไปเป็นพม่าไปอย่างเลยแล้วล่ะแถมเตื้องนึงเขาก็หูที่อยู่มันแล้วคนบ้านเราเนี่ยเปิ้นไปหากันมาหากันได้หรอกก็ป้อมันตายเขาหูมันไปอยู่ปุ่นเนี่ยจะได้สื่อสารมันไปใจตันสมัยไปโน่สื่อมวลชนไปเยอะดีอย่างเดียวมีวิทยุมีโทรศัพท์หรอกนั่นก็บุญไปได้3 วัน 3 คืนบุญไปหาไม่ไอตัวเนี้ยนี่มันอยู่ที่เมืองม่านบุญนะเมืองพม่าบุญนะไปบอกเลยไอ้นี่ชื่อไอ้อ้ายแม่งก็น้ำบาเลบูน้ำบาเลบูนี่มันแปลว่าหมูเหลืองเนี่ยแม่นั่นนี่ไอ้อ้ายจำชื่อน้ำบาเลบูนะเฮ้ยคิดอย่างอันว่าไผ่บ่าถึงว่าแม่น้ำบาเลบูมันว่ามันเป็นพม่าแล้วมันใช่คนไทยได้เนาะคนไทยหมูเรื่องละฟังกับหมูเรื่องน้ำอะไรบูทีๆไม่ใช่นะมาบอกว่าพ่อกินตายนะตายเมื่อใดเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่ตายเมื่อใดเป็นคนไทยมาแล้วคนเมืองมาแล้วเพื่อนของจำหน้าจำตามันได้อยู่หรอกให้ไอตัวเก่าเนี่ยเป็นคนเมืองแล้วเนี่ยนะใครเป็นคนไทยไปบ้านเปิ้นหรอกเปิ้นกินข้าวเปิ้นห้องอยู่คุณมากินข้าวกันมาผมไม่ไหวละทานข้าวเหนียวเนี่ยมันท้องอืดเนาะข้าวเหนียวข้าวเนี่ยข้าวสวยข้าวเจ้ามีไหมว่ามีเกี่ยวข้าวนึ่งเนี่ยนะมาเลยไม่ไหวผมมันอืดท้องกินข้าวเหนียวไม่ได้ไม่ใช่นะกินข้าวกับลาบนะนี่แหละมากองเป็นที่ลาบนะมือบ่ช่วยสักกรรมมาจดตัวเพื่อนนะมันไว้ตัวนี่หยั่งบ่งูเขาก็ตึงเลือดนะหาว่าทานข้าวเหนียวท้องอืดเนี่ยมาได้กินลาบมาอย่าไปลืมตัวเพื่อว่างูลืมตีนเนี่ยบดีหรอกนิทานเรื่องนี้ก็จบเลยอีก่อนเนาะกันเดี๋ยวก็ฟังทำไม อันนี้มีแต่ลายหนึ่งอันนี้ไปเป็นลูกชายเพื่อนเนี่ยเพื่อนว่าลูกเขยน้องเรียนเนาะแต่ก่อนเพื่อนลูกชายลูกชายกับพ่อเมียเนี่ยนี่ก็เก่งใจเก่งใจเก่งใจเรื่องส่วนตัว
เพื่อนเนี่ยมาแต่งงานตลอดก็ไปนอนแต่ว่านะเดือนหนึ่งกินข้าวบักเกยกินข้าวสักกามก็ฟังไปบ้านตัวแม่นะเพราะมันอย่างไว้แล้วมันได้กินข้าวสักกามพ่อเมียแม่เมียว่าถ้าลูกมันเป็นห้องลูกชายเป็นลูกนี่หรอลูกกินข้าวกันกินละเป็นยังนี่แหละมันได้กินแล้วนะมันหิวอ่ะเมื่อคืนมาเปิ้นพอรับละมันก็อยากกินข้าวเนาะโซดไปในเงินเปิ้นไปไฟกับบุหมี่ซ้ำไปซ้ำมาไปหั่นไปซ้ำสิอย่างหมูปั้นข้าวกงหัวตัวได้ไต่ไก่โลกเกี้ยวกับบะปูเสียงง่ายๆเล่นดืนกันทั้งหมดอ่ะต่ออยู่ในเงินนักอย่างไก่แกนเข้าเลยเนาะอยู่ในเงินพ่อเมียแม่เมียตื่นหมดอ่ะไอ้ยังนั่นฮะไอ้น้อยอีน้อยผัวนี้อย่างน่ะถามไอ้พี่พ่อถามไอ้อย่างเตยกุ้ยไก่มันออกไปชัดเตยกุ้ยไก่คำคอมันคนตาบอดไม่รับจ้างดีดซึ้งหรอกมันไปขี้ขากอย่างนี้ขี้ขากดำลุ่มดำล่างเป็นหมดแต่ก่อนพวกหมีไฟฟ้าอยู่มาเดียวเองเนาะดำขาดำแข้งมันนะมันไปขี้ขากเดียวกับเก่ากับเดียวกับเก่าพอเพลงอย่างมันดึงดีดหรือฟังหมดดีดซึ้งตัวซอด้วยนะพรสวรรค์มันหนอตึงเดี๋ยวเพลงพม่าก็ตะตรงเต็งหมายซอเพลงพม่าดีซึ้งตัวนะโอ้ถ้ามีคนมาขี้เล่นจ้ะมาคนจะบอดดีซึ้งแต่ก่อนพวกมีไฟฟ้าหรอกตามก้มโอ้ไฟดับแล้วเบ้ยหรอความจริงมันหมดดับเขาจู้มันฟังสวะซึ้งเปิดขึ้นมาเก่านึกว่าไฟดับไฟบางหันกับมันนะเนาะจกออกมาเก่าสองนัดสวะซึ้งออกถ้าอย่าบอดแต่เนาะอย่าบอดแต่เขาให้หัวตึงมันก็พูดอย่างนั้นเขาว่าไฟดับสวะซึ้งตื่นต้องมาถึงตื่นออกมาถึงหมดเก่าอีกขากจะเด่นบุญม่วนแต่นะทำน้อยหมูมีไปอู้ละนี่พี่น้องทั้งหลายเจียต่อไปนี้จะเล่าคือความเป็นมาอย่างต่างๆที่เขาจังว่าบางอย่างไตไก่เนี่ยเตรียมอย่างโมเนี่ยมันมีที่มาหรอกไตไก่เนี่ยเตรียมนี่มันอย่างไรคือว่า แม่เตรียมมันฆ่าไก่มันเอาหนามันคว้างให้หมดมันเอาบางๆมาแข่ง เนี่ยเขาว่าบางอย่างไตไก่เนี่ยเตรียมเมื่อใดเมื่อเบามาแล้วก็แถมอย่างนึงขนมมะเร็งเก่งเนี่ยเราได้ยินกันว่ามันเป็นอย่างขนมมะเร็งเก่งคือคนแต่ก่อนนี่คนบ้านนอกเขาเนี่ยมันคนจะได้อ้วนมาเรื่องส่วนตัวมันเข้าไปเวียงมันก็บ่ล่ำหูล่ำหันนะเนาะแต่ก่อนนี้มีก็สบู่ลายหรอกสบู่อย่างหอมอย่างมาเดียวมันมีนี่ก็สบู่ลายนะถูตัวกันนั่นซักผ้ากันนั่นมันมีผงมันมีอย่างซักผ้าอย่างมาเดียวเนี่ยสบู่ลายตลอดเวลา
แล้วก็ต่อมาก็มีสบู่ใหม่ๆขึ้นมานี่เป็นสันไลกันอย่างมู้เนี่ยแล้วก็แต่ว่ามันเป็นสีดำอย่างนึงสีบะสีมันสีเหลืองมันสีบะลายมันก็หมูจักอ่ะคนเฒ่าคนนั้นน่ะก็ไปจี้อยู่งั้นน่ะมันนึกว่าขนมหรออันนั้นเจ๊กอันนั้นขนมนั้นจะได้เนี่ยถามติ๊กๆอ่ะถามจะซื้อเอาไปกินนั่นเนาะเจ๊กมันก็โกรธมันว่าอันนี้ใบเจ้าข้าวหนองมันเป็นมาซาโบมันมาเล่เก่งขนมมาเล่นเก่งอะเนี่ยขนมมาเล่นเก่งนะฮะประเดี๋ยวมันมาเล่นเก่งเนี่ยมันมาดีกินเรื่องมันนะเป็นมาเล่นเก่งไปอ่ะอันนี้ที่มามันมีอย่างนี้ลูกบางเหมือนไก่ไก่เนี่ยเตรียมมาขนมมาเล่นเก่งกาเนี่ยมันมีที่มาของมันแล้วก็ที่มาของมันแถมอย่างหนึ่งคือว่ากำเดียวก่อนนกเก้านี่นะแต่ก่อนมันหมองสักเตือมันมีที่มาของมันที่เขาได้ยินป๊อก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 กันนะแต่ก่อนมันหมองสักเตือนี่แล้วก็ที่มันจะห้องมาก็เกิดกระมดเรื่องมันนะเกิดกระมดครบมันไปอยู่ที่นี่มดก็ครบย้ายไปพุ่นมดก็ครบนอนมีความสุขย้ายไปแถมมดครบแถมวันมันอบไปได้อะไรนี่หรอมดครบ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 อันนี้ก็เลยเดี๋ยวต้องฮอดไปเดียวเนี่ยมดครบมดครบมดครบเรื่องมันเปลี่ยนไปอย่างนี้เนี่ยพอออกคนหนึ่งเอานกเอี้ยงมาเลี้ยงจนปากเป็นคนได้ก็ชดหนีก็ไปอยู่ด้วยเพื่อนมันไปกินหน่อยไม้หรอกหน่อยไม่ลุงกินไปกินมานกเอี้ยงนี่มันปากได้มันว่าหน่อยไม่ลุงลำเงาบ่ะนกหมู่เดียวกันยินว่านึกว่าคนน่ะเนาะต่อปลากันบินหนีมันก็หนีด้วยเพื่อนไปท่าก่อนนี่นกหมดนั่นก็บินไปติ๊กอ่ะจนพออ่อนพอเอียบอ่ะมันปากกระโหลกปากแล้วก็เขาไปจับกิ่งไม้ก็จับกิ่งไม้ขอท่าพวกบ่ท่าบ่ไปไหนวะเนี่ยมันอยู่กับหมู่ได้ก็ต้องเป็นหมู่นั่นน่ะอันนี้ไปอยู่กับนกให้ไปอู้ไปโคนมันก็ไปติ๊กอ่ะเรื่องมันนักอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการอย่างอี้เรื่องราวที่มามันเป็นไปอย่างอี้บางทีคนเฮานี้นะอันนี้จะอู้ฟังมันก็จะว่าซ้อนก็ซ้อนกันพ่องจะว่าซ้อนก็บ่ซ้อนมันเป็นอย่างได้ความโคตรนี่นะมันเป็นอกุศลอย่างหนึ่งที่ฮ้องกันว่าคือความบดีที่ความขี้โคตรขี้เกียจนี่นะมันถึงมีเป็นจิตใจของคนเฮาถ้าเฮาโคตรอยู่แสดงว่าจิตใจเฮาเนี่ยเป็นสามัญสำนึกยังจะเจริญรุ่งเรืองอยู่อีกเพื่อนด่าก็บ่โคตรเพื่อนแจ้งก็บ่โคตรนี่มันถึงมันได้แล้วก็ขี้โคตรล้ำก็บ่ดีนี่มันเป็นเหตุอย่างเงี้ยคนเฮาเสียผู้เสียคนหาทางวิธีระงับมันเนี่ยถ้าโคตรปั๊บงับปากปั๊บนี่งับเนี่ยถ้ามันหายโคตรก็ว่าต่อไปถ้ามันโคตรตัวว่าตัวนะขอสุมาเด้อพ่อก็ด่าแม่ก็ด่าเป็นตาบอดตาลมก็มีนะอันนี้ให้จำไว้โคตรก็งับปากไว้อย่างมีตุลุงตัวหนึ่งขี้โคตรจะปั่นไปบวชแล้วก็ยังมาหายโคตรด้วยมานึ่งจะปั่นสินเนาะเอาวีก็บังหน้าหมดครบอ่ะองค์ตีนองค์มือก็บอกครบหมดหมดนี่มันไปเลือกครบที่ มันตีไม่ใช่องค์ตีนองค์มือวะเนาะหมายความว่าวัสดุใดวัสดุหนึ่งที่มันจะครบนะมันเลือกครบได้
มันบอกว่าได้เรื่องส่วนตัวปานศีลไปถูกไปเถื่ออย่างกันหมดย้ำกันย่ำไปหมดอ่ะกันหมดนี่ปนนี่ปากไปหมดนะป้าหน้าที่ป้าต้อเวรมณีครับประจังสมาธิญามีปันศีลและบรรทุกบรรเถือสักกรรมนี่คือความโกรธแต่ไม่ขี้โกรธขี้เกียจต้องมีจิตใจปกติธรรมดาบางทีก็ต้องใจเล่ห์เหลี่ยมพ่องอย่างที่ตึกฟ้าเนี่ยคนไทยว่าอย่างหัวเนาะเนาะเตียวไปนะมันอยู่แต่หม้อน้ำมือเขาจังมันจะตายนั่นเตียวช้านี่คิดไอ้ตัวไอ้ยำหัวของคิดตึกฟ้ามันไปแล้วมันมียางตีเนี่ยตัวอะไรอย่างกล้วยนึ่งน่ะมันตัวอะไรอ่ะคนไทยว่าอย่างหัวไม่ใช่มีตีนอย่างปิงเนี่ยเตียวมันอะไรหรอเตียวจ้าแล้วก็แถมอันแมงแถมตัวนึงอย่างขี้รอบไม่นะตัวใหญ่ตีนยาวเหี้ยมันจังกิ้งขี้นะของแมงกิ้งขี้นะอันนี้มันก็ไว้ท่าเหมือนกันนะไปป้าใส่กันล่อแมงกิ้งขี้ก็กิ้งขี้ไปล่อที่ตึกฟ้าเอาไปอย่างไอ้ล่อเอาไปแปลงเสาวิหารนะโม้กันน่าอ่ะโอ้อันเต้าอย่างไปกู้เมียได้จะตัดออกแหลมซองอยู่นะล่อยังโม้อยู่นะจะตัดออกแหลมซอกอยู่แล้วไอ้ไปไหนอย่าไปติ่นฟ้าสุดปุ่นที่ตึกฟ้านะไม่ไปได้เตียวจ้าไปจ้างเงาให้ไปตันว่ะโอ้ไปกินข้าวตอนมึงมันก่อนอันนี้ก็เข้าท่าดีเนาะอันนี้เรื่องตลกขนาดอ่ะไปซื้อผ้าทวบ3 ผืนผ้าทวบขี้งาเหมือนกันหมดเนาะตามปกตินี่นะแม่เมียจะไปกาดคือเมียมันเฝ้าหมายเข้าไหวสาพระเถระครูบาอาจารย์พระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกตนทุกองค์ขอสวัสดีพี่น้องท่านผู้ฟังป้อน้อยป้อนานป้ออุ้ยแม่อุ้ยที่รับฟังรายการจากสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมขึ้นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม
FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์จากวัดฝายหินวัดฝายหินตั้งอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่และก็ทำลายสถานีที่ได้นำเอาเสียงนี้รีเลย์สู่พี่น้องท่านผู้ฟังทำทางหนึ่งเพื่อเป็นการสนับสนุนรายการสารธรรมกรรมเก่าดำเนินรายการโดยก้าวกับผมผู้รองสว่างธาตุอินจันทร์บ้านต้าลองขี้ควายตำบลสันติเสื้ออำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่มาอู้จาปะปะกับพี่น้องท่านผู้ฟังก็จะได้นำเอาสปะสาระมาเล่าอู้สู่กันฟังเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศหลังจากพี่น้องท่านผู้ฟังได้ฟังธรรมะสาระต่างๆจากพระเถระครูบาอาจารย์จากพ่อน้อยจากพ่อนานและผู้จัดรายการของสถานีวิทยุวัดฝายหินซึ่งเปิดถ่ายทอดออนไลน์เผยแพร่สารธรรมคำสอน24 ชั่วโมงช่วงนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศฟังขโยมเก่าก็จะนำเอาสาระสปะร้อยอันปันเรื่องพี่น้องท่านผู้ฟังมาฝากเป็นข้อคิดรายการของพ่อหลวงสว่างนี้เป็นรายการที่เปิ้นให้นำเอาสิ่งที่ตนเองปฏิบัตินำเอาประสบการณ์ของแต่ละวันเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังเป็นรายการที่ห้องว่าสาระสปะร้อยอันปันเรื่องกำไหนที่มันทำให้พี่น้องท่านผู้ฟังรับฟังแล้วบ่ม่วนใจก็ต้องขอสู่มาอภัยกำใดที่มันหันว่ามันเป็นสาระมันมีสาระท่านจะนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตของท่านได้หมายถึงชีวิตประจำวันในการดำเนินธุรกิจดำเนินการงานกำไหนที่มันทำให้พี่น้องท่านผู้ฟังแสลงอกแสลงใจมาม่วนฟังแล้วตื่มม่วนฟังมาได้ กาจงละไว้ในวิทยุฮั่นสิ่งไหนที่ทำให้พี่น้องท่านผู้ฟังรับฟังแล้วม่วนอกม่วนใจเป็นสิ่งที่สถานีวิทยุวัดฝายหินภาคภูมิใจแล้วก็มีความยินดีให้บริการพี่น้องท่านผู้ฟังด้วยความเต็มใจสถานีวิทยุวัดฝายหินพี่น้องท่านผู้ฟังเป็นของพี่น้องท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านพี่น้องทุกคนทุกท่านเป็นเจ้าของสถานีวิทยุที่พี่น้องกำลังฟังอยู่ขณะนี้เพราะว่าเฮาได้มีส่วนช่วยกันทนุบำรุงเป็นค่าน้ำค่าไฟทางสถานีก็มีการทนุบำรุงอยู่ตลอดถึงวันทุกเวลาคณะที่พ่อหลวงนั่งออกอากาศนี้ต้านพุ่มโดยการตึมได้ยังเตียวไปพอเครื่องหนึ่งเดียวกับเตียวไปยื้อพอสองอากาศยิ่งระยะอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังกรมอุตุหรือตามที่เฮาฮู้กันมันมีพายุเข้ามีลมเข้าทำให้บ้านจองอาคารที่พักที่อยู่อาศัยถล่มทลายกันไปหลายพื้นที่ลูกเห็บตกแล้วก็ในเมืองนี่ยังมาตกด้วยนะ มืดมาได้กลายไปทางสันทรายทางแม่ลืมนี่เป็นตกกะละดอยสะเก็ดตกกะละสันกำแพงสารปีนี่เป็นตกละ แล้วก็ชานเมืองเพิกทางเหนือสันดีเสื้อนี่มันกลายไปหมดอะ มืดมาไม่ได้โอ้แต่เจ้านี่มันมืดกำช่วงเจ้าคณะนี้พ่อหลวงไปประชุมที่หมู่8ตามโครงการโครงการของพระนาท่านผู้บริหารประเทศท
ยยั่งยืนนิยมไทยหรือว่าไทยยั่งยืนเนี่ยถ้าเป็นโครงการเร่งด่วนพี่น้องท่านฟังวันนี้ได้ไปประชุมที่หมู่ 8บ้านสันทรายทีแรกป้าหลวงเปิ้นก็บอกว่าวันนี้ตึงประชุมตึงได้เป็นวันธรรมดากว่ามีคนเพราะว่าคนส่วนใหญ่เปิ้นไปแยกการทำงานป้าหลวงเปิ้นมาให้ไปประชุมที่บ้านเปิ้นเปิ้นขอเลื่อนไปพอเปิดหูในพื้นที่การปกครองของเปิ้นถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยบ้านเฮาเนี่ยมันเป็นสังคมผสมส่วนใหญ่ก็เป็นข้าราชการไม่ได้เป็นราชการก็ทำงานรัฐวิสาหกิจบริษัทห้างร้านต่างๆถ้าเป็นวันธรรมดานี่โอกาสที่ได้หยุดได้ย่างนี่ยากแต่ผลปรากฏว่าพี่น้องท่านผู้ฟังวันนี้ไปประชุมที่บ้านสันทรายต้นกอกหมู่ที่ 8โดยหัวหน้าทีมไทยนิยม ยั่งยืนตำบลสันปีเสื้ออันประกอบด้วยเกษตรอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นหัวหน้าชุดท่านนายอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านชลันยูมีทองคำได้มอบหมายให้ท่านปลัดป้องกันคือท่านปลัดบัณฑิตเป็นตัวแทนของอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นคณะกรรมการชุดปฏิบัติการตำบลรพสต.ในตำบลสันปีเสื้อมีอยู่2 แห่งพี่น้องท่านผู้ฟังมี2 แห่งแห่งที่1คือบ้านปะควายเหนือตำบลสันปีเสื้อสาขาที่2ก็คือแห่งที่2หน้าเทศบาลตำบลสันปีเสื้อก็ได้มีท่านผู้อำนวยการหรือว่าหัวหน้าสถานีรพสต.ตำบลสันปีเสื้อได้ไปร่วมถึง2 แห่งนอกจากนั้นยังได้รับเกียรติจากเทศบาลตำบลสันปีเสื้อโดยได้มอบหมายให้ปลัดเทศบาลตำบลสันปีเสื้อร่วมกับเจ้าหน้าที่พนักงานของสำนักปลัดตำบลสันปีเสื้อสำนักปลัดเทศบาลก็ได้มาเป็นคณะกรรมการร่วมและก็ติดตามด้วยผู้แทนของศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนหรือที่ห้องหูเนี่ยกศน.ก็ได้มอบหมายให้ครูประจำตำบลสันปีเสื้อเป็นผู้แทนของศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอเมืองเชียงใหม่เข้าร่วมทีมไทยนิยมตำบลสันปีเสื้อแล้วก็ป้อกำนันคำดีบุญสละในนามกำนันตำบลสันปีเสื้อก็ได้ร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินงานติดตามด้วยจิตอาสาซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4คุณลาวีวันหรือว่าพี่เอนี่ก็ได้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของจิตอาสาถึงตำบลเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการชุดนี้ติดตามด้วยผู้แทนของทหารกองพันพัฒนาที่3ก็ได้ส่งตัวแทนนายทหารเข้ามาร่วมเป็นคณะกรรมการชุดนี้
นอกจากนั้นวันนี้ยังมีอาสาครูอาสารักษาดินแดนคือทหารที่ทำหน้าที่สอนรอดอพี่น้องต่างฝั่งกล้ามาร่วมโดยนำนักเรียนเข้ามาร่วมบริการในบริเวณสถานที่ประชุมที่หมู่ 8วันนี้ โดยได้มีตัวแทนหลายฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่รับผิดชอบโครงการก็คือสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองเชียงใหม่โดยหัวหน้าสโนไว้ได้มอบหมายให้คุณทันที่ตาพัฒนากรประจำตำบลมาร่วมเป็นกรรมการชุดนี้ตามคำสั่งของคณะผู้บริหารประเทศให้ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการไทยนิยมเพื่อมาทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นในระดับตำบลและกับหมู่บ้านครั้งที่1ก็มาชี้แจงแถลงการทำเป็นห้องว่าเวทีประชาคมขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศตามโครงการไทยนิยมยั่งยืนก็มีการทำแผนซึ่งทุกเรื่องทุกกระบวนการทุกข้อความที่ได้แจ้งในที่ประชุมนั้นล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปพี่น้องท่านผู้ฟังเพราะว่าโครงการนี้มีทั่วประเทศไม่ใช่จะมีเฉพาะที่สันติเสื้อแต่ที่ปู่หลวงนี่เพราะว่าปู่หลวงได้อยู่ที่สันติเสื้อก็เลยเอามาฟังเพื่อเป็นตัวอย่างทุกหมู่บ้านท่านก็จะต้องมีอย่างเงี้ยเพื่อนขอให้ไปนักที่สุดไปร่วมประชุมเพื่อท่านจะได้รู้โครงการท่านจะได้รู้รายละเอียดแล้วเอาไปถ่ายทอดต่อให้กับลูกกับหลานฟังแล้วมันเป็นประโยชน์ของทุกท่านทั่วประเทศบัดใกล้เจาะจงว่าตำบลนั้นบ้านนี้ทุกพื้นที่ก็จะทำอย่างนี้เหมือนกันหมดเป็นโครงการที่เร่งด่วนเมื่อทำเสร็จก็ต้องมีการรายงานไปตามลำดับชั้นพระท่านผู้ที่บริหารประเทศโดยมีท่านนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหัวหน้าได้ตระหนักถึงความเป็นอยู่ของพี่น้องราษฎรในหมู่บ้านทั่วประเทศเนี่ยและมีความประสงค์ที่เข้ามาส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนโดยทั่วไปถึงประเทศเนี่ยได้พัฒนาตัวเก่าได้พัฒนาตนเอง มันกับตอนนี้ที่เป็นมีบัตรประชารัฐเนี่ยบางท่านก็ได้200บางท่านก็ได้300และโครงการไทยนิยมอย่างยืนนี้เมื่อท่านทำแผนมาพิจารณากันวันนี้ล่ะมาพิจารณากันว่าท่านมีความประสงค์ต้องการหยังใครให้รัฐบาลเป็นมาส่งเสริมเรื่องอะไรหยังเนี่ยแล้วก็จะเข้ามาประชุมเป็นครั้งที่2ก็คือว่าจะมาสรุปผลว่าบ้านหมู่นี้ตำบลนี้มีความประสงค์อันหยังต้องการอันหยัง ก็มาให้ท่านรับรองแล้วก็ทำโครงการอาจจะร่วมกันเป็นกลุ่ม9 คน10 คนแต่ละกลุ่มถ้ามันมีหลากหลายอาชีพครั้งที่4ก็
ครั้งที่ 3ร่วมกันทำโครงการละครั้งที่ 4เพื่อการอนุมัติเลยนะพี่น้องท่านผู้ฟังครั้งที่ 3อนุมัติเลยละในเดือนมีนาเนี่ยประกาศอนุมัติละท่านก็จะได้มีอาชีพเสริมจะมีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพแต่ถ้าท่านทำไปเนี่ยไปเนี่ยหมายถึงว่าสิ่งที่ท่านเสนอเนี่ยท่านจะต้องทำได้แล้วก็เนี่ยแตะเปิ้นก็จะอนุมัติงบประมาณให้แตะตอนนี้เงินดูเหมือนมีข่าวว่ามาอยู่ที่เชียงใหม่ละเกินโครงการเนี่ยโดยเฉลี่ยแต่ละหมู่บ้านถึงจังหวัดถึงประเทศนะพี่น้องท่านฟังมาแจ้งว่าเฉพาะบ้านปะหลวงนะหลายแสนที่เข้าไปพัฒนาส่งเสริมท่านนี่แล้วแต่โครงการของท่านเพราะมันจะใช้เงินนักเงินน้อยเท่าใดเมื่อท่านได้รับการส่งเสริมแล้วเปิ้นก็จะโตยจะมีคณะกรรมการครูกอครูขอเนี่ยเข้าไปหาไปสัมผัสกับการดำเนินกิจกรรม เป็นการไปช่วยท่านเพื่อพัฒนาตนเองเพื่อเป็นไปตามโครงการที่เป็นบอกว่าไทยนิยมหมายถึงว่าพัฒนาคนไทยเขาเนี่ยทางด้านอาชีพหลากหลายท่านจะได้มีรายได้แล้วก็จะให้คนไทยเนี่ยซื้อของคนไทยเหมือนกันเนี่ยครับต้องไปซื้อของที่ไหนอะ เพื่อเขาว่าไทยจะได้ยั่งยืนบ้านเมืองจะอยู่ม่วนจะมีความสมัครสมานสามัคคีประชาธิปไตยจะเบ่งบานนี่พี่น้องประชาชนที่เป็นรากหญ้าเนี่ยพี่น้องท่านหลวงจะต้องได้อยู่ดีกินดีกูเตี้ยว่าบอกว่าเป็นมีค่ากำมาแจ้งหันลงมาช่วยตอนนี้เป็นลงมาละพี่น้องท่านฟังโดยตั้งทีมงานของทุกตำบลทั่วประเทศมีทีมงานลงไปหาพี่น้องชาวบ้านถึงตัวของพี่น้องชาวบ้านเลยโดยผ่านหน่วยงานไหนสักที่อะแต่เป็นระดมหน่วยงานทั้งหลายเนี่ยเป็นห้องว่าบูรณาการหน่วยงานลงไปช่วยท่านจะขออย่างวันเนี้ยไปนั่งอยู่หันหมดทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นเกษตรพัฒนากรครูกศนสำนักงานศูนย์พัฒนาอาชีพปลัดปกครองเนี่ยท่านมีอยู่ในหันหมดท่านต้องการอย่างทำแผนอย่างปลัดเทศบาลเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญโดยได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยในการขับเคลื่อนการประชาคมนี้เมื่อสมมติว่าท่านต้องการอย่างพระเอกเข้าไปดูแลให้ท่านประสบความสำเร็จไม่ใช่ทำละหายโครงการที่ท่านทำที่ท่านเสนอท่านจะต้องทำได้ต้นกับหื้อแท้แล้วนะท่านทำไปแล้วมันประสบความสำเร็จเพิ่งเลยประเมินออกมาว่าเป็นเพราะอย่างถึงประสบความสำเร็จเหลืองบประมาณมันน้อยไปเพิ่งจะเพิ่มเมื่อแถมอันนี้เป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์จันทร์โอชาพี่น้องท่านผู้ฟังเต้าที่ปวงหูเนี่ยก็มาหูฟังเป็นนิมิตหมายใหม่ที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนเต้าที่ไปมา4-5 ปีเนี่ยประทับใจเกี่ยวกับการพัฒนาตนนี่ก็เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังก่อนที่จะนำเอาสาระสปะมาเล่าสู่กันฟังก็จะขอแจ้งประชาสัมพันธ์ข่าวน้อยหนึ่งพี่น้องท่านผู้ฟังมันเป็นน้อยเดียวเท่านั้นแต่มันเป็นเรื่องสำคัญนักขนาดเลยโดยนะครับการประสานจ้างอาจารย์วันลบนามวงพรหมซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวเป็นนักข่าวนักอ่านข่าวนักจัดรายการหลายสถานีสมัยเมื่อประหลวงเป็นละอ่อนละ ข่าวรอบฟ้าลานานี่ตั้งอยู่ที่ไหนก็ฟังได้สมัยก่อนมันเจริญมันมีโทรศัพท์ถ้าไผต้องการจะป้าไผ
ภัยเป็นภัยตายที่ไหนประกาศตั้งข่าวรอบฟ้าละนะทุกคนนะภาคเหนือเขาเนี่ยจะฟังข่าวรอบฟ้าละนะฟังกันทุกที่เรียกว่าเที่ยงวันนี่จิตใจไปรวมกันที่สถานีวิทยุววท2ว่ามันมีข่าวรอบฟ้าละนะที่นั่นปันใต้บ้านเหนือมีงานประกาศที่นั่นฮู้กันหมดสมัยนั้นบ่ใช่มีโทรศัพท์เขียนจดหมายหากันมันเหมือนกว่าจะถึงวิ่งมาวบท2เอาข่าวมาฝากอาจารย์มหาวันลบนี่วันพวกมาตอนฮู้เรื่องก็ได้รับแจ้งขอเชิญร่วมโครงการเสวนาเรื่องคนล้านนาจะปฏิบัติอย่างไรเมื่อการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการเปลี่ยนไปของวันพญาวันกุเตื้อที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังวันพญาวันเขาต้องยึดเอาวันที่15นะลูกถ้าวันที่13ของทุกปีวันที่13เมษายนเนี่ยเขาจะถือว่าเป็นวันจักขานล่องวันที่14เป็นวันเน่าตังเมืองเหนือห้องวันเน่าภาษาไทยเป็นห้องว่าวันเน่าเป็นวันที่ตกแต่งดาเป็นวันที่ขนทรายเข้าวัดห่อข้าวต้มขนมวันที่15เป็นวันพญาวันถือว่าเป็นยอดของวันละในรอบปีนั้นบางผู้บางท่านก็แปลงบ้านแปลงจ้องมายอมขึ้นอยู่รอวันพญาวันขึ้นอยู่สมัยพระหลวงเป็นละอ่อนนี่โอ้เปิ้นซอเฮือนใหม่วันพญาวันหดน้ำกันกั้งเก่งจ้างซอกับเปี้ยปีกับเปี้ยต่อยแล้วต่อยแถมอย่างนั้นเป็นดิม่วนสมัยก่อนวันที่13วันจะขานล่อง13เมษาของทุกปี14เมษาของทุกปีเป็นวันเนาหรือว่าวันเน่าบ้านเฮาวันที่15เป็นวันพญาวันวันที่16เมษาของทุกปีเป็นวันปากปีแล้วก็ปากเดือนปากวันนี่เนาะสมัยก่อนเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังเพิ่นจะยึดเอาเดือนเมษาเนี่ยเป็นเดือนเริ่มต้นของปีใหม่แต่ต่อมาเนี่ยมันมามีปีใหม่หลายเตื้อปีใหม่ไทยปีใหม่ฝรั่งเนาะปีใหม่คนจีนเนาะปีใหม่แมว แต่ว่าวันที่6เนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังวันที่6มีนาคม2561เวลา 8 โมงเป็นต้นไปที่ลานโพวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงลานโพไหนบ้านเนอพี่น้องท่านผู้ฟังในบุญหลังพระโวสถปุ่นลานโพวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงตำบลจ้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก็จะมีการเสวนาเรื่องคนล้านนาจะปฏิบัติอย่างไรเมื่อการเปลี่ยนไปของวันพญาวันจัดขึ้นโดยสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่และก็กลุ่มพลังเครือข่ายทางวัฒนธรรมโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไปเป็นประธานเปิดพี่น้องท่านฟังเปิดกิจกรรมนี้ขอเชิญท่านที่สนใจไปร่วมรับฟังร่วมแสดงความคิดเห็นได้สถานนี้ก็อาจจะถ่ายทอดเหมือนกันแต่ถ้าท่านไปได้จะดีมากเพราะท่านจะได้เสนอความคิดเห็นเปิ้นถึงบอกแล้วว่าคนบ้านเฮาจะเนี้ยอย่างใดเมื่อการเปลี่ยนแปลงของวันพญาวันที่จริงเปิ้นประกาศมาหลายปีแล้ว
บางปีแรกๆเพิ่นบอกว่าปีนี้ขอเอาวันที่14เป็นวันจะขานล่อง15เป็นวันเนา16เป็นพญาวันเนอร์เขาก็ตึ้มฟังจะลูกไปวัดวันที่15นะเนี่ยเฮาเนี่ยมาอย่างนี้นะเจนพ่อเจนแม่เฮาเพิ่นก็เอากับวันที่15เป็นพญาวันน่ะจะขานล่องวันที่13มา12นี่เพิ่นซุยกันเพี้ยวขี้เงี่ยโลกคนสมัยก่อนเปิ้นเมาไปให้ไปนาไปให้ไปสวนมีเวลาไปบ้านเพื่อจองทำที่12ของเดือนเมษาเนี่ยจะช่วยลูกช่วยหลานช่วยกันเพี้ยวขี้เงี่ยกล่องอุ้ยยาวเหยียดกล่องยาวเหยียดเปิ้นบอกว่าผู้มาเจ้าต้องลูกเจ้าที่3ที่4นี่จะขานมาแล้วมันล่องมาละมันจะมาเอาขี้เงี่ยมื้อนี้ถ้าเฮาบักลูกขวายเฮาบักตันได้เผาจะขานเอาไปเนาะละอ่อนสดายขี้เงี่ยจะไปได้ลูกที่2ที่3เผาป้านเผาขี้เงี่ยและจะได้หันจะขานตัวลงเป็นประกาศมาเมื่อละพี่น้องท่านผู้ฟังว่าวันพญาวันเนี่ยมันจะต้องเลื่อนไปเป็นวันที่16เมษายนเป็นวันพญาวันถือว่าเป็นวันทะเลิงศกแต่หลายคนบ่เชื่อเปิ้นหลายคนบ่เชื่อมีคนมาถามไปรวมกันนะเขาก็เลิศตามเขานะเอาสูว่าประเด็นนี้เปิ้นทำกิจกรรมโครงการละเป็นห้องว่าโครงการเสวนาคือไปอู้ไปจากันภายนี้ความคิดเห็นอันอย่างพี่น้องท่านฟังให้ไปถามท่านพ่อผู้ที่จะมาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นห้องว่ามหาราชครูโหนหลวงอันประกอบด้วยท่านหลวงพ่อพระครูอดุลศิลกิจท่านธานินทร์สุภาแสนศาสตราจารย์ดร.ธเนศเจริญเมืองอาจารย์เกลิกอัครชิโนเรศสำหรับผู้อำนวยการเสวนาโดยคุณรัตนาพรสุวคนและก็จะสรุปประเด็นปัญหาการเสวนาแนวทางการปฏิบัติโดยอาจารย์วันลบนามวงคมรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ท่านตั้งหลายที่มีความสับสนที่บ่เข้าใจท่านผู้หนึ่งที่เป็นคนฮู้ที่เป็นคนนำพี่น้องชาวบ้านในพื้นที่ต่างๆที่ฟังรายการนี้ก็ดีไปฮู้ข่าวจากที่อื่นก็ดีประหลวงว่าท่านสมควรสละเวลาไปฟังรายการโครงการเสวนานี้เพื่อท่านจะได้ฮู้และเข้าใจท่านจะได้ฮู้และเข้าใจและนำมาอู้ต่อนำมาอู้ต่อโดยเฉพาะอย่างพ่ออาจารย์วัดเนี่ยสมควรไปนั่นแหละเพราะว่าพระสงฆ์เจ้าอาวาสเนี่ยมันบ่ค่อยมีเวลาพี่น้องท่านผู้ฟังบอกว่าถึงไปนอกไปในนะมายุคปัจจุบันเนี่ยพระสงฆ์องค์เน้นก็ไม่ค่อยได้อยู่ได้ยังถ้าเรียนหนังสือก็ต้องไปเรียนหนังสือเนี่ยถ้าเป็นเจ้าอาวาสต้องอันนั้นต้องอันนี้โอ้ยมีการนักขนาดเลยแทบจะมีเวลาได้ยังหลวงพ่อเจ้าพระคุณของพระหลวงก็ตัวน้อยไปเพราะไม่ได้อยู่ได้ยังใหญ่ขึ้นไปก็ตุกไปติ๊กบึดกับประชุมบึดกับรายงานบึดกับนั่นนี่ยิ่งระดับเจ้าอาวาสในเมืองเนี่ยตึงได้ยังต้องเอาใจตึงคณะผู้บริหารบอกว่าสงฆ์บอกว่าฆราวาสเนาะต้องเอาใจพี่น้องศรัทธาถึงสองฝ่ายอันศรัทธานี่เบาใจก็ไม่ได้เหมาะขี้น้อยใจ ขี้น้อยใจเอาอย่างไปถวายวัดแล้วก็ปิกไปถามตะไว้แม่แกงบอนมาลำกอดตู้นี่เนาะก็ลองว่าบัลลำกับมันจะไปหำซ้ำอ่ะ
วัดไหนอู้หวานไปวัดท่านสมัยพ่อหลวงอยู่วัดสมัยก่อนเขาต้องว่าล้ำหมดล้ำอีแม่บัลล้ำกับจ้างเขาต้องว่าล้ำไว้ก่อนผูกมาทำแล้วไง เรื่องโครงการเสวนาว่าคนบ้านเฮาเนี่ยจะแงะอย่างใดเมื่อวันพญาวันมันเปลี่ยนไปเป็นที่16ขอเชิญพี่น้องท่านผู้ฟังผู้ที่สนใจผู้หูพ่ออาจารย์แกวัดนี่คนนำหมู่บ้านนี่ไปเน้อไปเพื่อท่านจะได้หูล่ามาถ่ายทอดต่อคนที่ถามดีๆเนี่ยโทรมาถามติ๊กๆถ้าใกล้จะปีใหม่โทรมาถามว่าเขาไปเงี้ยเป็นยังไงป้าหลวงเปิ้นตั้งถือกันมาตั้งแต่เฮาบ่เกิดเนาะเกิดมาก็เป็นป้าอย่างเงี้ยแล้วมาเปลี่ยนเปิ้นยังไงลาป้าหลวงเลยไปตอบได้จริงเฮาใจ เป็นอย่างนั้นล่ะเจ้าครูโหนยังเปิ้นลุก เพราะฉะนั้นบ่ต้องโทรมาถามป้าหลวงบ่ต้องโทรมาถามไปสักคนท่านไปร่วมเวทีเสวนากับเปิ้นถามในหั่นเลยถ้าถ่ายทอดโดยซ้ำดีป้าหลวงจะได้ฟังเพราะว่าวันนั้นน่าจะไม่ได้อยู่วันที่6เพราะว่าต้องเร่งโครงการไทยนิยมอย่างยืนเนี่ยแล้วเสร็จภายในเดือนมีนาพี่น้องท่านผู้ฟังแล้วป้าหลวงซ้ำไปเป็นแกนหลัก ในการประชุมของคณะกรรมการชุดระดับตำบลเขาต้องไปดูแลไปกำกับเวลาในการประชุมหาข้อใหญ่ใจความอย่างต่างๆอันใดที่เป็นเหตุเป็นผลอันใดที่ไม่เหตุเป็นผลอันใดที่มีสาระนี่มือโอ้ เขาต้องไปกำกับเพราะนั้นจะฟังทางโทรศัพท์ถ้ามันเหลือแหงมาก็ว่าจะไปกรุงเทพก็ยังหาเวลาไปบ่ได้เลยตอนนี้ ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลครับมันต้องฟังทางวิทยุฟังโทรศัพท์เนอะเพราะว่าเสียงมันจะออกไล่กันเลยนะฮัลโหลครับฮัลโหลโอ้เลยโอ้มาเลยความดันหายอ่ะมาหายด้วยนะแม่หายมาหายด้วยนะวันนี้มี160อยู่เนี่ย นี่ว่ามันลงฮะมันได้อยู่ด้วยเนาะมันได้พักแม่น่ะครับตั้งเตรียมมันเขียดด้วยเนาะมันเขียดมันได้คิดนักด้วยอะแม่น่ะแม่น่ะแม่สบายดีบ่เจ้าสบายดีฝนตกก่อนห้องขลุ่มได้นี่อ๋อประเดี๋ยวนี้ก็ฟ้าห้องอยู่กะเจ้าอ๋อระวังนะแม่เนอะฟืนไฟอากาศมันแห้งขอหายเร็วๆหนูหลงเลยลืมเลยถ้ามีอันนมกำป้อมนั่นนะอ๋อครับได้กินนมเยอะได้ละมีละกินอยู่แล้วเอาอมเก้าอี้ก็นมหลงเนาะครับค่าห้องครับโอ้ตอนนี้ตังเชียงไฮ้ฟ้าห้องละพี่น้องท่านผู้ฟังฟ้าแม่ฟ้าห้องว่ากลางวันนี่ตังบ้านเขานี่มีน้อยๆแล้วก็ผ่านไป โอ้ถึงไหนลืมไปละขอเชิญร่วมทำบุญทอดพระป่าสามัคคีเพื่อนำรายได้สมทบทุนสร้างกุฏิสงฆ์ห้องว่านำรายได้สมทบต่อยอดการสร้างกุฏิสงฆ์ซึ่งได้ก่อสร้างมาใช้เงินถึงหมดพี่น้องท่านผู้ฟังประมาณ3,500,000 บาทจากการทอดกฐิน2 ปีตอนนี้สร้างข้าง20%แล้วนะพี่น้องท่านว่าจะแล้วล่ะข้าง20%เพราะนั้นก็ขอเชิญพี่น้องศรัทธาผู้มีใจบุญทั้งหลายได้ร่วมกันทอดพระป่าสามัคคีในวันอาทิตย์ที่4 มีนาคม 2561 เวลา 9 โมงเราจะตั้งขบวนที่หน้าวัดหนองออกก็จะมีคณะฟ้อนรำของคณะครูโรงเรียนของบ้านหนองออกมาให้การต้อนรับ
ตั้งแต่เวลา9 โมงเกินไปต้นไปก็จะเคลื่อนขบวนเข้าในวัดพี่น้องท่านผู้ฟังแล้วก็จะมีการตาลลูกนิมิตถึง9 ลูกทางบ้านเขานี่บัลลัมมีไหน9 ลูกเขาว่ามันจะมีความเป็นสิริมงคลมีกุศลอย่างมากมายมหาศาลทำให้ชีวิตบอกว่าจะเป็นฐานะรับทานบอกว่าจะเป็นการประกอบธุรกิจอย่างหลายด้านมีความมั่นคงยิ่งขึ้นก็เลยตั้งใจจะตามลูกนิมิตจำนวนถึง9 ลูกบ่าวรายชื่อเจ้าทามาอ่านเตือนก็ได้เจ้าอ่านวันติดเพราะว่ามีการถ่ายทอดด้วยเมื่อเอาแห่ขบวนเข้าในวัดแล้วเขาก็จะได้ร่วมกันเข้าซุ้มเจ้าตาหลวงสืบเจ้าตาหลวงแล้วก็จะได้ถวายปัจจัยทายทานถวายพระป่าถวายทานลูกนิมิตถึง9 ลูกร่วมกันปัจจัยแล้วได้ถึงหมดจะไปก่อสร้างต่อยอดสร้างกุฏิส่งหลังใหม่เนี่ยมันแล้วในเดือนเมษาเนี่ยพอมันเข้าหน้าฝนหน้าลมพี่น้องท่านผู้ฟังถ้าลมมามันไหวฝนตกมันก็ห่วง มันสร้างมาเป็นเวลาเมินและในเดือนมีนานั้นจะมีพระป่าอยู่2 เตื้อของประหลวงนี่นะมีวันที่4และก็วันที่18 มีนาคมวันที่18นั้นผู้ที่เป็นเจ้าภาพอันประกอบด้วยคุณโจเซฟอุดมผลคุณอ้อศิริลักษณ์ช่ำชองคุณอภัยข้าปูคำพร้อมกับคณะญาติหลายพื้นที่ได้ร่วมกันในวันที่18ในวันที่18นั้นก็มีสืบชะตาหลวงด้วยแล้วก็เป็นวันที่เขาจะทำบุญบนห้องว่าประเพณีส่งน้ำพระธาตุปีนี้มันบัดตรงกับวันศีลขออนุญาตเหี่ยปีพี่น้องท่านผู้ฟังพ่ออย่างเพราะว่าอันมันยังมีงานหลายตัวถ้าเขาจะบัญญัติตัวมันก็จะล้ำเวลาเพิ่นไปแล้วเขาจะว่าตรงกับวันศีลหมดต้องย่า2 ตัวเพราะว่าเดือนเมษาก็มีคณะพระป่าจากพี่น้องกรุงเทพอย่างใดต้องทำกุฏิเขามันแล้วในก่อนเดือนเมษาเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังพอเดือนมีนาเนี่ยได้สตางค์ตัวใดก็สร้างไปก่อนมันวิทย์ตัวใดยืมไหนได้ยืมมาสร้างเอาจนแล้วถ้ามาอ่านมันเข้าหน้าฝนหน้าลมแล้วทำอย่างนึงกุฏิหลังที่พระเนนจำวัดอยู่ถึงวันนี้ไฟช็อตมา2 ครั้งละไฟไหม้ไฟมันลัดวงจรบางคนส่งไลน์มาเปิ้งมันฝังกันลูกมันเป็นตุ้นหลวงเลย ลูกมันอยู่บ้านท่านเลย ก็บัดได้คิดอย่างนั้น ก็ขอเชิญมาร่วมด้วยช่วยกันเป็นการต่อยอดสร้างกุฏิขึ้นมันแล้วไม่ขินข้อตอนด้วยกันที่นี่วันที่4นี่ขออนุโมทนาบุญขอบคุณคุณอ้ำคุณนุ้ยเพิ่นจะได้ยกร้านอาหารคนห้องว่าร้านฟาร์มฮักสวนอาหารฟาร์มฮักน้ำแห่หางดงยกถึงเจ้าหน้าที่พนักงานร้านของเปิ้นปิดร้านเลยยกมาที่วัดหลวงอ้อนี่ ใครจะกินยังจะกินแกงแค่ก็ขั้วโหกัน อู้เล่นนะ เกิดมาทำมีคนมาโอ้ฟังมีท่านคนหนึ่งไปร้านอาหารต้นจัดใหญ่สมัยก่อนแล้วนะ ไปสร้างแกงแค่กับซาปี สำร้านอาหารเป็นคนไทยหมูจักอะไรเป็นซาปี
แกงแค่นี่ประเดี๋ยวมีทั่วไปหมดอ่ะพี่น้องท่านฟังมีแกงแค่กระป๋องเข้าเว็บก็เดียวกินได้การทำบุญช่วยให้ได้ที่พึ่งจิตใจเข้าถึงธรรมะมีราศีผ่องแผ้วหน้าตาสดใสใจร่มเย็นดับทุกข์เข็นอยู่เป็นสุขทุกคืนวันครูบาอาจารย์ตั้นได้กล่าวไว้ว่าคนอากตัญญูย่อมบ่พบปะกับความเจริญคนผู้มีปัญญาหรือวิสัยของคนดีนั้นย่อมบรรลึกจดจำสิ่งที่เคยได้ทำมาอย่างไว้กับคนอื่น คนดีนิสัยมาให้ดีคนอกตัญญูจึงมันนึกถึงว่าไผได้ช่วยเหลืออย่างมันมามันได้ไปเนี่ยอย่างก็ไผไว้พ่องไอ้หนอกแต่เปิ้นเป็นคนดีเนี่ยเปิ้นโจดจำพระคุณผู้ที่ได้กระทำไว้กับตนอยู่เสมอย่อมหาโอกาสที่จะสนองพระคุณอันนี้เป็นกรรมโบราณบักเก่าหลายคนคิดว่าอย่างนั้นจะได้ถึงย้ำถึงโอ้อย่างนี้ พอมาตั้งโอ้กันเจือพี่น้องท่านผู้ฟังรายการแต่ละครั้งเนี่ยก็จะนำเอาคติธรรมเนี่ยมาฝากหู้ไว้ใจว่าใส่บาแบกหามถ้าท่านหู้แล้วจะได้หู้แถมถ้าบ่หู้ก็จะได้หู้แล้วท่านจะได้นำไปเป็นข้อคิดเอาไปประยุกต์ใช้ในการสอนลูกบอกหลานเพราะว่าละอ่อนมาตึงบ่ฟังรายการอย่างเงี้ยมาตึงบ่ฟังยิ่งเป็นหนังสือซ้ำให้มาในยุคปัจจุบันเนี่ยละอ่อนมันใจหุมอ่านพุ่นมันไปเปิดไลน์เปิดเฟซปุ่นเรื่องอย่างมันอย่าอ่านมันมาอ่านลองไปสังเกตพอไปพอเถอะเพราะฉะนั้นจะใส่กำลังผู้สูงวัยผู้สูงอายุปอน้อยปอนานครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลายเนี่ยได้นำเอาศีลเอาธรรมสุภาษิตที่เป็นข้อคิดคติเตือนใจเนี่ยผ่านท่านทั้งหลายไปถึงละอ่อนถ้ามันใหญ่ไปแล้วมันดัดมาได้ล่ะถ้าเฮาบ่ช่วยกันนั้นลนลงเฮาบ่ช่วยกันเข้าหาละอ่อนพี่น้องท่านผู้ฟังว่ามันจะเกิดอย่างขึ้นมีหลายคนถามว่าในระยะ50 ปี20 ปีไปตั้งหน้าเนี่ยท่านคิดว่าบ้านเฮาจะเป็นอย่างใดโดยเฉพาะสังคมบ้านเหนือเฮาเนี่ยจะเป็นอย่างไรตั้งเหนือเฮาเนี่ยสังคมเจ้าเหนือเฮาจะเป็นอย่างไรเหมือนกับวัฒนธรรมประเพณีของเขาเนี่ยวันนั้นไปประชุมที่ร่วมกับอปจ.ที่ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติอันนี้เป็นเรื่องจริงนะไม่ใช่ว่าเอาเปิ้นมาอู้นะก็น่าประทับใจพี่น้องท่านฟังแล้วพอดีเอกสารมีที่ไหนพูดว่าจะมาเล่าให้ฟังอบจ.หรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เตียวหูเนี่ยเป็นนิมิตหมายอันดีมากเลยในปีเนี้ยเป็นมีการประชุมประชาคมเกี่ยวกับแผนโดยเชิญเอาผู้นำชุมชนประธานชุมชนบอกว่าในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ ในเขตเทศบาลต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่ผู้หลวงก็ได้มีโอกาสไปร่วมสังเกตการไปร่วมฟังร่วมประชุมกับเปิ้นผู้ที่เป็นประธานมากล่าวเปิดโครงการเสวนาเกี่ยวกับแผนของจังหวัดเชียงใหม่เขาเป็นได้
ตั้งประเด็นถามว่า30 ปีเนี่ยท่านคิดว่าเชียงใหม่เขาจะเป็นอย่างไร อันนี้เป็นสิ่งที่คาดยากพี่น้องท่านฟังคาดยากที่สุดจากปี2500เขาบอกต้องโอ้ยน่ากับปี2522 23 24 25มาจนถึงวันนี้มันเปลี่ยนแปลงเป็นนักขนาดเลยเชียงใหม่เขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงเป็นนักขนาดเลยถ้าใครจำได้3 ทหารกับการต้นลำไยสมัยก่อนอันนั้นคือความเป็นธรรมชาติความเป็นแบบบ้านๆแต่ต่อมามันเป็นมีการพัฒนาไปนักจนรุ่นหน้ารวมไปถึงคนเฮาเนี่ยสมัยก่อนนี่ถ้าเอาเป็นคนบ้านนี่มองอีรับกับเรานี่พี่น้องท่านฟังปูมาเวทุมให้ออกบ้านออกจองไปไหนละแต่สมัยประเด็นท่านเราก็พอในเวียงแล้วเป็นหมู่ลองไปพอต่างห้ามสรรพสินค้าไปพอลงละครลงหนังด้วยเขาว่าเขามีเฟซมีไลน์เขาดูแล้วคนมาดูไปดูกันอยู่ไปไปเอาธรรมชาติไปเอาบรรยากาศเปิดว่าหนาวไอ้บ่าดึงไปไหนอยู่บ้านก็ไม่เห็นไฟกับโฮมผ้าอุ่นๆสมัยประเดี๋ยวไปเผชิญความหนาวอยู่แปดดอยบ่ไปพอเหมยน้ำค้างเนี่ยไปพอเหมยคาบเนี่ยไปตั้งเต็นท์ซุ้มนอนอยู่แปดดอยบนเปิดว่าหนาวคนมาดูเมื่ออย่างต่างๆนี่มันพัฒนาจนรุ่นหน้าพี่น้องท่านผู้ฟังแล้วจิตใจของคนมาได้รับการพัฒนาจิตใจของคนยังล้าหลังอยู่ตัวบัดตันหรือว่าถ้าล้ำหน้ากันล้ำเกินพี่น้องท่านผู้ฟังวันนั้นเป็นอู้ถึงที่ไปประชุมร่วมเกี่ยวกับโครงการเสวนาแผนของอบจ.จังหวัดเชียงใหม่วันนั้นนี่ดีมากเลยแล้วแผนของอบจ.จังหวัดเชียงใหม่อบจ.หรือเป็นห้องว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็มีแผนพัฒนาทุกเขตทุกอำเภอจนครบวงจรหมดแหละเปิดอ่านให้ฟังหมดปีนั้นปีนี้ปีหน้าปี61อำเภอนั้นก็ได้รับงบประมาณอำเภอนั้นก็ได้งบประมาณอำเภอนั้นก็ได้อำเภอนั้นก็ได้โดยเฉพาะบ้านตาลองที่ควายปลาหลวงนี่ก็ได้ล้านป่าย บ้านหัวโกพี่น้องหัวโกฟังรายการปลาหลวงนี่ดีใจไว้เถอะท่านได้งบจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดดูมันจะล้านป่ายเหมือนกันถนนทำถนนนะถนนเส้นใดที่อบจ.เป็นรับผิดชอบอยู่ถ้ามันสร้างมาแล้วปีหน้าเป็นมาสร้างแถมนี่เป็นต้นโครงสร้างที่กล่าวมาแล้วเนี่ยพี่น้องท่านฟังดีหมดมีทุกพื้นที่ได้ทุกพื้นที่แล้วเปิ้นยังถามว่าถ้าพื้นที่ไหนเขตไหนอำเภอไหนท่านยังมีความประสงค์ต้องการขอให้ตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดในช่วยที่เฮาลงไปบ่ถึงหรือว่าเฮามองมาหันเพราะว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายช่างหรือโยธาผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับการกองการความอยู่ดีมีสุขของพี่น้องตึงจังหวัดเนี่ยมันมีบักกี้คนกำลังคนมันน้อยขอท่านเสนอมามีหลายคนเสนอไปได้ครับหมดเปิ้นรับพิจารณาหมดแล้วมีแผนในความเปิ้นหมดเปิ้นเอาออกมาหันเลยเนี่ยดีมากเลยเป็นโน้ตต้นฟังเป็นกิจกรรมโครงการที่อบจ.หรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ทำปีนี้ยอดเยี่ยมเลยทุกคนที่ไปประชุม300 กว่าชีวิตเนี่ยยกนิ้วฮือเลยแล้วกำหนึ่งที่เป็นกู้ออกมาว่าเราจะต้องช่วยกันอนุรักษ์รักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีเกี่ยวกับหีบหอยประเพณีเนี่ยถ้าเราไปช่วยกันรักษาไว้พี่น้องท่านผู้ฟังปลวงก็เพราะมาได้ถามสักกรรมเนื่องจากว่านั่นนี่มันเจ็บหัวมันไปหลายที่แล้วทั้งปุ้นของห้องทั้งปุ้นของห้องดูเหมือนว่าก็จะเตรียมความพร้อมเรื่องโครงการ
ทยนิยมยั่งยืนเนี่ยเตรียมโครงการวันนั้นพอดีเตรียมความพร้อมทำวันก็ได้ออกประชุมก็เลยมีเวลามานักอันใดก็ดีคิดมาได้ถามสักกรรมก็มีท่านผู้คนหนึ่งได้ถามไว้ได้ถามเพิ่นไปเพิ่นก็ตอบมาเท่าที่จำได้เนี่ยสิ่งที่น่าประทับใจที่ผู้หลวงได้ยินก็คือว่าบ้านถวายเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังถึงบ้านเนี่ยถึงหมู่บ้านถวายนั่นแหละเปิ้นเอาขึ้นเป็นหมู่บ้านของมรดกโลกนะซึ่งเปิ้นมีการทำกิจกรรมเกี่ยวกับครอบครัวพัฒนาตนเองทำอาชีพแกะสลักป้องยิบปักทักร้อยป้องเงี้ยมีในห้านมดต้องการอย่างจักสานก็มีห้านอย่างมีอันทุกอย่างเลยอันนี้เป็นวัฒนธรรมของคนล้านนาเขาพี่น้องท่านผู้ฟังที่ถ้าไปแผ่มาเขาก็ได้หู้ได้หันเปิ่นได้หู้ได้หันเปิ่นมาติดต่อเพื่อทำเปิ่นมาขอซื้อหรือมาอันเปิ่นถ่ายรูปเอาไปเป็นแบบอันอย่างต่างๆนี่เขาทำกันขึ้นเองนี่เป็นต้นนี่เป็นสิ่งที่เขาต้องร่วมกันอนุรักษ์และรักษาไว้ส่งเสริมหลายบ้านอย่างบ้านปลวงเนี่ยประเด็นนี้ซ่อหาคนมาสานกลุ่มไก่เนี่ยมันมีนะพี่น้องได้หรือเปล่าบ้ามีขอเตอะข้าได้กลุ่มไก่สักอันนี่นะถึงบ้านเนี่ยมีตัดจ่อตัดตรงเนี่ยแปลงใบสีเวลามีการแต่งงานก็ต้องมีใบสีจะขึ้นทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็มีใบสีด้วยสืบชะตาก็ต้องมีใบสีหลายๆบ้านขาดคนมันมีไผเนี่ยประจ้างแปลงสตวงเนี่ยสตวงเต้าทั้งสี่เปิ้นแปลงยังได้สตวงทรงผีเปิ้นแปลงยังได้สตวงทรงเกาะเปิ้นแปลงยังได้สตวงเก้าห้องเปิ้นแปลงยังได้ทรงแทนทรงโจรทรงเกิดปูจาธาตุเนี่ยแปลงยังไงหมู่เนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังถ้าเฮาบารุรักไว้ทำน้อยมันหายแล้วคาดว่าหำ20 ปีนี่จำมีไผฮู้เลยจะกลายเป็นของมาเก่าไปละ ตอนนี้ฮีดหอยที่กำลังฮิตที่สุดคือปัจจัยของเขาของที่อื่นมาใจเป็นต้นว่าเตียวยิบบะแล้วพ่องวากตั้งแต่ขาลงไปเป็นปุ้นกระล่องน่องมูเนี่ยเตียวน้ำโมน้ำมะพ่องมันเจ๊ปูดนะทำมือปูดเองเอามานุ่งเสื้อที่เป็นยิบมาแล้วเขินสะดือบุ้นเนี่ยเสื้อในแต่ก่อนเป็นห้องเสื้อบ่ห้อย คนเล่าเป็นห้องตึ๊บปุ๊บเลยสายเป็นไม่ได้มีสายหรอกเป็นเสื้อยกทรงไร้สาย อันนี้มันเจ๊ป่าไปในวัฒนธรรมเราพี่น้องท่านผู้ฟังแล้วเขาเอามาขายถ้าเราจะช่วยกันรักษาไว้เราต้องมาให้เขาเอาสิ่งของอันอื่นที่ปัจจัยประเพณีเขามาใช้มาขายตลาดใดที่ยังมีคนเอามาขายเขาก็ต้องซื้อเพราะมันเป็นของใหม่ละอ่อนมันแจ้งหู้เรื่องแล้วในที่สุดเขาจะหู้ได้ว่าคนนั้นเป็นคนไทยคนนั้นเป็นคนเมืองประเด็นเนี่ยคนจีนเข้ามานักขนาดเลยหน้าตาเหมือนกับคนบ้านเฮาถ้าเฮาบ่สังเกตก็คือคนบ้านเฮาอย่างพี่น้องไตใหญ่เนี่ยถ้าเฮาบ่สังเกตเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังมันเหมือนคนบ้านเฮาหมดอ่ะบ่เดียวยิ่งลูกเต้าเราหลานเขามาเกิดในเมืองไทยเฮาเนี่ยปัจจุบันที่เราสำรวจแล้วมีอยู่3-4 แสนละกันในเชียงใหม่เนี่ยแล้วมันเกิดลูกออกมาหมดในที่สุดประชากรทั้งหลายเราเนี่ยจะต้องนักขึ้นเมื่อมันนักขึ้นนะพี่น้องท่านผู้ฟังวัฒนธรรมประเพณีคนเฮาเนี่ยคนเหนือเขาเนี่ยจะหายที่มันหายเพราะอย่างหนึ่งเขาใจดี2จ้างมันเตอเนี่ยอันอย่างก็จ้างมันเตอเนี่ยในที่สุดมันจะหายมันต้องเริ่มหายไปแล้วประเดี๋ยวเนี่ยพระถามนอนหมูสมัยตะก่อนถ้าไผ่นุ่งเตียวลัดในปุ่นมะก้าออกบ้านหลบพี่น้องท่านผู้ฟังนุ่งเตียวก้อมเตียวลัดในไผ่มะก้าออกบ้านประเดี๋ยวนี้มันเกือบจะลองมาสังเกตพอความเจริญมันโวยเกินเพราะฉะนั้นนอกจากเราจะช่วยกันอนุรักษ์รักษาไว้
ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีหีบห้อยทั้งหลายแล้วต้องมีการพัฒนาคนโดยเริ่มจากการพัฒนาละอ่อนห้องว่ากลุ่มเยาวชนสมัยก่อนเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังกรรมหนึ่งเนี่ยที่เขาละมาได้แล้วกำลังเริ่มจะละประเดี๋ยวนี้คืออย่างเนี่ยไปลองไปฟังเป็นโอ้มาเนี่ยกรรมมีไผตอกกรรมที่อบจวันนั้นเนี่ยมีท่านผู้หนึ่งเป็นโอ้ว่าสิ่งที่เขาละมาได้สมควรที่จะห่วงแหนอนุรักษ์รักษาไว้เหมือนเกี่ยวเชือกที่มันหวันกันอย่างแน่นเลยคำว่าบวรเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังต้นถามว่าไผ่โห่พ่องบวรคืออย่างโอ้ง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้านก็คือวัดบ้านโรงเรียนเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังสังคมวัฒนธรรมหีบห้อยอย่างตั้งหลายแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นจากสามสิ่งนี้วัดบ้านโรงเรียนสมัยตะก่อนนี่โรงเรียนนี่เกิดขึ้นจากวัดใครจะห้ามจะเฮียนอย่างครูบาอาจารย์เนี่ยมาจากวัดหมดไปเฮียนหนังสือในวัดนู่นครูเนี่ยเป็นครูอาสาในยุคนั้นสมัยนั้นถ้าใครเป็นน้อยเป็นนานฝึกออกมาเปิ้นเอาเป็นครูเป็นอาจารย์สอนเปิ้นเอาเป็นผู้นำเพราะมันมีพื้นฐานทางด้านความรู้คุณธรรมจริยธรรมอย่างมีนะฮะหมดถ้าคนดิบบลังตันมาเนี่ยมันเริ่มเป็นร้าย อันนี้มันจะดูถูกคนดิบบลังตันอันนี้เป็นความคิดของคนสมัยก่อนสังคมเขาจะอยู่ได้ด้วยบวรคือบ้านวัดโรงเรียนจะต้องไปมาหาสู่จะต้องช่วยกันขับเคลื่อนสังคมชุมชนนั้นวัดจะดีต้องมีบ้านช่วยหมู่บ้านจะสวยต้องมีวัดช่วยดัดนิสัยต้องมีโรงเรียนเนี่ยมาให้ความรู้อย่างหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นสามสิ่งนี้ถ้ามันหายถ้าทุกคนลืมบ่สนใจวัดแล้ววัฒนธรรมประเพณีมันก็จะหายไปในที่สุดวัดก็จะกลายเป็นกูเก่าเป็นวัดล้างสมัยก่อนตอนนี้เป็นวัดโน่นนี่อีพ่ออีแม่เป็นมาตานั่นเป็นยังสร้างอันนั้นไว้ให้เลยจะเป็นอนุสรณ์สมัยต่อไปเนี่ยก็ต้องอนุโมทนาบุญครับสำหรับผู้นำผู้ที่ฮักพระพุทธศาสนาที่เกิดร้อนวุ่นวายคราวแล้วเนี่ยมีไผ่เอาพระเจ้าไปตั้งยายหัวตัดคอสร้างไม่ได้ตัดคือไปจ้างไปทำหัวพระเจ้าแล้ววางแวดหัวมันอันนี้ยังมองอีนะพี่น้องท่านฟังซาวปีไปหน้าเนี่ยทิศทางของเมืองเฮาเนี่ยจะไปอย่างไรบ่ต้องถึงประเทศอู้กับบ้านเฮาเพราะนั้นถึงเวลาที่เราต้องรักษาช่วยกันการที่เราจะไปพัฒนาสร้างอย่างได้นั้นจะต้องทำความเข้าใจกับคนต้องพัฒนาคนโดยเริ่มต้นตั้งแต่ประเดี๋ยวนี้ช่วยกันจะไปมีอคติใส่กันถ้ามีอคติใส่กันนี้พัฒนาบ่ได้พี่น้องท่านผู้ฟังพัฒนาบ่ได้เพราะหมอนั่นก็ว่ามันเก่งหมอนั่นก็ว่ามันดีไปตรงนั้นก็เล่าคนนั้นไปนี่ก็เล่าคนนี้ใจบ่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องทำตัวเนื้อเป็นน้ำเกิงแก้วเหมือนครูบาอาจารย์เป็นว่าเนี้ยที่ไหนถูกเอาห้ามเอาเสียงคนหลายว่าถ้าตลาดใดที่คนบ้านเขายังมีที่ใส่กันเนี่ยก็เดียวประเพณีหีบห้อยอื่นเข้ามาทับเขาแล้วเขาจะจักเปิ่นมาตัวเขาถึงได้ในฐานะที่เขาเป็นเจ้าบ้านแทนที่เขาเป็นแบบเปิ่นกลับไปเฮียนเปิ่นเนี่ยคนบางกลุ่มบางประเภทกันเราได้กินกับเปิ้นน้อยเนี่ยโอ้ยไปเปิ้นหมดกันเอาไปว่าหันก็เนี่ยเป็นอี้นะพี่น้องท่านฟังเพื่อหน้าต้องช่วยกันทุกไหนของท่าน
ที่บดีก็คือบดีอ่ะที่บทุกก็คือบทุกจะไปเสริมบางคนไปเสริมเปิ้นอ่ะเปิ้นทำอย่างนั้นแล้วก็ไปเสริมทำ ยกตัวอย่างง่ายๆพี่น้องท่านผู้ฟังจากที่ประสบการณ์นะสมัยก่อนพ่อหลวงเป็นพระน้อยเป็นเนนอยู่ที่วัดบ้านพ่อหลวงเนี่ยนี่เป็นความจริงนะมันพิษกันนิดๆเจ้าบ้านพิษกับวัดกันเจ้าบ้านมาพิษกับวัดไปพิษกับเจ้าบ้านโอ้ตุเจ้าอยู่ตึมหมดตึมทนที่พ่อหลวงอยู่พนากรนะพิษกันและแก้ปัญหาอย่างไรก็เอาอีบะสืบชะตาวัดครูบาอินตาเพิ่นยังอยู่นะตอนนั้นวัดมหาเงินใต้เนี่ยวัดมหาเงินเหนือตุลงตาของห้องพระรองเป็นเนนเพิ่นก็บอกว่าเอาอันสืบชะตาด้วยความปรารถนาดีความหวังดีของพี่น้องทานเหนือใต้วัดเหนือวัดใต้กับป้ากับเครื่องชะตามาหอมจะสืบชะตาโลกแมลงครูบาสมัยนั้นมันค่อยเจริญบนซ่อนรถเครื่องมาแล้วครูบาอินตาบนมาถึงปกติว่าพอกำขว้างมันอันนี้บ่เอานี่บ่เอานี่บ่เอาไปซ่อมมาใหม่งามงามบ่เกี่ยวเขาถามมานั่นมันคืออย่างที่หลวงพ่อครูบาขว้างนั่นของแห้งต้นหรือเอาของแห้งบ่พี่น้องท่านถูกปะเครื่องสืบชะตานะอันนี้จากประสบการณ์ที่หันมาเนอะต้นเพื่อเอาของแห้ง เป็นว่ามันมาดีถ้าเกณฑ์เขาตกบัดดีคนห่อคนดวงตกเนาะหรือว่าเขาต้องการต่ออายุเอาของแห้งมาต่อมันมาดีมันก็เอาไปตานขันเข้าเนี่ยพี่น้องท่านหรือฟังห้อยตานขันเข้าไปหาคนตายเนี่ยต้นมะเขือเอากระดาษแปลงซองสวยดอกแล้วแปลงสวยดอกแล้วต้นมะเขือเอาตองกล้วยเอาไม้ใบตองตึงตองอย่างก็ได้หมดอะติ้มเป็นตองติ้มดิบๆอะต้นมะเขือเอาของแห้งครูบาเป็นว่าบดีไผก็บอกกล้าถามว่ามันบดีมันเป็นจะได้ถ้าเป็นคนบดีจะซักไส้แม่ห้าพ่ออย่างมันถึงบดีงั้นอย่างนี้แต่บัดเดียวนี่เอาความสวยงามอ่ะพี่น้องท่านผู้ฟังเอาความสวยงามมาเป็นความสำคัญกว่าสิ่งอื่น กว่าสิ่งอื่นบางคนคิ้วน้อยคิ้วบางงามไปพอตำหาไปพอตำลาเพราะว่าจะเป็นในพรหมจักรเพราะว่าจะเป็นหนังสือโง่เฮงที่มันมีขายทั่วไปซักมึกประเดี๋ยวกับตะกอนมั่มเจ้าเหมือนกันตะกอนนี่โอ้จะซักตัววะตัวงะตัวยังตัวซักเก้ายอดน้อยเดียวไปได้นี่โอ้หูตาหูไว้มันเจ็บแต่สมัยนี้เป็นซักเลเซอร์ ซักขนตากันยังได้เลยซักขนคิ้วกันยังได้เลยแล้วสมัยตะกอนเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังพ่อหลวงเป็นพระน้อยแล้วเราสนใจเรื่องนี้มีคนหนึ่งจะไปขอเปลี่ยนชื่อครูบาเป็นบอกกูขออย่าไปกึบว่าตัวแม่เป็นเต็งอยู่ละเป็นตั้งอยู่ละมันเหลือป้อนเหลือแม่บัดนี้อย่าหมอนั่นจะเปลี่ยนชื่องามๆสักคำไม่ได้เปลี่ยนอ่ะ ครูบาว่ามันงามลูกจากห้านมาเหมือนก็มีโอกาสได้ไปพระบาทตากผ้าก็ได้ไปใกล้ชิดกับครูบาอาจารย์หลายองค์หลายท่านสมัยนั้นหลวงพ่อมหาทรัพย์นเรนโทยังอยู่ที่ท่านอยู่ก็มีการเดินพระธุดงค์ศึกษาแล้วประหลวงกำได้เห็นหนังสือเขาเปิ้นตอนนั้นนะพอเมาเขาจะไปธุดงค์นั่นได้ข่าวเปิ้นจะมีการเดินธุดงค์อยากไปศึกษาว่าเดินธุดงค์อย่างใดก็มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับท่านผู้โหกโดยเฉพาะมหาทรัพย์นเรนโทเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังสมัยก่อนนี่นะถ้าเป็นไปนั่งอยู่ที่ไหนคนกลัวโมด
กลัวหยังกลัวว่าหยังบ่ถูกพ้องมันยังแกล้งนะซ้ำเตื้อเฮาของหู้นะพอไปถึงตัดที่คนที่เป็นหูเก่งว่าผิดไปเลยบางทีป้ออาจารย์ก็ดีไผก็ดีเปิ้นกำลังว่าไปจนว่าไปเนาะตักเปิ้นกลางคันก็มีไม่ถูกหยุดเดี๋ยวนี้เอาคำจ้องหน้าคนหลายเลยทำให้เปิ้นกลัวกันหมด ไปอยู่วันหนึ่งเปิ้นทำพิธีตานกล้วยสลากป้าจารย์นั้นถูกได้ย่างกลางคันเปิ้นเว้นไปได้น้อยเดียวถ้าว่าไม่ถูกว่าไปทำกรรมก็ยังว่าบ่ถูกครับว่าบางคำว่าพระผู้จารย์ดูได้ย่าง ถ้าเป็นคนนอกเดียวกันนี่มันจะว่าเนาะอันท่านว่าคนเดียวด้วย อันนี้มันว่าไม่ได้เป็นมหาท่านนเรนโทสมัยนั้นน่ะแกจะขิ้งด่าทันทีถ้าทำบ่ถูกป้าหลวงก็เลยไปศึกษาเรื่องการเดินทุดงกับเปิ้น ในช่วงนั้นไปเดินทุดงอย่างใดเป็นเนี้ยอย่างใดเนาะแล้วก็มีโอกาสได้หู้หลายอย่างที่เป็นสาระกรรมกล่าวว่านั่นบดีนี่บดีบางอย่างเปิ้นก็อธิบายให้บางอย่างที่เปิ้นอธิบายเขาก็ดูมากล้าถามพี่น้องท่านผู้ฟังแต่หลายอย่างที่เฮาหันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเป็นนักเนี่ยโครงการเสวนาที่อาจารย์วรลบนามวงศ์ผมเป็นแจ้งมาวันที่6 มีนาคมเนี่ยอยากให้พี่น้องท่านผู้ฟังปนปนาเอาท่านผู้นำต่างหลายได้ไปร่วมเปิ้นท่านมีอย่างมาถามเปิ้นหรือว่าท่านจะเขียนคำถามประเดี๋ยวนี้เขียนที่บ้านทางนั้นนึกอะไรได้ก็เขียนแล้วก็ไปยื่นนี้จะสะดวกกว่าถ้าท่านจะไปถามเนี่ยกลัวไหมจะมาว่างเดี๋ยวมันจะลู่กัน ท่านจะเกิดความรู้สมัยก่อนนี่ไปลองสนใจที่อันเนี้ยเป็นเรื่องประสบการณ์ที่นำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ตะกี้มีคนไลน์มาขอฟังตุ้ลุงทองวันนี้ไปลองเข้ารายการจ้าพี่น้องท่านผู้ฟังเนื่องจากว่าแอร์มันระเบิด บอกว่ามันระเบิดเพราะอย่างไรก็ได้ซ่อมอยู่ห้อนมาหลายวันละเครื่องก็เลยแห้งเครื่องที่ส่งนี้ก็เสียเพราะมันแห้งก็ได้ทำใหม่หมดวันนี้เราอันซ้ำมาแปลงแอร์ล้างแอร์ทำก็เลยเข้ารายการดึกไปหน่อยต้องขอสุมาภัยตัวแล้วก็การเตรียมตัวที่เข้าจัดรายการเมื่อวันประหลวงไปประชุมบ้านค่ำ ต้องขอสุมาภัยแต่ว่าวันนี้เราจะอยู่ด้วยกัน1 ตี 1ภัยก็รับก็รับก่อนเนอะยามมีเรื่องวุ่นวายระคายหูต้องตึกต้องดูนิ่งไว้จักได้สุขีให้ทำตัวเหมือนหุ่นปั้นมั่นคงดีจะบะหมี่เรื่องวุ่นให้คุณใจในสังคมยุคปัจจุบันเนี่ยระเบียบวินัยเป็นตัวชี้วัดของค่าของความเป็นคนถ้าคนเรามีระเบียบวินัยชีวิตก็เป็นสุขแต่ถ้าคนเราขาดระเบียบวินัยมันจะทำให้ชีวิตของตนเป็นคนที่ขาดระเบียบมันมีระเบียบเป็นต้นว่านอนตื่นขวายนอนตื่นมาเป็นเวลานอนมาเป็นเวลา เวลาปนยาการนอน เวลาปนมีนอนบ้านนอน กินกับเป็นเวลาปนมีกินบากินเวลาที่ไปใจเวลากิน ไปทำงานกับเป็นเวลาเลิกงานกับเป็นเวลาอย่างเรียนหนังสือกับเป็นเวลาเล่นกับเป็นเวลาถ้าเป็นว่าก็โคตร
เนี่ยที่กล่าวมาเนี่ยพี่น้องท่านฟังมันเป็นสิ่งที่ห้องว่ามีระเบียบวินัยแล้วประหลวงให้จะมีอุปนิสัยอย่างเขาพร่ำว่าอย่างเขาไผแล้วก็บอกให้สมัครพรรคพวกคนที่เคารพนับถือกันเนี่ยที่เคารพนับถือกันเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาถ้าชอบเพราะว่าชอบเขาฮักเหมือนพี่เหมือนน้องถ้าว่าเขาบ่ชอบเขาตุ้มชอบถ้าบ่ถูกเขาก็ว่าไปเลยนี่บ่ถูกอันนี้บ่ดีจะว่าไปเลยถ้าคนโมโหใจก็โคตรให้เขาแล้วเวลาไผว่าอย่างเขาตุ้มโคตรไผสักตัวตุ้มโคตรแต่ว่าขี้นิ่งเนาะขี้โมโหมันก็เอาไปเจิญประหลวงไปงานศพงานหนึ่งอ่ะส่วนมากเขาจะบอกว่าเรื่องศีลเรื่องธรรมบอกว่าเรื่องสละบ่แบ่งทั้งอย่างไปถึงเขาก็เข้าไปล่มพิธีนั่นอันนี้มีรายหนึ่งเขากำลังเอิ้นมาตั้งหลังสอนเขาการไม่ไปเจอเขาไปอย่างมันยังบอกคนเดียวก็ว่าอันตัวคนเดียวเขาก็เลยใส่เขาว่ามันขี้มิ่งเนอะเวลามันอย่างนะไปกวนมันก็เดียวมันมิ่งเขาใส่ลูกกลับไปมิ่งอย่างเดียวปนอย่างไปมันก็โอ้หมดมันก็เข้าไปขอเกษตรเป็นมาอบรมสมัยก่อนแล้วนะมีคนบ้านประหลวงนี่คนนึงเป็นมาอย่างมันหมดเป็นนอเดี๋ยวว่ามันก็มีอันนี้มันก็มีอันนั้นมันก็อันนี้มันก็จนเกษตรมาจ้างไหวแต่อันฝากไว้คำอ้ายก็แล้วกันหน่อผลตกผ้าไปหรือตู้ต่อไปให้ซับอันใดมันก็หมดแล้วไปเป็นมาอย่างมันฟังน่ะมันหมดแล้วความเก่งใจเป็นสมบัติของคนดีเกิดเป็นคนถ้าหากประเก่งใจไผโบราณกล่าวไว้ว่าคนนั้นไร้คุณธรรมประจำตนความเก่งใจเป็นสมบัติของคนดีเกิดเป็นคนถ้าหากประเก่งใจไผโบราณกล่าวไว้ว่าคนนั้นไร้คุณธรรมประจำตน อันนี้พี่น้องท่านผู้ฟังเราต้องเก็บไว้เป็นข้อคิดจะต้องมีการพัฒนาตนเองนะอยู่เสมอเพราะว่าจะเป็นอุปนิสัยในการประพฤติปฏิบัติกรรมกรรมจาเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังสังคมเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเพราะอย่างเพราะว่าคนหลายเผ่าพันธุ์หลายหมู่มาอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนไทยคนต่างด้าวสรุปแล้วคนทั้งหลายเหล่านี้แทบได้ทำบุญร่วมกันมาตั้งแต่นาดีชาตินี้ย่อมจะได้มาอยู่ได้มาปะได้มาหันกันที่เขาได้โหได้หันได้ได้จากกันเพราะว่าสมมติชาติก่อนเขาได้ทำบุญร่วมกันเขาถึงได้ได้จากได้พบได้ปะได้ฝากข้อคิดได้ตักได้เตือนเป็นห่วงอะไรหากันอันนี้เป็นสิ่งที่ดีพี่น้องท่านผู้ฟังเขาให้รักษาไว้เพื่อลูกเพื่อหลานเขาความเก่งใจเนี่ยดีที่สุดแล้วภายนี้สมัยก่อนประหลวงอยู่วัด อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขาน่ะขณะที่เขาอยู่ในวิหารเขากำลังปั่นปอนในวิหารปุ้นน่ะอยู่กลางขวางวัดป่ามาน่ะตู้แม่นว่ะเขาถึงปากเขาก็ปั่นปอนจนจบ เส
เสร็จแล้วศรัทธาคนที่มาตามก็ลงวิหารเปล่าก็ลูกมายืนเขาก็ไม่เตียวไปหามาเตียวแปะเดียวรอสักคำเลยเนาะหนูมะเน้นตู้เน้นตู้โอ้ห้องอย่างเน้นเป็นเซลมันอะห้องอย่างตู้เป็นเปื่อนมันโกดไม่ได้สั่งสอนมันกรรมมันจะเข้าวัดอย่างมันเตยเนาะ ว่ามารยาทอะมูจักกะ จะเป็นคนที่มีความเก่งอกเก่งใจคนอื่นเนี่ยเคยได้ยินก่อนถามมันอ่ะมันก็พอหน้าเขาอยู่กลางขวางมาตู้เน้นตู้เน้นหัวเป็นมีก็คนเข้าหาพระนี่ห้องพระไปหามันแล้วหู้ก็ว่าคนประเภทนี้เป็นห้องว่าได้เขาจำได้อยู่เขาว่ามันอ่ะแล้วมันตายไปละที่เอามาโอ้ฟังเนี่ยอันเนี้ยคือคนจันไรเนาะ คนสันดานหนาก็เดี๋ยวมันจะไหว้หน้าเตวไปหายแซบยกมือไหว้เขาสุมาตัวเดียวแต่ก็นี่ไปย่ามซ้ำเนาะเพิ่นนั่งปั่นป้อนอยู่ในวิหารสถาบันกำลังมาตั้งเข้ามาเก่งใจไผ่นะด่าของมันทางอ้อมนี่สมัยก่อนแล้วนะสมัยนี้มีแล้วก็ถ้ามีแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นประสบการณ์นำมาฟังพูดถึงเรื่องความเก่งใจเป็นสมบัติของคนดีเกิดเป็นคนตึงเตื้อถ้าบะเก่งใจไผ่โบราณว่าคนนั้นไซไล่คุณธรรมประจำตนบางคนนี่อู้ศีลอู้ธรรมเป็นอย่างนะเป็นน้องตอนดูฟังแต่บ่เข้าวัด บ่เข้าวัดแล้วแต่งไปสอนเพื่อนคนอื่นตัวเองศีลข้อก็มีทำข้อก็โมโหแล้วเวลาไผ่อู้เป็ดหูหน้าขอความเป็นธรรมละต้องขอความเป็นธรรมให้เขาบ้างเนี่ยวัดกำเข้าอย่างกำไปประโยชน์สาธารณะอย่างกำเจธรรมบางคนนี่มีตำแหน่งเป็นนั่นนี่มันแย่อย่างสร้างอย่างพี่น้องท่านหรือเปล่ามีหลายคนมาฟังหมูนี่ถ้าตายไปมอนหกจะห้ามเขาได้ว่าหายหรอกบอกเมื่อไว้กันคนเราเนี่ยพี่น้องท่านหรือฟังจะต้องฝึกตนเองเพื่อมีความเก่งใจการฝึกตนเองให้มีความเก่งใจครูบาอาจารย์ตั้งกล่าวไว้ว่าจะมีแต่ผลดีสิ่งดีๆจะเข้ามาหาตนเมื่อเอาเก่งใจคนอื่นก็จะเก่งใจเขาถ้าเขาไว้วางใจเปิ้นก็จะไว้วางใจเขาเมื่อวันจันทร์ก้อนเข้ารายการได้สักน้อยนะมีคนไลน์มาถาม ว่าความเก่งใจเนี่ยทำให้เราเสี่ยงนั่นเสี่ยงนี่โลกโหนี่จมผู้ฟังจมเข้าให้ไว้ใจคนนั่นก็ไว้เกยได้ช่วยเหลืออย่างกันแม่กันนักถ้าได้อย่างเขาก็ให้มดช่วยเหลือกูยังเต้าที่เขามีเขาบอกก็รู้ถึงไหมเพราะเขาจะไปเป้งมันพ้อง มันดึงเราไปเป้งเขาเลยปฏิเสธว่าเขาเจ็บใจมันเดินมาไง เตียมาถึงเพราะแมลงกี้นี่เป็นโลหะบิ๊กไปเลยจัดรายการกอยโลกก็ลองดูกันเนอะเนาะเพราะวันนี้ร้อนเขาจะไม่แปลงห้องแปลงแอร์ใหม่เพราะแอร์มันลุกอยู่ห้องมาหลายวันถึงไปฟังนะนอนเมื่อคืนนี่ว่าเต็มตัวไปนอนด้านไปฟังบางทีสะดุ้งโอ้กูไปตกน้ำที่ไหน ถ้าประลองเข้ารายการขอรู้กันเนอะลูกอันนี้เป็นคนดีพี่น้องท่านผู้ฟังได้ช่วยเหลือคนมาตั้งแต่เกิดจนตายช่วยสัปะในที่สุด
ลูกเต้าเราหลานตัวนั่นได้เป็นดีสักคนอะต่อมามีอยู่วันหนึ่งลูกป่วยได้เงียบกันเปิ่นเจ้าอย่างน้อยๆก็ต้องเป็นพ่อหลวงพ่อกำนันเนาะและอย่างนักขึ้นไปก็ต้องเป็นข้าราชการ4-4-3นี้4-4-5พวกขึ้นที่เนาะโอ้ไปซอกขอคนได้เขาหูจักนี่น่ะเคยช่วยส่งเสียคำซ้ำเอาลูกเอาหลานมาขออย่างเขาไม่หมดเขาขอช่วยหลานเขาพยาการปฏิเสธหมดว่าก็ตุ้มพอหน้าห้อมซ้ำนี่โนตั้งวันนั้นมาวะเขาใจไปขอยืมเงินยืมทองมาใจไปขออย่างเขาแล้วขอเซ็นรับรองให้มันได้บอกวันเนี้ยมันได้แล้วก็ตุ้มพอหน้าห้อมซ้ำให้เปิ้นเจ็บใจเปิ้นนี่ลงเขากับจ้างเนี่ยได้กับปลอบใจเปิ้นไปโอ้บ่ต้องเก็บมาใส่อกใส่ใจเน้อไอ้เนาะลำเดนได้ทำแล้วยังลองใบมือป่อหลวงพ่อแล้วเปิ้นก็ถ่ายส่งมือพ่อถึงว่าผู้ใหญ่บ้านก็ย่าได้อีแม่ก็ย่ำไปหาพ่อหลวงห้านไอ้เนาะแล้วพ่อหลวงไหนก็ทำก็ได้หมดอ่ะเพราะว่าเป็นพ่อหลวงเราเป็นญาติกันเนี่ยอ้างกับมาผมได้ก็ได้เนาะเปิ้นโหให้ต้องหอดประเดี๋ยวเนี่ยมาแรงขี้กันยังโทรมาให้อยู่ถ้าฟังรายการนี่อยู่ก็ให้โป่งปล่อยวางเนอะแม่เนอะไม่ต้องมาคิดดังนี้จะไปมาคิดถ้ามาคิดแล้วมันทำให้จิตเราบดีสมาธิจะหายคือตรวจน้ำติ๊กๆแม่ตรวจน้ำอุทิศบุญไปถึงสัมภเวสีบรรพบุรุษปู่ย่าตายายหมู่เนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่อาศัยเขาให้ชีวิตจิตใจเขาได้อยู่ดีกินดีมาจนถึงปัจจุบันนี้เรื่องเล่าสมัยเมื่อมาแล้วก่อนสมัยพุทธกาลมีพญาอินทร์องค์หนึ่งได้เหาะลงมาจากเมืองสวรรค์ลงมายังโลกมนุษย์เพื่อจะเสาะหาคนที่บ่มีความโลภหรือว่ามาหาคนดีที่มีความโลภท่านได้จำแรงแปลงกายเป็นชายชราเดินไปยังหมู่บ้านต่างๆแล้วก็ได้เข้าไปหมู่บ้านแห่งหนึ่งได้ไปพบชายคนหนึ่งนั่งอยู่คนเดียวตรงเข้าไปหาเมื่อเดินไปถึงตอนหน้าผู้ชายหนุ่มคนนั้นก็ได้วางก้อนอิฐก้อนขนาดเต้าปริ้นกีไว้ตรงหน้าส่องหน้าผู้ชายหนุ่มแล้วก็ใจนิ้วมือจี้ไปที่ก้อนปริ้นกีก้อนนั้นก้อนหินก้อนนั้นท่านใดนั้นก้อนอิฐก้อนนั้นก็กลายเป็นทองคำเหลืองอลามผู้ชายชราที่เป็นพระอินทร์แปลงกายมาก็ยิบเอาทองคำก้อนนั้นขึ้นมาพร้อมกระบวยปากว่าเจ้าจงรับเอาทองคำก้อนนี้ของข้าไว้ข้าจะไปแล้วเราแจนมก็รับทองคำรับเอาด้วยความตกตะลึงสั่นงันงกนั่นอยู่ดีๆมีคนเอาทองคำมาฮื้อแล้วดีใจว่าอย่างมาโชคดีมีคนเอาทองคำมาฮื้อเมื่อยื่นมือครับเอาทองคำมาแล้วชายชราก็เดินไปเขาก็ตั้งสติได้ฟั่งลุกขึ้นแล้ววิ่งตามหลังชายชราคนนั้นเมื่อไปถึงก็ได้ห้องชายชราคนนั้นบอกคุณลุงครับขอช่วยชี้ก้อนหิน ก้อนนี้ให้ผมอีกทีแล้วก็
เอาก้อนหินก้อนหนึ่งวางตรงหน้าหัวใจชลาจิใจชรากับพ่อหน้าผู้ชายคนหนุ่มแล้วก็บอกว่าข้าบัจจีหรอกพ่อเจ้าเป็นคนละมบว่าแล้วก็หายไปกับตาหายวับไปเลย แล้วก็ไปโผล่หมู่บ้านหนึ่งปะใส่ก้อนหินจี้ก้อนหินกลายเป็นทองคำหนเอาไปแจกคือคนทั้งหลายได้ปะปุ๊บไปก็แจกไปที่ไหนในก็แจกมันมีไปปฏิเสธสักคน ไปหมู่บ้านไหนก็มีคนฮับเอาไปหมดมีไปปฏิเสธว่าเขาเหมาสักคนจนชายชราที่พยายามแปลงกายมาท้อใจว่ามนุษย์ต่างหลายเนี่ยต่างก็มีความโลภเหมือนกันหมดทุกคนพระเอ็นก็มาคิดว่าแล้วอย่างอีกจะมีคนมนุษย์สักกี่คนที่จะไปเกิดบนสวงสวรรค์ประชากรบนสวงสวรรค์นับวันนับจะน้อยไปเพราะมีไผไปเกิดแต่พระเอ็มก็บรรลุละความพยายามยังเดินต่อไปยังโลกมนุษย์ไปบ้านนั้นไปปะบ้านนั้นเพื่อจะค้นหามนุษย์คนที่มีความพอดีมันมีความโลภมนุษย์คนที่มีความโลภมันมีความโกรธความหลงเพื่อจะได้ไปเกิดบนสวงสวรรค์ในขณะที่เดินไปได้ไปผ่านป่าหิมพานต์ได้พระฤาษีตนหนึ่งกำลังนั่งบำเพ็ญตบะอยู่ใต้ต้นไม้จึงเข้าไปหาแล้ววางก้อนหินทรงหน้าพระฤาษีแล้วก็เอานิ้วจี้ก้อนหินนั่นก็กลายเป็นทองคำพร้อมกับกล่าวกับพระฤาษีว่าท่านพระฤาษีผู้ทรงศีลข้าขอถวายหินทองคำก้อนนี้ให้แก่ท่านพระฤาษีตอบว่าของพวกนี้มันเหมาะแก่อาตมาท่านจงเก็บเอาไปเถิดพระอินทร์ได้เสกก้อนหินก้อนใหญ่ทำก้อนหนึ่งและทรงมอบถวายให้กับพระฤาษีพระฤาษีก็ไม่ต้องการแม้ว่าพระอินทร์จะเสกเนรมิตหินกี่ก้อนนำมามอบถวายแก่พระฤาษีก็ไม่ต้องการบอกปฏิเสธเหมือนเดิมเอาล่ะกำนี้พระอินทร์ได้มาปะปบกับคนมนุษย์ผู้มีความโลภจึงได้สนทนากับพระฤาษีก่อนที่พระอินทร์จะอำลาจากพระฤาษีจึงถามพระฤาษีว่าเป็นอย่างท่านถึงมาฮับเอาทองคำตั้งหลายเหล่านี้มันเป็นเพราะอะไรอย่างพระฤาษีตอบว่าทองคำตั้งหลายเหล่านี้มันมีความจำเป็นสำหรับอาตมาเพราะว่าอาตมาเนี่ยมันอยากได้แต่อยากได้นิ้วมือของเจ้ามากกว่าทองคำ พระอินทร์บอกว่าจะอู้ต่อไปได้กับพระฤาษี จึงแสดงตนให้พระฤาษีรู้ว่าขอให้มีตบะแก่กล้าต่อไปเตอะท่านเฮาคือพญาอินทร์จำแรงแปลงเพศมา แปลงกายมา ซ่อหาคนที่มันมีความโลภมันถึงหายากแท้ๆพ่อบนสวรรค์น่ะพี่น้องท่านฟังมันจะมีพระอินทร์น่ะมันมีเทพบุตรเทวดาจะหายไปเพราะมันหาคนไปได้ ตามคำขอตอนนี้ก็ประมาณเราจะอยู่ด้วยกัน1 ตี 1พี่น้องท่านผู้ฟังก็จะให้ฟัง13 กันเอาตอนแรกกันแล้วกันเนาะ
ของหลวงพ่อพระโคโสพลฟังเรื่องบ่ใกล้ ก็เดี๋ยวเขาค่อยมาปะกันไหมเชิญท่านฟังหลวงพ่อพันเทศทำมหาเวสสันดรชาดก13กันตอนที่1ครับเชิญรับฟังครับโสนันตุพลโตเตปะสังฆาโยฟังลาเตปะดามวลหมู่ขอเจิญทาแล้วอยู่ได้ฟังวันนี้ขอเชิญมาฟังข่าวกุศลสาอันศรัทธานักบุญนักทานยิ่งใจใหญ่น้อยมานั่งโดยความสงบเป็นระเบียบเรียบมีใจฝ่ายห้อยจากได้ฟังธรรมรวมมหาเวสสันตละ13การอันโบราณครูบาอาจารย์สั่งสอนมาดังอันบ้านใดเมืองใดฟังธรรมหาจารย์ฟ้าฝนจักตกจอบตามฤดูกาลเล่าเวลานี้น้ำกินน้ำใจบ่เจ็บเป็นเมื่อยไข้เกิดโรคร้ายระบาดตัวละทาลูกหลานตันเต้าจากฟังคำสั่งคำสอนของพ่อของแม่ของครูมาอาจารย์ดังฮิหากะขายอันใดก็มั่งมุนเจนะพอฟังธรรมมหาจารย์จูปีจูเดือนวันขอเจิญเทพเต้าตัวคงด่านดาวมาส่องหูเล็งหามาห่วมบุญห่วมทานกับ
วงวันพี่น้องข้าขอให้นำเอาข่าวนี้ไปบอกคุณสวรรค์บนจันทร์ฟ้าคือเจ้าลาทิลาทินตาขอเฮมะขาวานตานทามีความเมตตามาจดเอาลายหมายเอาชื่อนามสกุลของพ่อแม่พี่น้องสถาเอาอาหนุ่มเท่าเขียนใส่ไว้เล่าที่แผ่นกระดาษคำเพื่อให้เป็นพยานหลักฐานในการฟังธรรมมหาจารย์เจ้าฮือได้เอาตนตัวเกิดร่วมศาสนาพระอริยเมตไตรนั้นบอกว่าหนุ่มบอกว่าเท่าจุผู้เผานี้ใจเหมือนกันจูตนตกูคนแดดเตอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพะปัสสะอาการะนังกุศลสุปสัมปทาสัจจิตาปาลิโยธาปนันติเอตังพุทธศาสนันติสาธาโวฟังลาสัพพุริสัตทั้งหลายตั้งยิ่งตั้งใจมวลหมู่อันปากันมานั่งอยู่เพื่อฟังธรรมมีตั้งน้อยและมีตั้งนานมีตั้งอาจารย์ปัณฑิตาและนักปราชญ์ตั้งผู้รู้ผู้ฉลาดกัลยาณชนได้สละเวียการตนเข้ามานั่งผสมจุ่มนุมการพร้อมหน้าเพราะว่ามีใจเลื่อมใสแก่กาจากฟังธรรมมหาเวสสันตลาจาทากาที่ตั้งอันเป็นศาสนาธรรมที่ล้ำเลิศฟังเมื่อพระพุทธเจ้าเกิดมาเป็นพระตนใจประเสริฐท่านได้ปั๊มเพ่งตานแม้นว่าเมียรักยิ่งสงสารพระผู้บานก็บอกไว้พระเงาไทยก็มาโปรดปล่อยให้ทานแก่พระอินทรา
โลกหลากปานดังดวงตาพระสัทธาดอกมาสละตานแก่พามนาจารย์ผู้เฒ่าอันข่มเต้าเข้าไปหาเพื่อจักตาลัดสาราตาลัดยังปัญญาสัพพัญญูอันล้ำเลิศบังเกิดเป็นมหาผลแล้วจักได้สำแดงธรรมโปรดฟุ้งโจรไปนาตามดังผู้ข้าจักเทศนาฟังขอจุงปากันตั้งจิตใจจำเที่ยงมันอย่าได้เกิดสอดดันในวิยาการเลือกส่วนไล่นามีสมาธิเจตนาอันแก่กาเพื่อจะได้นำเอาความรู้เกิดจากธรรมพัฒนาจิตใจให้เจริญก้าวหน้าดังผู้ข้าจักเทศนาธรรมจงปากันตั้งใจฟังไปใจเตียงจากได้ลอดมหาเนลาปานโดยภาการดังจักเทศนาไปนานี้และนาอาตมาภาพขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระแก้วเจ้าทั้ง3มีอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้ามีอานุภาพแห่งพระธรรมและอานุภาพแห่งพระสงฆ์บุญบารมีที่พ่อแม่พี่น้องศรัทธานาบุญทั้งหลายได้สร้างไว้ในอดีตและทำเวลานี้กำลังจะทำในอนาคตเป็นต้นว่าการฮืตานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาเสื้อบ้านเสื้อเมืองพระสยามเทวาธิราชคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันเป็นที่เคารพสักการะบูชาอันมีพระธาตุเจ้าโดสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นวันนี้เวลานี้ขออาราธนาและขอเชิญชวนสิ่งเหล่านั้นได้มาคุ้มครองมาปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องศรัทธานาบุญทั้งหลายทุกท่านขอให้ท่านทั้งหลายทุกคนได้มีความสุขกายและสุขใจสุขทางกายนั้นขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอันร้ายแรงเป็นต้นว่าโรคฮอนด้าโรคยามาฮ่าในโรคสุกิขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายมีความสุขทางใจอันปราศจากซึ่งความโลภความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้แม้แต่ของพี่ของน้องของส่วนรวมของประเทศชาติของศาสนาขอให้ปราศจากความโกรธคือมีใจโหดเหี้ยมไร้ทารุณไร้มนุษยธรรมทำร้ายแม้กระทั่งผู้มีบุญคุณแก่ตัวด่าพ่อด่าแม่ด่าครูบาอาจารย์ขอให้ท่านทั้งหลายปราศจากความหลงอันเป็นเหตุที่ตัวเองและเดือดร้อนหลงว่าตัววิเศษลวกกับคนอื่นแน่คนอื่นบ่มีภัยเท่าตัวเองทำไปแล้วเนี่ยแตกแยกเป็นก๊กเป็นเหล้าเป็นหมู่เป็นเหล้าเป็นกอ
ตั้งตัวเป็นครูบาอาจารย์เป็นศาสดานี่คือความหลงและอันปราศจากความอิจฉาริษยาผู้อื่นหันคนอื่นได้ดีตัวไปได้ดีกระวนกระวายทนอยู่ไปได้หาทางริดรอนคือเปื้อนได้เดือดร้อนอันปราศจากความอาฆาตพยาบาทจองกรรมจองเวรซึ่งกันและกันวันนี้เวลานี้ขอความสุขอันสมบูรณ์อันประจักษ์จากสิ่งเหล่านี้บังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายทุกวันทุกเวลาตลอดกาลนานต่อไปนี้จะได้เทศธรรมมหาจาตุเวสสันดรชาดก13กันคือพ่อแม่พี่น้องศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายฟังถ้ามหาจาตุนี้ปกติเพิ่นจะเทศวันกับคืน24 ชั่วโมงเพิ่นจะนิมนต์ทุเจ้า13 วัด13 ตนมาเทศตั้งแต่5 โมงเมื่อเจ้าวันนี้จะไปแล้ว5 โมงเจ้าวันพุธฟังกันเต็มที่เพิ่นจะนิมนต์ทุเจ้า13 วัด13 ตนมาเทศตนในพุธหนึ่งอาตมาหันว่าใจเวลานักลำไปใจคนนักลำไปมาเดียวของเขาว่าเสียพลังงานไปมากถ้าเราจะไปฟังวันกับคืนหรือนิมนต์ด้วยเจ้า13 ตนมาเทศบางตนก็เทศม่วนบางตนก็เทศบ่ม่วนจะเป็นเหตุให้เฮาบ่เข้าใจที่เพราะสำเนียงการอู้กันจานั้นมันเหมือนกันหรือว่าบ้านเมืองบางตัวก็อย่างบ้านเมียงอย่างอี้เป็นต้นเพราะนั้นอาตมาจะรวบรวมจาก24 ชั่วโมงมาเหลือประมาณสัก2 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงป่ายสัก60 นาทีย่อขนาดดักจาก24 ชั่วโมงมาเหลือ2 ชั่วโมงกับ60 นาทีว่ามีฉบับใดจะฉบับย่อแบบกระเป๋าหิ้วแบบนี้จากดูเจ้า13 ตนย่อลงมาเหลือตนเดียวเลยตุ้ยไปหน่อยเพราะมันย่อนักลงไปแล้ววิธีการเทศจะเทศแบบประยุกต์คือจะอธิบายจะเล่าเรื่องเก่านะแล้วมาเป็นคำบรรยายทำไมถ้าเอาเทศเป็นเสียงทำนองนั้นมันจะมาแล้วก็เมินลงไปคนเทศคนเดียวหลายรถหลายเรื่องมันกินฟืด จะเทศแบบประยุกต์คืออธิบายไปเสียงน้อยพ่องเสียงใหญ่พ่องซ้อนกันพ่องม่วนกันพ่องเพราะธรรมมหาจาตุนี่เปิ้นจะแบ่งไว้เป็นอย่างทำทุจกมหาราชนกรนี่ใจทุเจ้าเสียงใหญ่ทำกุมารบันมาทีชักตินี่ใจเสียงน้อยแล้วก็ทศพรหิมพานต์ใจเสียงธรรมดาเป็นเรื่องส่วนตัวของใครของมันท่านสาธุชนทั้งหลายอาตมาให้ทำความเข้าใจเรื่องประยุกต์สำหรับคนยุคนี้สมัยนี้อาตมาว่าบ่มีปัญหามันมีปัญหาสำหรับคนเฒ่าคนแก่บางคนเพื่อนฮ้องว่าซุกหมวกกันน็อกที่ว่ากันนอกนี่คือหมายความว่ามีทิฏฐิถือตัวอยากจะใครฟังแบบเก่าอย่างอี้บ่ม่วนบ่ชอบนี่คือคนเฒ่าที่บัดทันสมัยไม่ยอมประยุกต์กับไผทั้งตัวก็ประยุกต์แล้วก็หูคิงอุ้ยนี่ชอบของเก่าว่าถามอุ้ยไปเวียงอุ้ยนี่จะได้ไปขี่รถแล้วแต่ก่อนอุ้ยนี่จะได้อุ้ยเตียวแล้วประเดี๋ยวอุ้ยยังมาเตียวอย่างแต่ก่อนเนี่ยคือบอกเข้าใจเรื่องนี้บัดทันสมัยที่ว่านี่
เขาจะว่าก็โคตรเอาเพราะคนเท่ามีเนี่ยมีทิฏฐิเปิ้นว่ายูโคกขึ้นเขาสอนคนเท่าละทิฏฐิเนี่ยเนี่ยถึงมันมีไผเพราะนั้นให้ทำความเข้าใจสำหรับคนเฒ่าคนแก่ว่ากูย่างมันไปยุกไปหมดแล้วแม้แต่คนเฒ่าก็ไปยุกบ่รู้สึกตัวบ่ได้ไปหู้อย่างใดคนเฒ่าไปยุกคนเฒ่าตะก้อนนี้บ่มีเขี้ยวร่อนแล้วก็แล้วไปบ่วอลี่คนเฒ่าบ่เดียวนี้ร่อนแล้วเอามาใส่ทันเท่า50-60เขี้ยวเต็มปากอันเนี้ยเอาจึงเอาว่าคนเฒ่าประยุกต์ปากอันเก่านะเอาเขี้ยวใหม่มาใส่เขี้ยวญี่ปุ่นมันตายเมื่อสงครามโลกครั้งที่2ระเบิดลงที่จังหวัดฮิโรชิมาคนมันตายเขี้ยวเหี้ยเบิ่งเพื่อเลยมาขายบ้านเราคนเฒ่าบ้านเรามาใส่เต็มปากเนี่ยอุ้ยวันนี้วันอะไรอย่างวันซิดเที่ยวญี่ปุ่นนั่นน่ะเนี่ยคนเฒ่าไปยุกเต็มตัวเลยเต็มเป่าเลยคือเพิ่นมีทิฏฐิเรื่องเพิ่นถือตัวบูซึกตัวทั้งที่ตัวก็ไปยุกนั่นอยู่แล้วใส่เขี้ยวใหม่อยู่แล้วก็บูซึกตัวเนี่ยใครเอาของเก่าอย่างเดิมบ้านเมืองมันพัฒนาแล้วอันคนเฒ่าไม่ยิงก็ยังแควนนะมอกวันศิษย์เนี่ยคนเฒ่าประจายเนี่ยสวกเราถามจัดดีเวยยุระแดง73กลัวเขี้ยวลุดยันโชยันกลางเส้นมีแล้ว72นี่73แก้เรือนนานสีเตือเดือนจีปีใหม่ละอ่อนไปดำหัวคนเฒ่าคนแก่วัยอุทโธคือผู้เจริญด้วยวัยปานป้อนละอ่อนนะที่จะยิ้มใส่พ่องวันนี้วันดีปีใหม่ยิ้มนี่อ่ะนี่ของเล่นยันโชยันกลางเสละอ่อนโผเขี้ยวหลุดติกันโตสังการปีเขาล่วงไปแล้วปีใหม่แก้วของงานวันแบบนั้นกำมังมาตีกำมังมันโนกำมังเนี่ยไปยุกแล้วนั่นยันเกี่ยวยันกลางเลยทุกเจ้าก็มีหรอกใส่เขี้ยวใหม่เพื่อไปตานกันเข้าคนทางเหนือเขานี่นะมันจะได้เขาใครเลิกประเพณีนะคนเดียวตานกันเข้า5 ขันดาเป็นขันเอาไปเกนึตุลุงปั่นปอนด้วยขันน้องคิดพอ10 คน50 ขันปั่นปอน50 เตื้อถ้า20 คนปั่นปอน100 เตื้อมันไปสู้ได้ยังไงนี่เอารวมกันปั่นตัวเดียวเพราะเวลาแต่ก่อนกับเวลาบเดียวมันเหมือนกันเนาะแต่ก่อนนี้เวลาเหลือเฟือยามหนาวนี่หิงแดดกระงกกระงักมาเดียวนี่หิงมาได้เพราะเวลามันน้อยเอาไปรวมกันนะเพราะคนมันนักขึ้นเนี่ยตานเข้า5 คนก็รวมกันคือเขากินด้วยกันคนนึงกินด้วยกันผีมันก็กินด้วยกันโอ้นี่ของเกินน้องไปเสื้อนาคันเต้บุตรวดาคันตานพอเกิดไม่เกิดขันปั้นด้วยขันเข้าเงี้ยก้อนแกงกระด้างเงี้ยห้องมาแต่งร้ายอย่าเกมว่าตองปั้นเนี่ยเมี่ยงเนี่ยอมมุลี2 เบ้ากูปั่นปอนน่ะกูระเบียมันจ้านานได้กินเอารวมกันฮะเนาะถ้าไปโดนดูเจ้านุ่มนี่เป็นยังสู้ไหนสู้ได้ดูเจ้าเท่านี่กะใส่เขี้ยวใหม่ปั่นป้อนกันเข้าปั่นเข้าไปเข้าเขี้ยวรูดเลย
ถูกก็ลิ้นกำไม่หรอกขึ้นแม่แหงช่วยแม่แหงไฮโดรลิกมันกระดกกันคนเดียวปันป้อนหมูมุ่นใบหมูมุ่นเงาเลยนักฐานดะเดะดะนะตูนดาดะเดะลุนแรงเดะมีครูบาตัวหนึ่งเขาแกงงูนไปทานเพื่อก็เจตนาดีเนาะเพื่อว่าจะว่าเงื่อมันถูกนะเพราะอย่างปากเขาอู้ถูกเนี่ยเพื่อว่าแกงงูนเนี่ยกินกับข้าวบะล้ำถ้ากินเล่นในล้ำเนี่ยตุลุงกับเพื่อนเนี่ยเคี้ยวใหม่อย่างว่านะอย่างโน่นนี่ติ่นเล่นนะเนี่ยโคตรเพื่อนเอาแกงงูนไปทานถามว่าติ่นเล่นเพื่อนว่ากินเล่นติ่นเล่นอันเนี้ยมันประยุกต์เมื่อบ้านเมืองมันประยุกต์อย่างนี้แล้วก็ต้องตามต้อยตามสมัยกลางเวลาเขาจะไปเต้แถมน้อยก็บ่ได้ทำนี่แถมสัก50 ปีละอ่อนแถมน้อยก็ฟังหูเรื่องเขาจะไปเต้สมัยก่อนเมื่อ50 ปี30 ปีแต่ก่อนก็หูเรื่องเนี่ยมันเหมาะสมตามการตามสมัยของไผของมันในสมัยก่อนบ่มีพัดลมก็นอนตำจานตำมันหยังมาเดียวนี้มีพัดลมก็นอนในบ้านในจองนอนหอนอนเฮือนอันนี้เอาห้องว่าประยุกต์ผสมเข้ามามันสมัยยุคเนี้ยยุคบัดเดียวเนี่ยของห้องว่ายุคเทคโนโลยีคำว่าเทคโนโลยีนี่เอาไปถามเขามันประมวลเข้ามาคือมันเข้าใจง่ายๆมันหมายความว่าอย่างไรถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆว่ายุคเนี้ยคือยุคเอาของยากมาเป็นของง่ายเรื่องเหมือนเนี้ยเทคโนโลยีกูยางแต่ก่อนมันยากเขาจะไปง้อไปเวียนก็ต้องตี3ตี4ตามแค่5 เปียด5 บุงไปถ้าของมันนักก็ใส่ล้อไปกว่าจะไปถึงง้อถึงเวียนกับพวกเที่ยงพวกฝ่ายมาเดียวนี้เหมือนจะอย่างนั้นไปเมื่อใดก็ได้เวลาใดก็ได้เอาของยากมาเป็นของง่ายเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วการเต้ทำคือพอออกไม่ออกพี่น้องทั้งหลายเข้าใจไว้ก็ต้องเอาของยากนั่นนะมันแปลว่าจังใดมันจังใดจะได้ที่เขาบอกเข้าใจแต่ก่อนอย่างแต่ก่อนเนาะมาได้พระโยชนะเนี่ยไปอู้ดอ่อนฟังหูเรื่องพระโยชนะคือไอ้หยังถ้ามาแปลไปเดียวมาได้ประโยชน์ประโยชนะเนี่ยว่ามันหลายเต็มตัวไปเลยอย่างนี้มันก็บตันละว่าแต่ก่อนก็บตันว่าแถมน้อยก็บตันมาตันประเดียวเนี่ยของเขาว่ายุคเทคโนโลยีเมื่อเป็นอย่างนี้ทำก็จะเป็นจะต้องคือมันเอาของยากมาเป็นของง่ายแต่เขาบอกห้องเทคโนโลยีห้องว่าธรรมโลยีจะเข้าท่าหน่อยของยากมาเป็นของง่ายใครเป็นผู้เอาธรรมโลยีมาเผยแผ่เพราะสังโฆโลยีพระเจ้าก็เลยเป็นสังโฆโลยีไปในตัวนี่เอาของยากมาเป็นของง่ายเพราะคำว่าธรรมะแปลว่าคำสอนอยู่แล้วธรรมมหาจาตุนี่คือเป็นคำสอนอยู่แล้วเมื่อคนเขาบอกเข้าใจเพราะสอนโก้งบอกเข้าใจเขาก็ต้องสอนเต็มตัวเมื่อสอนเต็มตัวเนี่ยมันจะมีอยู่ในธรรมมหาจาตุเพราะฉะนั้นอันใดเป็นคำสอนฟังแล้วอย่าไปโคดฟังเอาไปสอนตัวเก่าบางคนบอกเข้าใจจังโคดขนาดอาตมานี่ยังโดนแซวคนขี้เล่าให้ลงอยู่นอกตั้งนอกคนแซวกินก็ปุ้นเดี๋ยวพอตุ้ยน่าพอบีบบุญมาอวดหลวกเลยคอยย่าหมูมัดเมาเรื่องเอาสวรรค์เนี่ยคือมันบอกเข้าใจก็กำสอนไปยี่ได้มันก็ต้องสอนกันพ่องเพื่อสอนเรื่องเล่าเรื่องยานก็ได้พิจารณาโคขึ้นมาเนี่ยถ้ามีคำสอนนี่พอออกไม่ออกอย่าไปโคดฟังคือเข้าใจทุกเจ้านี้มีหน้าที่อย่างเดียวคือสอนให้หูว่าอันนี้เป็นบุญอันนี้เป็นบาปอันนี้ดีเนี่ยดีทำบดีเนี่ยบดีทำ
อันนี้มันเดือดร้อนตัวเองมันเดือดร้อนคนอื่นนี้สอนว่าอย่างเงี้ยแต่จะสอนให้ตัวเก่าลวกนี่มันตึงสอนมาได้ทุกเจ้ามันก็มือกับหมอนั่นเนาะเป็นโรคกระเพาะเอายาคือกินอันนี้เนี่ยยาแก้โรคกระเพาะกินเข้าแล้วกินเนอะกินหลังอาหารอันนี้กินก่อนอาหารอันนี้กินก่อนเข้านอนอย่างเงี้ยเพื่อจะบอกอย่างเงี้ยเขาก็ไปกินคนเดียวหมอบ่ใจเอาไปเต๊กเงี้ยปากคำบ้านบ่ใจอย่างนั้นกินเอาไปของมันบางคนบอกเข้าใจเอากินบ่ถูกมุ่งบ่ถูกเรื่องมีไม่อุ้ยคนไปคลินิกเป็นโรคกระเพาะหรอไปแบบบ้านกำเดียวซดไปวัดพุ่นแล้วลูกมันถามแม่ไปไหนแม่ไปกินยาเคยแม่ยังมากินบ้านนี่น้ำก็มีบ้านหมอบอกคือกินหลังวิหารเพื่อนที่กินหลังอาหารน่ะมันเล่นกินหลังวิหารนี่บอกเข้าใจคนฟังทำบอกเข้าใจไปเป็นส่วนมากนะตุเจ้าเต้กับว่าตุเจ้าด่ามันไปตีความหมายคนเดียวหมดนี่อยู่บดายไปด่าไปนี่อย่างซอกหาเรื่องใส่ตัวกินก็กินก็เปื้อนไปด่าไปนี่อย่างมันต้องมีหรอกเตือนเขาเล่ลาเต้เรื่องการเล่นการเล่าไงอย่างนี้มันบดีเงินเขาเข้าของได้มาทั้งใดมันหมดมันเสี่ยงหาว่าตุเจ้าด่าบางทีเมียด่าเพียอยู่ไหนก็ได้ยินหน้าสวยถึงวันไปเตะเผียวคือเผียวแปรแต่งจมวันนี้สวยบ่อยเมียฮะเตะทำเมาะเอาเมียไปจุดเจ้าเนี่ยคือบ่เข้าใจตุเจ้าเตะว่าตุเจ้าด่าบางทีเมียด่าเพียหาว่าเมียเตะเนี่ยคือความบอกเข้าใจของคนสอนให้หูนี่ได้สอนให้ลวกบ่ได้บัดถ้าว่าตุเจ้าบอกว่าพ่อครูเจ้าคุณหลวงพ่อหลวงไอ้ยางครูบาอาจารย์ก็จ้างเถอะมันถึงสอนให้เขาลวกบ่ได้พ่อก็สอนให้เขาลวกบ่ได้แม่ก็สอนให้เขาลวกบ่ได้จริงๆนะก็แชมป์โลกพ่อมันเป็นแชมป์ก่อนแม่มันเป็นแชมป์ก่อนไม่ใช่เป็นแต่ลูกมันเป็นเพราะไอ้อย่างเพราะมันสอนตัวเก่างูนั้นก็มูเทนมูอย่างเขาก็เพียงแต่บอกคืออันน่ะถ้าตัวเนี่ยแต่ลองไว้กันเตะแรกซอกใส่แรกลองไว้กันอันนี้คือตัวเก่าจะหูตัวเก่าสอนตัวเก่ามีกรรมสุภาษิตขณะนี้พี่น้องท่านผู้ฟังก็กำลังรับฟังรายการสาระสปะโดยเก้ากับผมพระหลวงสว่างธาตุอินจันทร์บ้านตาลองขี้ควายตำบลสันติเสื่อมอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่จากสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมขึ้นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์จากวัดฝ่ายหินวันนี้เราอยู่ด้วยกันถึงตีหนึ่งพี่น้องท่านผู้ฟังอยู่ด้วยกันถึงตีหนึ่ง ก็มาฟังข่าวส่งมาเมื่อละมาได้อ่านเฮ้เปิ่นตะกี้นี่ทวงมา เมื่อใดจะอ่านข่าวเฮ้ยแม่ฟังว่ะ การอยู่ร่วมกันก็ต้องมีฮักหูจักโอบอ้อมเจือจานยามเปื้อนเดือดร้อนหรือว่ามีการฮือประสานช่วยกันเตรียมตุ้มคนละไม้คนมือฮือการโอบอุ้มบดีละตุมขว้างสัตว์ยามเปิ้นมีประชุมในกลุ่มตามนัดต้องหัดใจกว้างฟังคนบ่มุทุลุอย่างไรเหตุผลแต่ต้องอดทนฟังคนอื่นอู้เฮาจะหันโตยหรือว่าบ่สู้ก้อยทึกตองดูที่จันอย่าเอาแต่ใจของตนเองนั้นคัดคอหมู่หั่นเลยไปเอาเสียงส่วนนักมาตัดสินใจ
เคารพวินัยเปิดใจให้กว้างบาพิษเถียงกันให้มันแตกบ้างจักนำไปสู่ทางย่อยยับมีการงานใดห่วมใจกระชับเหมือนกับพวกพึ่งแป่งหางถึงตัวน้อยนิดบ่คิดกลัวหยังมันรวมพลังกันอย่างแข็งกล้าหากมีศัตรูจู่โจมเข็นฆ่าก็กูกันมาห่วมฮบลายแห้งลายหัวลายตัวสมทบประกบกันมาล้อหรือจะเปรียบคล้ายไม่ได้ป่านปอที่เอามาทอหรือเอามาฟันลายเส้นเป็นใจลายใจเป็นกันความเหนียวของมันก่อนนักถ้าหากหมู่เฮามีความพร้อมพักสามัคคีมั่นกลมเกลียวหมู่บ้านของเฮานั้นก็จักแน่นเหนียวลอมเป็นหนึ่งเดียวแข็งแรงเตี่ยงมั่นไผมายุยงอย่างอี้อย่างอั้นก็บ่มีวันแตกแล้วเอากันเป็นกันสานใจน้องน้าวกันคนต่างด้าวลูกหลานหากแตกแยกกันในด้านความคิดผิดเถียงต่อต้านนินทาฮือฮักกันเตอะจักอยู่สุขีตีขาเหมือนกันตัวบ้านเหมือนกันตัวบ้านและนายเหยอันนี้ก็มาเหมือนกับข้าวเรื่องความสามัคคีพี่น้องท่านผู้ฟังแต่ว่าคนแต่งคนละคน คนละคน นักปราชญ์หรือว่าคนผู้รู้เนี่ยทุกคนพานสรรเสริญโบราณอาจารย์เพิ่นบอกว่าอันนั้นน่ะมันกำลังดื่มยาพิษต่อหน้าสรรเสริญรับหลังนินทาเหมือนดื่มยาพิษในหม้อน้ำผึ้ง มีอยู่กันหนึ่งที่เฮาตั้งหลายพึงสังวรพี่น้องท่านผู้ฟังสังวรก็คือนึกไว้จังหูจักคนใจดีเมื่อเฮาใจงานเขาจะหูพี่น้องดีก็ต่อเมื่อเฮามีภัยจะหูจักเปื้อนจักฝูงดีก็ต่อเมื่อเฮาประสบความวิบัติจะหูจักภรรยาดีก็ต่อเมื่อเฮาสิ้นเนื้อประดาตัวต่อเมื่อเฮามีหยัง ถ้าลองลูกดีคนเฮาทั้งหลายเนี่ยมักจะอ้างว่าพ่อว่าพ่อกับแม่ถ้าลูกเต้าแย่ก็เดี๋ยวก็มีเรื่องนั่นก็เดี๋ยวก็มีเรื่องนี่ก็เดี๋ยวก็ไปติดยาก็เดี๋ยวก็ไปกินเหล้าข้ามพ่อข้ามแม่โตดครูบาอาจารย์บ่พ่อบ่ก้อย อันนี้ก็เลยเป็นเรื่องธรรมดาแหละพี่น้องท่านฟังมันจะมีเกิดขึ้นในสังคมของคนเราทั้งหลายเนี่ยครูบาอาจารย์นี่จัดว่าเป็นผู้ที่มีความดีงามสุดยอดสามารถสอนละอ่อนตั้งแต่โมโหอย่างซากอย่างไปจนอ่านออกเขียนได้การสอนละอ่อนเนี่ยพี่น้องท่านฟังประหลวงก็ไปสัมผัสละเกิดเป็นการอบรมไปสอนตัวเมืองบ้อง โอ้มันแจ้ธรรมดาแต่ยอมรับครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่อยู่จนเกษียณอายุเขาไปอยู่ 2-3 เตือบได้แทบพด คนปรารถนาลามกคือคนกำลังตก
มอละ6ถึงเป็นทำตัวให้ดีวันละนิดหน่อยคือการคิดเอาน้ำดีไล่น้ำเสียหรือว่าไล่น้ำเน่าคนไหนถ้ามีจิตใจขี้อิจฉาริษยาคนอื่นริษยาเปิ้นคนประเภทนี้เป็นห้องว่าเอาไฟมาเผาตัวเก่าแม่น้ำถึงแม่ยังมีโอกาสแห้งได้แต่ราคาตัณหาของคนเฮายิ่งเมินไปนานวันไปก็ยิ่งมีนักความดีบ่เคยเนี่ยเคยทำแล้วจะไปเรียกร้องเอาความเป็นธรรมจากไผนี่สุภาษิตคติเตือนใจพี่น้องท่านฟังเพิ่นเขียนมาให้คนที่ว่าหันแก้ตัวคนที่ว่าบดีมีที่ทินะพี่น้องท่านฟังแม่นว่าเขาจะยกแผ่นดินนี่มันถึงหมดก็เป็นประโยชน์กับคนประเภทนี้ความดีก็ทำกรรมดีก็ไปสร้างแล้วอ้างจะไปสวรรค์บุญ เนี่ยมันมีหลายรูปแบบคนที่บ่เคยผิดพลาดคือคนที่บ่แย่อันหยังคนที่บ่แย่อันหยังนั้นตึ้มมีปัญหาโลกคนที่ปัญญาการนักกับปัญหานักยิ่งแย่นักไปเรื่อยๆก็มีปัญหานักปฏิทิกเพราะมันเป็นของคู่กันครูบาอาจารย์บ่บอกปัญหามีไว้ให้แก้ปัญหาอย่างต่างๆเนี่ยมันต้องมีเป็นธรรมดาเขาเกิดมาเป็นคนเนี่ยจะมาให้มันมีอย่างเริ่มตึงมีเข้าตำราที่เปิ้นน้องว่าตามไม่น่าเพราะหน้ามหารพอไปใจหูว่าวันหน้ามันจะเกิดอย่างขึ้นการที่คนเฮามองตัวเก่ามหันเพราะว่าบ่มีการพิจารณาตัวเองพอกล้าคนอื่นหรือแปลได้แบบหนึ่งก็คือเฮาบ่สามารถที่จะยังรู้ว่าในวันข้างหน้านั้นจะเป็นอันหยังจะมีอันหยังเกิดขึ้นกับตัวของเฮารู้วันเกิดบ่รู้วันตายครูบาอาจารย์เพิ่นกล่าวไว้ว่าเฮารีบทำความดีเป็นผู้ใหญ่ผู้นำก็เข้าวัดเข้าวาฟังเทศน์ฟังธรรมรักษาศีลภาวนาเป็นนักเรียนก็ให้มันขยันเล่าเรียนหนังสือจะได้มีอนาคตที่ดีอย่ามัวมองแต่คนอื่นฝ่ายเดียวต้องพอตัวเก่าพ่องจะไปลืมตัวปัญหาที่มันเกิดขึ้นหนึ่งวันเนี่ยพ่อคนเฮาลืมตัวพี่น้องท่านฟังถ้าคนเฮาบ่ลืมตัวเนี่ยช่วยกันแก้กรรมเดียวนะอันนี้คนเฮาไปลืมตัวมันเลยแก้เนี่ยมาฟังธรรมต่อฟังธรรม13กันโดยหลวงพ่อพระครูทองหรือว่าพระครูโสพลบุญญาภรณ์อดีตเจ้าวาดวัดโสพณารามอดีตเจ้าคณะอำเภอแม่ริมเมืองเชียงใหม่ฟังมันถึงบักใกล้ได้สาระโดยพี่น้องท่านฟังขอเชิญฟังครับคนไทยเป็นว่าอย่างนี้นกยุงมีแววตาไม่รู้หายหนามไม่เสี้ยมปลายมันแหลมเองไพ่จำได้เราไปสอนดูเก่าถูกต้องเลยลูกไก่ลูกนกลูกกาลูกเป็ดลูกอะไรอย่างกระจ้างเลยสัก10ตัวเอาไปสุ่นกันท่านตัวแดงๆเหลืองๆตัวน้อยๆนะใครรู้ว่าตัวใดเป็นลูกนกยุงนะพอที่แววตามันเลยจะเป็นแววตาของมันอันนี้คือลูกนกยุงเนี่ยน้ำบะโอ้น้ำบะปิ้นน้ำแบบอย่างสะปะสะปื้นที่มันเป็นน้ำที่ปักมือเขาน่ะมันมีเลี่ยมมันถึงเลี่ยมคนเดียวมันอันเนี้ยนกยุงมีแววตามีรู้หายน้ำไม่เสี้ยมปลายมันแหลมเองเพราะฉะนั้นคำสอนนึงเอาไปสอนถูกเก่าเอาไปสอนถูกเก่าขึ้น
ไปเลี่ยมคนเดียวตึ้งนี่ไปเลี่ยมเอาอย่างว่าก็เลี่ยมคนเดียวถ้าเอาไปสอนโลเก้าตึ้งมีไปสอนแล้วกำบ่เก่าอันหนึ่งนะเจ็บจับใจได้เนาะไม่ใช่เจ็บใจจับใจมันถูกได้นะเพิ่นว่าจะได้คนอย่างแล้วบ่ต้องไปสอนยิ่งหีดแมงจรไปสอนมันเต้นนี่ลองไปพอเด้อจะหีดแมงจรมันไปสอนลูกมันซะเถอะมันดึงเต้นคนเดียวลองมาสอนเต้นด้วยตัวเต้นอย่างนี้ได้ไหมล่ะเต้นอย่างนี้แม่นเลยบ่ถึง5 นาทีไก่ซับไปหมดออกมาเต้นเลยตามันดึงพอมาอย่างนั้นแล้วนี่มันเต้นคนเดียวมันจะค้าขายได้ขาดทุนก็กำไรเท่าใดก็มันดึงหูมันออกจากจิตจากใจมันและทำกรรมหนึ่งอันนี้หนักหน่วงพ่องเป็นสุภาษิตนะถ้าเราบอกเข้าใจว่าเปิ้นด่าความจริงใช่ด่าเปิ้นว่าใดคนจะลวกเขาอ้อมปอกถ้าจะลวกเขาอ้อมปอกคือลวกมันนิดหน่อยถ้ามาลวกงอกเต็มหัวก็ลวกอันนี้คือกรรมของเปิ้นตึ้งบุกวัวไปโคตรไปเกี้ยคนตะกอนเปิ้นสอนแต่แล้วมันเป็นความจริงเลยนะหันแล้วนะหันกับตาเลยคือเป็นหมาแล้วก็เล่าอยู่ในขวดมันดีกรีเท่าเดียวกันคนก็กินด้วยกันอยู่หันมุนหมดออกพอเลิกไปแล้วเปิ้นถึงบ้านหมดเลยไปนอนกับลูกกับเมียเสร็จมันยังบ่ถึงเถอะเหี้ยกลางกองอาบน้ำดินขวัดนะหมาเลียปากแจ๊บๆอีกหาว่าเมียมันห้องกินข้าวกินเตอะถ้ามากินเตอะเนี่ยมันมาสอนตัวเก่าหรอกมันต้องกินนักล้ำไปกินจนพวกเหี้ยมากแล้วไผจะไปสอนตัวยังกินแต่กินว่าในศาสนาของเฮานี่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่ห้ามหรอกกินเหล้านี่เพิ่นบ่ห้ามหรอกในศีลข้อที่5ที่เรารับไปได้คิดว่าสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีถ้าเอาจะฮู้ บาลีตัวเนี้ยคำว่าเวรมณีเนี่ยให้เว้นจากหรอกให้เว้นจากการดื่มสุราและเมลัยเพิ่นว่าอีโลกให้เว้นนะไม่ใช่ห้ามนะเนี่ยเว้นกับห้ามนี่มันเหมือนกันนะห้ามเข้าเนี่ยเข้าบ่ได้ถ้าเว้นนี่มันเข้าได้นี่มันมีแถมประตูที่เข้าได้เนี่ยเว้นเข้าได้ห้ามนี่มันตายอันตรายเนี่ยคือจำไว้บางคนบอกเข้าใจในเรื่องคำสอนศาสนานี่ศาสนาพุทธปัญญาอ่อนเขาก็ว่านะเขาได้ยินโอ้บ่ม่วนใจไม่ใช่ว่าตัวเขาม่วนใจบ่ม่วนเพิ่นคือบ่ฮู้เลยว่าเพิ่นห้ามฆ่าสัตว์ห้ามดื่มสุราห้ามได้หรือแค่นี้ก็เป็นศาสนาได้ว่าปัญญาอ่อนอันนี้เขาช่วยกันพระพุทธเจ้าเพิ่งมาได้ห้ามตัวเองนะบอกหูเรื่องอย่างเพื่อว่าให้เว้นนี่ให้เว้นจากการดื่มสุราและเมลัยถ้ามันเว้นบัดได้นี่จะได้เขามาตั้งสองหน้าสองตาละก็น้ำยายใหญ่ยาจริงๆนะเขาต้องว่าคือกันมันถูกต้องไงมันเว้นบัดได้ก็กินอันนี้ของเกินน้ำไปกินจนแกะบะตอมเสื้อเหี่ยวเตียวเปียบะตกบะเสียงเนี่ยพอจำเลยอย่างฆ่าสัตว์ในผู้ใดเจ้าก็บ่ห้ามเพราะจะได้เพราะว่าบางทีมันจำเป็นนะอันตรายเกิดขึ้นแล้วสมมุตินะว่ามีภัยคนใดคนหนึ่งเขากำลังนั่งเนี่ยการดูเขียนหนังสืออยู่แล้วก็ลูกเล่นฮะขึ้นเงินมาบีบคอลูกเขาอย่างเงี้ยแล้วเขาจะเว้นได้วะเนี่ยนี่อย่าได้ก็งันบีบคอลูกเขานั่งภาวนารับใจสัตว์ทั้งหลายอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยเราเนี่ยได้วะมันเนี่ยพอออกไม่ออกเขาบ่งูหลายว่าพระพุทธเจ้ามันห้ามมาได้มันจะฆ่าลูกเขาเนี่ยเขาก็จำเป็นก็เขาก็ตายกับมันตายสองอย่างเนี่ยมันเว้นมาได้แล้วมันเป็นอย่างนี้เรื่องแต่นะธรรมะนี่ม้วนฟังแล้วก็ม้วนแน่งฟังแน่งม้วนนี่อร่อยทุกคำ มันเป็นอย่างนี้เข้าใจอย่างนี้แต่เพราะนั้นมันเว้นมาได้ก็กินเว้นมาได้ก็จำเป็นต้องฆ่าต้องแกงกันนะ
ไล่ไหนไล่นั่นเหมือนมันเว้นมาได้เพราะจะได้ผู้ใดเจ้าถึงบะห้ามไม่ให้ดื่มสุราเลยห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์เลยเพราะอย่างเพราะคนนี่มันห้ามมาได้มันมีเทวบุตรเทวดาจะได้มาห้ามคนมันมีภัยสักคนนอกจากตัวเฮาห้ามตัวเก่าเฮาเพื่อนบอกหมอเพื่อนบอกว่าลุงมาเดียวเนี่ยปอดลุงเหลือ15%นั่นน่ะเหลือ85%มันพังไปแล้วนะลุงกินตึ้มมาได้เนื้อเหล้านะถ้ากินเหล้าลุงตายอ่ะมาแถวบ้านเอาอยู่ไม่ใช่ปอดหมอไว้เนี่ยปอดลุงไงอ่ะกินแต่ก็เอาแต่เนี่ยขนาดหมอห้ามแล้วอย่าไปห้ามไผ่พ่อออกแม่ออกโยมทั้งหลายมอกอย่างเงี้ยอย่างทุกเจ้าเทศเนี่ยเขาก็บอกห้ามผู้ใดเจ้าผู้ก็บอกห้ามนอกจากเขาเทศหรือฟังอ่ะแล้วเอาไปห้ามตัวเก่าไปมัดจิตมัดใจตัวเก่าเนี้ยพอจะอู้ได้เพราะนั้นเหล้ายาป่าปิ้งนี่ก็เหมือนกันกินงอกหัวหายพอดีเนี่ยบางคนมันเป็นอันงอกเต็มหัวแล้วก็ยังเหี้ยกลางกองหักก็รอ3 คนหมูจากเดือนสักคนเนี่ย เมาเหล้าด้วยกันอยู่ต่างจังหวัดอย่างว่ากูเตื้อนะอย่างนั้นยินกูเตื้อนะเดือนออกมาเพอเลอไอตัวนั่นถามก่อนอันนั่นเคียงว่าเดียนกับตะวันบะ ไอตัวนั่นก็เมาอันนี้ฮะว่าตะวันวะมันใจเดินนี่นะแต่วันยังออกมาคืนเนี่ยเที่ยงเกินฮะแต่วันเดือนแต่วันเดือนน่ะแต่คนลำคาญเนาะตัวเปิ้นไปฮะสู่เที่ยงยังกันบ่เนี่ยสู่เที่ยงยังกันคนนั้นก็ว่าอันนั้นแน่หาว่าเดียนก็ไอ้นี่มันว่าตะวันน่ะแล้วเคียงว่าหยังหาไปหูจะได้ให้หามายังหามาใจเจ้าบ้านนี้รู้บ่แล้วจัดหมดก็เดือนบ้านมันจะหน่วยอย่างใดเดือนแก่นเดียวกับดึงบ้านมันห้ามใจเจ้าบ้านนี้เล่มหูจักเดือนอันเนี้ยคือบทสอนตัวเก่าจ้าตำรวจเมาเหล้าตาเท่าละว่าจะเกษียณแล้วหรอกเขายับไปกับขี่ละออนน่ะละออนก็เมามันก็เมาอย่างเดียวกันยับได้ไม่กับขี่ไม่เอาวะละออนก็มีครับมีเอามาพอมันก็เมาน่ะซ้ำไปซ้ำมาไปได้ยาแก้ปวดเลยเนาะยาแก้ปวดหายแล้วนะถึง2แล้วนะมันยืดมันพอยาแก้ปวดปิ้นไปปิ้นมามันเมาเหล้าตามันลายเอาไปบ่ะไม่รอจำนี้บ่ถ้ามือกำกลางถ่ายหูยาแก้ปวดเป็นใบขับขี่ไปใบละเป็นอย่างเนี้ยนักเรื่องมันนักเนี่ยเพื่อนห้องว่าถ้าบลวกงอกเต็มหัวกูบลักถ้าลวกมาพออ้อมปอกคือมันสอนตัวเก่ามันหูนักหันนักได้ยินนักมันก็สอนตัวเก่าแย่นี่ไม่พอละอ่อนมาเดียวกับละอ่อนตะกอนเมื่อเขาเป็นละอ่อนเนี่ยคิดกันเลยคนละเรื่องเลยอายุมอกเฮาอายุ7 ขวบ 8 ขวบ A B C D E F เฮานี่บันได้หรอก7 ขวบ 8 ขวบประเดียวในขี่รถเครื่องเกียร์อย่างงูมดโอ้แม่ไหวน้องพระท่าขี่ไว้ก็ไข้ไว้น่ะก็ซื้อมาขี่แม่ถ้ามันไข้ไว้ก็เตียวเอากะมาดูมันลวกหมอกใด7 ขวบ 8 ขวบขี่รถเครื่องแต่บ้านนอกคุณนะในเวียงมันยังบอกว่าผิวเผาแล้วสมัยเขาตะกอนเนี่ยคนเฒ่าคนแก่ตั้งแต่อายุ50 ปีเขาได้ขี่ว่าคนเครื่องถ้าเมินจะเถิดไม่ใช่ดูแควนตัวเก่าขี่ก็มาการกล้วยเหาะขึ้นเหาะล่องปืนอย่าบ้องล่องปืนโกนมี5 นัดพ่อง4 นัดพ่องนั่นน่ะตอนขี่ม้าอิดยิงปืนแล้วล่องไกลขึ้นไกลเอาคำเดียวนะยิงคำเดียวว่า
รับเขียนมาตัวห่างฮักห่างเฮียงนู่นจ็อกกี้นี่เหงือกแตกเหงือกแข็งมานี่ไปแว่นตาแว่นเตอก็ไปจะมีอย่างเดียวใจหน่อยพักขี้เล็กกันน่ะที่มันแห้งๆนะงอกงงๆนั่นเนาะขี้งูตัดแกนตายเอาแพงแว่นตาสู้ละอ่อนบันได้เลยเนี่ยหลวงพ่ออ่องปอกมีลายหนึ่งนะมันใครทดสอบว่าลูกมันIQสูงมากได้ใครหูละอ่อนใหม่นี่นะแม่มันทดสอบเอาเหรียญบาทเหรียญ5กับใบซาวยายมาฮะจำลูกมันเอาออกจะเอาวันใดนี่ถ้าเป็นเฮานะเขาจะเปียใบซาวแล้วหันก็อันนี้เราออน3 ขวบบอกเอาเลยพอจัดเมินใจความคิดใจหมองคืออีชิวสางใจหมองจี้เหรียญ5บุญเอาวันนี้แล้วเอากระดาษห่อให้น้องจำหันล่ะหลวงพ่ออ่องปอกจำแม่ไปซาวห่อเหรียญ5มันแล้วเหรียญบาทหรือแม่อันเดียวเหลือเหรียญบาทอันเดียวเนี่ยหลวงพ่ออ่องปอกเนี่ยการเต้นไปยุคนี่เขาจะเต้นแบบนี้จะมีสอนตัวนี่เอาไปสอนตัวเก่านะสอนนึกฟังแล้วก็ไปสอนตัวเก่าทางกรรมนอกจากสอนแล้วอาตมาขอยอมรับว่าใครจะได้จะแจ้งจะเขาเอาไปเปรียบเทียบอย่างเขาก็ถึงยอมคือมินิสัยบดีอยู่อย่างหนึ่งคือชอบม่วนเนี่ยชอบเขาว่างชอบอู้ตลกอย่างหน้าตามันถึงตลกไงล่ะนี่มันนี่ยะใครห้ามถึงมาได้ก็ห้ามก็ยุ่งอ่ะเนี่ยวิธีเต้ไปยุคนี้จะมีสอนตัวพ่องตลกตัวพ่องมาพ่องสักคำอ่ะขนาดนักก็แล้วกันเด้อเนี่ยตลกเนี่ยจะไปคิดอย่างซักอย่างมันเป็นพรสวรรค์เป็นเอกลักษณ์ของไผ่ของมันไผ่มาเฮียนเอาก็ไปได้เอาไปเฮียนไผ่ก็ไปได้อันนี้ไผ่ก็จ้างถ้าจะมาเฮียนเอาก็ถึงมาได้มันเป็นเอกลักษณ์ของมันเขาถือว่าเป็นสมบัติของไผ่ของมันก็เอากันละมันเป็นอย่างนี้บางคนมาเข้าใจว่าเป็นผีบ้าเป็นโรคประสาทความดันสูงเกี่ยวกับตุยใบตุยบ่อยเนี่ยคือบอกเข้าใจมาเป็นอย่างซักอย่างอ่ะหูคิงมดถึงตั้งใจแต่เพื่อเป็นหมาเนี่ยคือมันอย่างใดมันม่วนอ่ะมันม่วนถ้าเอาคนเอานี่มันมีใส่เหมือนกันโลกชอบสอนก็มีชอบม่วนก็มีชอบเล่านิทานก็มีชอบเสียงม่วนก็มีชอบเสียงบ่ม่วนก็มีมันหลายรสหลายเรื่องนะอย่างเพลงนะบางคนก็ชอบหมอนั่นหมอนี่ดาราก็ชอบหมอนั่นหมอนี่คนเอาที่มันนั่งฟังเทศน์ฟังธรรมประเดี๋ยวนี้มันก็ชอบเหมือนกันเนาะไม่ชอบกันเสียงเพราะไอ้หยังเพราะธรรมชาติสร้างให้คนมาเหมือนกันเนาะมะม่วงก็ยังเหมือนกันหมดพอเปิดพอเข่งเป็นมะม่วงทั้งนั้นมาฟักแก้วมาฟักหมูเหมือนกันหมดคนนี่เป็นหมื่นเป็นแสนมาเหมือนสักคนอ่ะไอ้พ่อเติมเชื่อมีการมีงานอย่างเหมือนกันสักคนนะนี่มีหูมีตามีปากมีเขี้ยวมีหูดังมีกลางมีคิ้วมีแขนมีขาเหมือนกันหมดบ่เหมือนสักคนอ่ะนี่เป็นอย่างนี้บางคนก็ตาใสมากบางคนก็ยังมาต้อมแทบหูหูบังก็มีหูล่อก็มีสักคนหูยังใบถงตึงนี่หูดังแมบหูดังเงี้ยหูดังกงเจ้าคนมาลุกจุดจีจะหัวโคเนี่ยธรรมชาติมันเหมือนกันเพราะนั้นนิสัยจึงเหมือนกันอาตมาคิดว่าเป็นนักจิตวิทยาคนหนึ่งเห็นไหมเขาก็ว่ามาฟังตึงเตื้อแล้วคือฟังได้หลายคนหมู่ชอบสอนเอาสอนไปฟังเนี่ยหมู่ชอบม่วนก็เอาม่วนไปฟังอย่างเงี้ยหลายคนเพราะคนเหมือนกันคนหลายเพศหลายวัยมาอยู่รวมกันถ้าเอาสอนเนี่ยมดคนชอบม่วนนี้ถ้าเอาม่วนเนี่ยมดคนชอบสอนนี้เนี่ยเคยทดลองมาแล้วละอ่อนนี้โอ้บ่ม่วนบ่เฮ้ยวันนี้ลองตลกนะมดคนเท่านี้นะมดโอ้ยอย่างพวกมีกำแต้ทุกเจ้านั่นแหละลองพืชพอเด้อคนเดียวแล้วคนฟังกี่คนตั้งใดก็ดีเอาใจคนเท่าก็ดีเอาใจคนหนุ่มก็ดีเอาใจอย่างละอ่อนเขาว่าประเดียวรักพี่เสียดายน้อง
ก็ในตึงเต้ตึงเขาตึงเตื้อก็เล่นตึงพี่ตึงน้องอย่างมาดิเป็นพี่ชายดูเก่าอย่างม้วนเรื่องเนี่ยเอาใจถึงคนเฒ่าคนหนุ่มนี่มันชอบม่วนเนอะบอกว่ายังสักอย่างอ่ะก้างอาเตกำแพงยังได้กอดตุ้ลุงเอาอีเกมาเล่นเนอะนาตี้จ้อยเซาะเงินก่อกำแพงมันแล้วจะเล่นอีเกบนแล้วมันถึงชอบอย่างนั้นอ่ะเอาดิสโก้มาเต้นเนอะอย่างหมูเนี่ยสปะสะปืนนี่คือคนนิสัยคนหนุ่มมันชอบม่วนเปิดวิทยุไปปะใส่ตู้เจ้าเต้นั่นฟังโลกคนหนุ่มนะอาตมาจักแสดงพระธรรมเทศนาเรื่องกายานุปัสสนาวิปัสสจิตานุปัสสนาเลื่อนไปหาเพลงหมดแล้ว นี่หน้ายังได้สวยขยับเข้ายังได้ใส่หายเดือยอยู่งั้นนะเอาไหมเอาดีไหมดีเดี๋ยวมีทำลายละโอ้โหอยู่หน้าวิทยุอ่ะนะบึ้ดจำบึ้ดใครย่องรุ่นหลวงหวดถึงคนถึงวิทยุหน้ายังได้สวยจำบึ้ดเที่ยกันหน่อยเนี่ยคือมันชอบเหมือนกันเขาก็เลยสอนพ่องม่วนพ่องเดี๋ยวเอาใจเปิ้นมาใส่ใจตัวอย่าไปใจว่าคนเดียวมาได้คนอยู่คนเดียวผมม่วนเหรอไอ้ยังก็มีตึกลามบ้านช่องเต็มหน้าเต็มตาเขาตายหมดเหลือเอาคนเดียวไม่ม่วนเนี่ยใดนี่ไปแค่หัวใส่ไฟพี่ยิ้มคำเต็มตู้ไม่ไปใส่กวดหรือไฟไปขายก็ขายไฟมันอยู่คนเดียวมันม่วนก็ต้องอาศัยคนอื่นเนี่ยแบ่งใจคนอื่นป้องหมอชอบม่วนก็มีหมอชอบสอนก็มีอย่างเงี้ยมันเป็นในห้องว่าประยุกต์มันพร้อมกันแล้วฟังไล่สบายเนี่ยบางคนหอมสตางค์บัตรเดียวได้ฟังหูกี่อย่าง นี่มันได้หลายอย่างเนี่ยมันได้เปรียบได้สะพะสะปืนนอกจากสอนตัวม่วนตัวแล้วนะเนี่ยอาตมายังมีพรสวรรค์แถมยังคือเสียงม่วนนะแกเนอะเตื้ออยู่คนเดียวบ่ได้นะคอยดูเก่านะวิชาตัวเองเสียงใหญ่นี้ฟังแล้วทุ่มนุ่มนวลชัดเจนมีหิ่งมีใหญ่ตัวเสียงน้อยนี่ฟังแล้วจดจ่อได้จัดเยิมเสียงน้อยนี่เสียงอันตรายคนเดียวปรับเสียงได้2 ระบบทั้ง AM และ FM บางคนฟังน้ำตาล่วงเลยนะเสียงน้อยนี่นะวันนี้ขอร้องเนอะใครจะไปให้เนอะลองให้จะแอนให้แซบแล้วบัตเตอร์ที่ฟังนะขี้เกียจเห็นน้ำตาคนเตือนหนึ่งไปเตะมึงแปะคนเท่าให้จำดักก็บ่ดักว่ะคนเท่าหัวแข็งสอนยากโอ้พอเท่าไม่เท่าดักเหี่ยไปให้อย่างอันตุลุงไม่ใจให้อย่างไหนให้เสียดายกันทำแต่เดียวว่าให้โศกให้เศร้าเป็นให้เสียดายกันทำเพราะไอ้อย่างอาตมาถึงเสียงม่วนมันเป็นธรรมชาติเสียงนี่นะมันเป็นธรรมชาติถ้าเสียงมันม่วนมันถึงม่วนถ้าเสียงม่วนมันถึงม่วนคนเดียวมันธรรมชาติมันสร้างไว้ถ้าไผ่ไข้หูนะลองไปฟังอึ่งห้องเตือนเราอยู่บ้านฟังนะนั่งฟังนั่งใครรับเหมือนจะตัวต้องงัวต้องควายบางตัวอยู่น้ำบ่องตัวเต่าอย่างตัวไตเอี้ยเสียงแรงฟังแรงม่วนเพราะธรรมชาติอึ้งนี่นะไปพอเด้อมันมีคอหรอกถึงหัวถึงถั่วมันลวดกันนะเนี่ยบางทีควายคอยาวเป็นว่าห่านก็เอ๊ะอักเอ๊ะอักมันม่วนเต้าอึ่งเอื้องมันมีคอนอกจากธรรมชาติสร้างเนื้อมันมีคอแล้ว
อึ่งนี่ขี้ปุ่มมันใหญ่ต้องมันใหญ่ไม่พอต้องอึ่งมันใหญ่แข้งเท่าอย่างงูต้องก็เปิบไปเล่นอันนั้นเป็นโกดังเก็บเสียง มีที่บรรจุเสียงได้นักแล้วก็คอมันย่อนเนอะอึ่งนี่นะอันนี้เป็นที่พักเสียง เนี่ยบ่ฮื้อมันม่วนจะได้คอก็บ่จะมีนี่มันเป็นธรรมชาติของมัน ไปทางวันออกนี่คนเฒ่าเพียกตัวก็เหมือนเสียงก็เหมือน เหมือนถึงตัวเหมือนถึงเสียงนี่เพียรตุเจ้าเนี่ยเป็นธรรมชาติเพราะพอออกไม่ออกเมื่อธรรมชาติสร้างอีมันก็ถึงมีอย่างเงี้ยเสียงก็ม่วนตัวกำสอนก็มีกำตลกก็มีอย่างเงี้ยเพราะไอ้อย่างมันไปยุกแล้วเมื่อใดจะเทศมหาชาติเสื่อมมาถ้าเกิดอย่าไปเกิดมันมีหน้าที่ฟังไปเรื่อยๆต้องการอาหารอร่อยต้องใจเย็นๆอย่าไปใจฮ้อนคนใจฮ้อนคือคนเสียเปรียบท่องไว้เนี่ยถ้าท่องอันนี้ไปที่ไหนมีพิษคนใจร้อนคือคนเสียเปรียบมาถึงเดือนจะรับเงินเดือนน่ะเพื่อขายเงินเดือนเพื่อนเงินเดือน2,000ไปขาย1,500อีกแล้วอันเนี้ยเสียเปรียบเพื่อนทำงานเต็มมานี่เสียเปรียบเพื่อนนี่ขายก็ขายถูกซื้อก็ซื้อแพงเป็นอย่างอี้ได้ผัวก็ได้ผัวขี้เหล้าอ่ะ ใจฮ้อนผัวมาได้เด้อเพิ่นนี่คนใดใจฮ้อนนะขอขึ้นมานั่งนี่สักกรรมได้แล้วเขาจะอยู่ลุ่มพอหน้านะถ้ากันบัดสั่นอย่างเจ้าป่อเข้านี่ถ้าคนพอคนนี่มาม่วนนะแกนที่ไหนเขาจิตชัดคันที่ไหนที่เป่าคนเป็นหมู่มาพอคนเดียวมันมาม่วนใบมาม่วนเงามันสั่นกับลูกมันสั่นกับลูกไผ่ผูงูกับไผ่บ่ได้ท่องขณะนี้ท่านก็กำลังรับฟังรายการสาระสปะโดยก้าวกับผมปหลวงสว่างธาตุอินจันทร์จากสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมขึ้นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์จากวัดไฟหินและก็ทำลายสถานีพี่น้องท่านผู้ฟังที่เพิ่นแจ้งมาเนี่ยก็จำมาได้ว่าสถานีไหนพ่องก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องจากหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นลำปางเมืองแปร่และก็เมืองน่านนี่เป็นบางพื้นที่บางพื้นที่ก็ฮับมาได้และพี่น้องที่อยู่ตัดดิดกับเถิดนี่บอกว่าสถานีไหนรีเลย์ไปและพี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพพี่น้องที่อยู่บางเขนนนทบุรีพี่น้องที่อยู่ลาดพร้าวได้โทรมาบอกว่าฟังรายการนี้อยู่น่าจะฟังทางเฟซทางเว็บอะไรอย่างเนี้ยก็ต้องขอกราบขอบพระคุณตัวเองวันพรุ่งนี้แนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศตามโครงการไทยนิยมยั่งยืนในระดับจังหวัดและก็อำเภอซึ่งพ่อหลวงเป็นส่วนหนึ่งในคณะทำงานที่ดูแลเกี่ยวกับระเบียบการประชุมช่วงเช้า 9 โมงก็จะได้ไปปะพี่น้องบ้านหมู่เก้าบ้านหมู่เก้าสันติเสื้อสามัคคีช่วงบ่ายก็ภารกิจต่อช่วงค่ำก็จะได้ไปปะพี่น้องหมู่บ้านจัดสรรและก็ขออนุโมทนาบุญท่านปลัดวนิดาสมสวัสดิ์ได้แจ้งมาว่าจะรวบรวมปัจจัยไปถวายที่วัดก็ต้องขออนุโมทนาบุญตัวแล้วก็ขออนุโมทนาบุญนำท่านหนึ่งซึ่งบ่ประสงค์จะออกน้ำ
ก็ได้แจ้งว่าตั้งพระป่าเฮือ1 ต้นปัจจัยตัวใดนี้ยังบ่บอกเตื้อ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญตุยแจ้งมาด่วนมากเลยก็ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องท่านผู้ฟังในวาระที่4นี้ก็จะมีบรรดาญาติธรรมหลายท่านหลายระดับที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันในการต่อยอดสร้างกุฏิขึ้นมาแล้วเสร็จมันค้าง30%แล้วนะจะจ่ายเงินทำ1,200,000 ก็มีความประสงค์ต้องการให้มันเสร็จก่อนเมษาเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังเพราะฉะนั้นในเดือนมีนานี้ก็มีการทอดพระป่าอยู่2 เตื้อแรกก็เป็นวันที่4วันอาทิตย์มีนาซึ่งเขาจะตั้งขบวนที่หน้าวัด9 โมงครึ่งก็จะมีการแห่กลองฟ้อนต้อนรับโดยคณะนักเรียนของโรงเรียนวัดหนองอ้อเมื่อเขาตั้งขบวนที่หน้าวัดแห่ขึ้นไปสู่พระวิหารพร้อมแล้วก็จะมีพิธีสืบชะตาหลวงหลังจากนั้นก็จะได้ถวายพระป่าปัจจัยทายทานแล้วก็จะถวายลูกนิมิตซึ่งพระหลวงก็มีความประสงค์โดยตั้งใจไว้เหมือนให้ตาลูกนิมิตมันก็ไม่ใช่ว่าใจเงินนักพี่น้องท่านผู้ฟังประมาณ 20,000 กว่าบาทก็ได้ไปแล้วก็ปรารภกับท่านผู้ใหญ่หลายท่านแล้วก็ได้นำเรียนไปตั้งพี่น้องเครือข่ายสายญาติธรรมก็ได้รับการอนุเคราะห์ร่วมอนุโมทนาบุญเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตรวมทั้งหมดกันได้9 ลูกก็จะถวายในวันที่4นั้นในวันที่4นอกจากเขาจะถวายพระป่าเพื่อต่อยอดในการสร้างกุฏิสงฆ์ให้มันแล้วซึ่งมันใกล้จะแล้วล่ะเขาก็ยังจะตามลูกนิมิต9 ลูกลูกเอก1 ลูกลูกโท8 ลูกก็ขอเชิญร่วมปิดทองแล้วก็มาถวายด้วยกันสำหรับปัจจัยรายได้ถึงหมดพี่น้องท่านผู้ฟังก็จะมารวมเป็นยอดเดียวไปต่อเติมสร้างกุฏิสงฆ์ให้มันแล้วเป็นการต่อยอดแล้วก็จะได้ถวายปัจจัยทายทานพระสงฆ์องค์เนรและจะได้เชิญพี่น้องเครือข่ายสายญาติธรรมที่มาร่วมทำบุญทอดพระป่าตาลลูกนิมิตในวันอาทิตย์ที่4 มีนาคม 2561ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันก็ได้รับการอนุเคราะห์จากเจ้าของร้านอาหารฟาร์มฮักหางดงน้ำแพหางดงได้ยกร้านอาหารมาไว้ที่วัดหนองอ้อในวันที่4ก็จะทำอาหารถวายเพลและก็เลี้ยงพี่น้องศรัทธาเครือข่ายสายญาติธรรมที่มาร่วมทอดพระป่าด้วยกันโดยมีพระหลวงสว่างธาตุอินจันทร์ประธานเครือข่ายของทูลแม่ของแผ่นดินจังหวัดเชียงใหม่และก็8 จังหวัดภาคเหนือร่วมกับคณะกรรมการส่วนหนึ่งของกองทุนแม่แผ่นดินเครือข่ายภาคและก็เจ้านายที่เคารพนับถือได้มาร่วมอนุโมทนาบุญและยังได้รับการอนุเคราะห์จากท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมขึ้นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ผู้อำนวยการสถานีของวัดฝ่ายหินมา
ทำการถ่ายทอดให้ตั้งแต่เวลา9 โมงครึ่งเป็นต้นไปจนถึงเที่ยงหลังจากเที่ยงก็บ่ายโมงถึงบ่ายสามเป็นเวลาจัดรายการของพ่อหลวงพอดีก็จะได้เชิญท่านที่ฮักในการอ่านข่าวคือท่านเขียนข่าวมาอ่านคนเดียวโดยเขามีการประกวดแต่ว่าพ่อหลวงจะมีสินน้ำใจเป็นการน้ำมันลดเฮ้อตามสมควรก็ขอแจ้งได้ร่วมกิจกรรมงานนี้โดยพร้อมเพียงกันก็มาฟังสุภาษิตคติเตือนใจของหลวงพ่อตุลุงบุญปั่นบุญญาธรรมโมภิกขุวัดพระนอนแม่โป่งตำบลแม่โป่งอำเภอดอยสะเก็ดเพิ่นเขียนมาเมื่อน่ะแล้วก็บอกว่ารักษาไว้เนอะควรรักษาไว้ เอามาอ่านไว้เอามาอ่านเพื่อให้พ่อแม่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ฟังเป็นข้อคิดฝากไว้เป็นข้อคิดจากหลวงพ่อบุญปั่นบุญญาธรรมโมภิกขุวัดพระนอนแม่โป่งหนทางไปนิพพานมักแปลว่าทางก็คือทางปฏิบัติชอบเรียกว่าธรรมมรรค8ก็คือธรรม8ประการเมื่อบุคคลใดนำปฏิบัตินำประพฤติปฏิบัติครบถ้วนบริบูรณ์ย่อมบรรลุถึงโลกุตตรธรรมก็คือพระนิพพานซึ่งมรรค8ก็มีอยู่8ข้อแต่ละข้อก็เป็นคำข้าวว่าหนทาง8 เส้นเป็นสำนวนข้าวห้ำตัวข้าม่อนน้อยขอบอกไข่จ๋าต่างอริยามักกาผ่องแผ้วถ้าไผ่เดินไปภาคตุกสงบจากเวรลำเข็นมุ่นมุกหูแจ่มแจ้งในยาเหือดหายราคะโมหะตัณหาตัวอวิชชาลัดลึงเกี่ยวข้องหนทางสายกลางนำไปถูกต้องเป็นหนทางดีแต่ตักชื่อน้ำมีอริยมรรคมี8 เส้นต่างดีข้อ1สัมมาทิฏฐิเห็นชอบดีหรือคือหันอย่างมีปัญญาเกี่ยวข้องบาหันงมงายพิษแผกลายแซงซ้วยหลงมัวเมาปั่นว่าหันว่าคนใดถ้าทำหยาบจ้ากรรมบาปกล้าเลหลนกรรมเวรอันนั้นจักมีแก่ตนบ่มีสักคนไผจูช่วยได้บอกว่าเทวานากาต่ำใต้อินส่วนนาลายเรืองฤทธิ์บ่สามารถมาปรึกษาช่วยคิดไถ่บาปได้เวลาทำความดีไว้โลกใต้บุญหนาความดีจักมากำจูช่วยป้องทำดีได้ดีบ่มีขัดข้องทำชั่วมีผลละความหันสมควรเกี่ยวด้วยญาณะเป็นมรรคเอกอ้างต่างดีต่างที่2นั้นก็เลิศดีหลีสังกัปปะมีดำริชอบได้คิดจากเสียตังภัยบาลบาปใบกรรมเวรใดโหดร้ายคิดภาคจากกามทำใจเคลื่อนย้ายบันนับสอบสู้ในมันคนพาลบักคบลบหลีกเสียกัน
ดำริเติมตันกุศลก่อเกื้อคิดดีใส่ตัวเหมือนคนใส่เสื้อเพื่อกันสุรีฝุ่นฟุ้งเหมือนลูกไก่หนีหลีกลบจากห้องตีโศบเข้ามาขุยบ่ฮื้อสัตว์ให้ยุ่มยำเป็นผีดำริอันดีย่อมเป็นดังอีกข้อที่3เป็นตางก่อนขี้ตัวเฮาเองโค้นพบสัมมาวาจาปิยาไฟคบเจียนจ่าชอบสู้หูคนก้าวกำปิยะทั่วท่วนตัวตนบ่สอดเสียดคนพิษกันเมื่อล่าบ่เป็นคนกลางภัยพานออกหน้าโลภโดยลาภาไฟมักสัมภัพปลาเจียนจ่าฟู่นักเหมือนน้ำแม่กว้างวาลีซ้อหากำแต่น้อยหนึ่งบะหมี่อู้กำบดีนิยายเล่าเจืออู้ถึงหมอมายาขี้เปี้ยจนเป็นราชาใหญ่นักสัมมาวาจาต้องหยุดยั้งพักเจียนจ่าต่ออันความดีฟงกำหยาบไล่พิษด้วยวาจียาหันอย่าฮื้อมันมีเป็นภัยโตดต้องก็เป็นหนทางอันควรเกี่ยวข้องเป็นมักเรื่องรองแต่เล่าทางที่4ทำเล่านับตั้งแต่เก้าฮื้อจำเข้าทำโถหนทางเส้นนี้ชื่อกำมันโตเราพระพุทโธหูหันแต่ต้นเอามาบอกสู่ฮื้อหันเงื่อนโซนตามสำเนาความแคบคักอันเวียกการคนหากมีมากนักในโลกใต้ธานีการทุจริตฮื้อรีดถอยหนีปานะคาวีบุบตีค่ำค่าบ่มีเมตตาทำฮื้อม้วยหน้าแก่ชัดนานาใหญ่น้อยเป็นโจรขับมวยหวังรวยจื่นจ้อยตุกใจโศกซ้อยทีหลุนภายหลังชีวิตดับขาดหายสูญบ่มีมั่งมูลเงินคำน้ำเข้าอันกะเมจ้างเดินแต่เต้าหนีจากเมียแปลงลูกลักตางที่5แถมจำไว้ฮื้อได้เป็นตางไปป้นทุกสัมมาจีโวบาลานล่ำลุกหากินแพกเบื้องต่างธรรมบ่คิดโลภล้นฮื้อได้เป็นกรรมอานะวัดชังบ่เป็นโตดต้องตาจั่งตาย้อยคิดก้อยเกี่ยวข้องสันโดษโกงมนุษย์อันนี้ละอ่อนได้จากพิมพ์พิษพี่น้องท่านผู้ฟังน่าจะเป็นสันดานโกงมนุษย์ ถ้าสันโดษนี่มันมาเอาอย่างละโลกก้าฝิ่นยาเมาเฮโรอีนซ่อนซุกก้าสาวหนุ่มน้อยขายคนทำตัวเป็นแม่เล่าเอาประโยชน์ตนมีความพะวงหล่อลวงหล่อเล่นจักสิ่งสายใยฮื้อได้ตื่นเต้นทำฮื้อลำเค็นมากนักการหาธนาสินทรัพย์สัพพะแผ่นกว้างเงินทองหาโดยชอบแต่
บ่อห้อนเข้าของถ้าไผ่จำลองความสุขเกิดได้การก้าการขายไปเหนือมาใต้เอากำไห้เวยง่อนเงาะทำไหลไถนาปลูกพักหวานเพาะแต่งตั้งแต่งทั่วเต้าหอมแดงกระเทียมพักไม้พักเต้าบัดแตงหาด้วยน้ำแห้งจอบทำพระเจ้าก็จักมีความสุขอยู่ในใจเนินนายน้องเน่าหาจอบทำมาธรรมะสมปรารถนาสัมมาชีวะหากินจอบได้บ่ทำฮื้อตนเววนล่ำให้ติดตะลังไปในคุกบ่เป็นกังบนที่จักมุ่งมุดลบหลีกหน้ากว่าคนต่างที่หกนั้นเป็นมหากุศลหมู่สัมมาชนคนดีออกเข้าจวนการเดินไปกาไกไต่เต้าถึงนิพพานนามากแล้วภายในคนใดบอกควรกาดแก้วเลยเลิกได้ลืมไปคือวายามะมัคคะเรืองใสชื่อความเปลี่ยนในจิตใจแห่งเจ้ามีสี่ประการหนทางบัดเศร้าขอให้เปลี่ยนเอาอย่างละคือสังวรยอปะทานะระวังบาปกล้าล้านหนามีความเปลี่ยนไว้ไฟฟักไฟรักษาบ่ฮื้อมันมาติดตัวเมื่อล่าเปลี่ยนกระทำการอุตสาห์เข้มกล้าบ่ประมาเลิกบ่ประมาตาเลิกละโมกรรมเว้นภัยบ่ไปปานปะระวังบาปกล้าอาธรรมข้อที่ว่านั้นชื่อประมาปาหะนะกรรมฮื้อเปลี่ยนระวังหนีละบาปกล้าโมฝงปาลาจ้างปลาฮื้อเข้าไปสู่อบายยากตุกทำให้กังวลทะลนมุ่นมุกตุกใจปันเก้าเมาวินความชั่วมีแล้วทำให้ขาดศีลจักแตกพังพินตุกใจเมื่อลาเลิกมันเสียเปลี่ยนไปสู่หน้าหาความดีก่อเก้าการภาวนาประธานนั่นเล่าแปลงจิตก่อตั้งต่างดีความชั่วขอค้านถอยหนีเสาะหาความดีใส่ตัวใจคือกุศลผลบุญเติมได้บำเพ็ญบุญไปบัลละทำการทำงานเก่งกล้ามานะฮื้อมูลมั่งด้วยเงินทองวัวควายจ้างมาไล่นาเข้าของประคับประคองตนตัวอยู่ได้จักนำเอาตนสุขขี่ที่ใกล้กำเว้นใดหลีกเว้นสร้างสรรค์ความดีต่างหนีบีบเกณฑ์กุศลก่อเกื้อนาความดีอย่างนี้เล่งปรารถนาพระอริยสรรเสริญทั่วหน้าอนุรักขาดังผืนแผ่นผ้ารักษากายาหุบเนื้อบ่ฮื้อทิ่มต่ำใส่น้ำข้นเนื้อแล้วหนาวแดดต้องตัวเฮาสะปะเคาะร้ายมากมายไก่เก่าความดีของเฮารักษาไว้ได้เหมือนดังว่าเกลือตกลงต่ำใต้สาคอนใจแม่น้ำตกเหนือดินแดนแสนไกลมากล้ำไว้ในก็ได้เก็บมัน ข้อ7นั้นฮื้อพอเล็งหัน
เป็นข้อสำคัญหนทางบ่เศร้าสัมมาสติจำไว้เนื้อเจ้าตามพระองค์คำว่านี้ระลึกให้ดีติดตามช่วยจี้นึกแต่สร้างความดีนึกว่าชั่วร้ายจะค่ายถอยหนีตั้งสติมีในตัวเก่งกล้านึกว่าการงานชื่นบานตัวหน้ากันถึงเวลาเร่งรัดนี่เป็นหนทางเส้นดีปัดตัดระลึกก่อสร้างความดีข้อที่8นั้นทางเอกดีหลีสัมมาทิฏฐิตั้งใจชอบได้คือสำรวมจิตหนีพิษส่งไม่หนีจากเวรภัยอ่าวร้อนถ้าเป็นคนใจบ่ไวสะต้อนจิตเจตข้องในเมียบาทำเดือดร้อนเพื่อได้สูญเสียร่วมหักคอเขียเอาใจลูกเต้าถ้าว่าเป็นยิงกู้คิงไฟเฝ้าตั้งจิตใจเย็นดีห่วมหักในลูกในผัวสามีพักบ่าคิดอั้นใจล้วนคนแก่ข้าวพญาตมากวนนึกว่าสมควรทำดีเหมือนหน้าตั้งใจรักษาศีล85ให้สมราคาแก่ข้าวตั้งใจบำเพ็ญบ่ให้เหยียดเหย้าให้เป็นป่อเป็นห่อเข้าเดินทางโบราณว่าไว้เข้าไม่ตีกลางเก้าปลายสุกบานก็ยังว่าเข้าตาบอดตาเสียจังมีเมื่อเท่ายามชราโชแก่แล้วตาบอดนำทางจังปากาดแก้วบ่ถึงฝั่งหน้าสาครยามเท่าแก่แล้วร่างกายเหมือนขอนจักได้เมื่อมอนถึงท้องฝั่งหน้ายามจอดยามเสาตกจนเมื่อน่าจะเป็นตุกจนเมื่อล่าโบราณกล่าวไว้แปลงจิตแปลงใจให้มันเตี้ยงไว้มีหวังเตี้ยงได้ความดีต่างเดิน8 มรรคอันเกษมสีเป็นสามัคคีสุ่มกันเสพสร้างถ้าไผ่เดินไปทางใดเป็นกว้างจักหันตะลางหลอดป้นหันสัจจะทำสุขข้อล่ำล้นบ่มีเปรียบได้ความดีโดนโดยกันเตะบุรุษอิถีความสวัสดีจักมีแก่เจ้าจักมีแก่เจ้า อันนี้ก็เปิ้นเขียนมาเมื่อแหละพี่น้องท่านผู้ฟังแล้วก็ทีนี้คอมตัวเก่านะมันรู้คอมตัวเก่ามันรู้ถ้าเอามาเปิดจัดกับรายการเนี่ยมันใจเวลาเมินถ้าแอร์บดีเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังใจจะมาได้เลยเพราะมันแห้งปุ๊บมันก็รู้ละจะต้องมีความเย็นรักษามันอยู่ตลอดตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงห้องส่งของพ่อหลวงอยู่ ไม่ใช่ว่าห้องส่งอย่างนั้นส่งรายการเนี่ยเข้ามหาสถานีถ้าว่าเครื่องของเฮาบดีเนี่ยสถานีก็ฮับบักให้ได้แล้วก็ใจแหงนักใจพลังงานนักอาจเกิดการผิดพลาดได้เกี่ยวกับการส่งสัญญาณก็ซับเตือก็ได้มาปะซับเตือก็ไม่ได้มาปะก็ต้องขอสุมาภัยกับพี่น้องท่านผู้ฟังเพราะว่าช่วงเนี้ยในระยะ3 เดือนที่แรกพ่อหลวงก็ว่าสักมีนานี่น่าจะเบาลงละซ้ำไปถึงพฤษภาบุญพี่น้องท่านผู้ฟังเมื่อช่วงตอนเช้าตอนเที่ยงวันนี้ได้มีโอกาสมีเกียรติได้กินข้าวกับท่านนายอำเภอเมืองเชียงใหม่ก็คือนายชลันยูมีทองคำนายอำเภอก็ไม่ได้อยู่พี่น้องท่านผู้ฟังวันหนึ่งนี้เป็น10 ตีเมื่อคืนก็ไม่ได้ปิกบ้านปิกจองต้องไปกันไปนี่ย่างกับได้ขาดก็ไม่ได้นะที่ไหนก็ต้องได้ไป
ก็เลยบ่ฮู้จะไปโอ้ยังไงก็คิดว่างานมีนาน่าจะกลางเดือนก็ได้จบซ้ำไปถึงพฤษภาเหมาะประเด็นนี้ พระก็เลยไม่ได้ไปละเพราะว่ามีประชุมถึงวันจากวันที่1เนี่ยไปจนถึงวันที่13ผมไม่ว่างสักวันเตื้อ2เตื้อเนี่ยเหนื่อยเหมือนกัน วันพวกนี้จะไปปะพี่น้องหมู่เก้าเนอะหมู่เก้าสามัคคีหมู่เก้าสามัคคีมากันหลายมาเกี่ยวข้าวตอนกันที่ฮั่นพวกนี้คิดว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าก็คงจะประกาศเสียงตามสายแจ้งให้พี่น้องได้ฮู้ละพี่น้องท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านที่ยังบ่รับเตื้อพวกก็ไปเนอะเพราะว่าเป็นสิทธิเป็นเรื่องของหมู่ท่านทั้งหมดก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณคุณพี่เพนแม่เซลเพนบ้านบกโคกเหนือตำบลยังจำไม่ได้เอกสารมาตัว ได้ตั้งต้นพระป่าบ้านเพิ่นเป็นร้านเสริมสวยแล้วก็ขอขอบคุณเจ้าของร้านดอกไม้ตลาดรวมโชคดอกไม้ตลาดรวมโชคดอกไม้อยู่ตั้งหลังเพื่อนเนอะอันนี้ก็ฮับเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานำเอาซองพระป่าไปเป็น50-60 แล้วก็ยังแจ้งความประสงค์อุปถัมภ์รายการโดยการทนุบำรุงสถานีเป็นการน้ำกาไฟต้องขออนุโมทนาขอบคุณนัก แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ประสงค์ออกน้ำเหมือนตั้นหนึ่งได้แจ้งความประสงค์จะเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทอดกฐินสายที่วัดหนองอ้อในปีหน้าซึ่งเขายังไม่ได้กำหนดวันเตื้อท่านมีความประสงค์แจ้งความประสงค์มาจะมอบเงิน100,000 บาทเพื่อเป็นต้นกฐินต้นกลางของวัดเขาก็ขอแจ้งอนุโมทนาขอบคุณเงิน100,000นี่พระเจ้าหาได้ง่ายๆเนาะ อันนี้เปิ้นเป็นผู้ดีมีกินเข้าขั้นเศรษฐีก็ว่าได้ ต้องขออนุโมทนาบุญตัวท่านได้แจ้งความประสงค์ไม่ต้องบอกไปท่านเนอะต้องประกาศชื่อเตื้อ100,000 บาทต้องขออนุโมทนาถ้าเอาหัวอย่างนี้ดีต้องเห่งเอากุฏิให้มันแล้วให้ได้ ก็ขอแจ้งอนุโมทนาบุญไว้ที่นี่ตัววันที่4ซึ่งเป็นวันอาทิตย์มีพิธีสืบชะตาถวายพระป่าถวายลูกนิมิตนี่ตั้งเหนือเขานี่บล่ำมีที่ไหนเปิ้นมาแยกกันแล้วนี่ปหลวงก็ไข่ตานมาเหมือนโอกาสมันมามีเพราะนั้นก็ขอเชิญร่วมอนุโมทนาบุญโดยพร้อมกันเขามีการถ่ายทอดถ้าท่านไม่ได้มากับฟังทางวิทยุถ้าจะมาก็มาเกี่ยวข้าวตอนด้วยกันที่นี่อันนี้ก็เป็นเรื่องบอกบุญให้พี่น้องท่านฟังได้ร่วมด้วยช่วยกันทำให้มันเสร็จเป็นการต่อยอดได้บุญมากมายมหาศาลก็เหมือนกับหลวงถึงวันเนี่ยพี่น้องท่านฟังบางคนก็มาบอกปหลวงเนี่ยมันย่างเนี่ยพ่องบางคนประโคดบอกมาได้เขาก็มันย่าง เพราะมันย่างบัดได้พี่น้องท่านฟังเป็นงานติดพันที่เราต้องนะครับผิดชอบนั่นแหละเขาก็อยู่ในตำแหน่งนี้ก็ทำให้มันจบไปเลยวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณหัวหน้าส่วนของจังหวัดเชียงใหม่หลายท่านหลายคนมันล้อให้เซ็นเอกสารสัมมปะ แล้วถ้าว่างวันพวกนี้จะโทรหาวันนี้ไม่ได้พอโทรศัพท์เลยพี่น้องท่านฟังกล้ามาพอตะกี้เนี่ยเอาไว้คนละที่ไม่ได้พกมันนักมันใหญ่ ทำเครื่องนี่เป็นเครื่องใหม่ที่นะครับจากคนใจดีมอบให้ก็เอามาเป็นสัญญาณถ่ายทอดตอนที่ถ่ายทอดเสียงเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังตอนเนี้ยใช้โทรศัพท์เครื่องนั้นคนที่ให้โทรศัพท์มาก็ได้บุญมากมายมหาศาลเกิดมาชาติหน้าทันใดก็จะล่ำรวยชาตินี้ก็เหมือนกันนำสักวันก็จะรวยล่ำรวยจะล่ำรวยมั่ง
มั่งมีจนเหลือล้นล่ะ เป็นคนที่ใจดีซื้อเครื่องนวดมาให้ทำอันหนึ่งโอ้ไปมาดีแต่เน่ยมานอนนวดหายปวดหลังปวดเอวก็คนที่ซื้อนั้นพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งมวลมีความสุขความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเนอะอ่ะพักสักกรรมมาฟังหลวงพ่อต่อวันนี้เราอยู่ด้วยกันถึงตีหนึ่งพี่น้องท่านผู้ฟังตอนนี้กำลังเที่ยงคืนยังดำชั่วโมงหนึ่งผลละสถานีคือเฝ้า ตาคนนี่มันฮ้อนโลมันไม่ใช่เย็นนะตาเย็นมันไปแถมย่างโลตาคนนี่ส่วนมากมันฮ้อนเขาจะทดสอบก็ได้ถ้าปลูกบ่แตงปลูกบ่ฟักนี่นะถ้ามันกำลังหน่อยนะไปยืนใจพอเด้อมาค่ำก็ไปพอมาเจ้าก็ไปพอนะมาได้กินสักแก่นเฮืองไปหมดเลยหลอดไปหมดอ่ะเนี่ยอันนี้ก็จะเฮืองสักวันอันนี้คนเป็ดได้ดีมาพอหน้าคนเดียวมันไปม่วนเมื่อใดมันก็สั่นกับโลกสั่นสู้เนี่ยจะได้พื้นมันสั่นเขาต้องทำเกยก่อนต้องปรับตัวเขาก็สิ่งแวดล้อมเขาว่านะปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมทำเกยก่อนทหารจะเป็นทหารก็ต้องฝึกอาวุธตำรวจก็ต้องฝึกครูก็จะต้องเข้าวิทยาลัยครูก่อนเป็นสอนมันหมดถูกเนี่ยเพราะเขาจะต้องฝึกตู้เจ้าจะเต้ก็ต้องทำเกยพอออกไม่ออกก่อนโน่ถ้าบ่เกยมันมาม่วนเหรออย่างเขาไปกินข้าวโดยเปิ้ลนะบ่ฮู้จักไผนะมาม่วนใบบ่ม่วนเงาแต่ใส่น้อยก็บ่พอแต่ใส่นักก็กลัวเขาว่ากินเงาไงมันบ่เหมือนบ้านเฮาหรอกมีลายหนึ่งไปแย่บ้านเปิ้นยกขอนโตกมาเลี้ยงมันกินข้าวก็กินลาบโลกกินไปเหลียววักมันพอขอนโตกง่ายคือเปิ้นพอคือพอแปรเปิ้นไปปะเสร็จเปิ้นปลูกหอมดวนว่าหัวหาน้ำหรอกเปิ้นแต่ก่อนนี้เปิ้นมันนี้เปิ้นแปลงหันน้ำไว้ขึ้นกระไดมาก็มีหันน้ำนะหันหม้อน้ำนี่นะตักกินนะแล้วก็น้ำเหลือก็เอาไปเทก็ใส่พักไผ่หอมดวนโลกผู้สมบูรณ์ไว้มันก็ลูกไปเก็บหอมดวนนะจะเอามากับชิ้นลาบได้เต็มกำมือตักน้ำในหม้อสวยสวัสดเป็นอย่างเหมือนกันสะบัดน้ำเอาจนมันแห้งแต่เอาดีๆสักคำพอเหลียวไปตั้งกันโตกเขานึกว่ามันอิ่มแล้วเนาะไปหาหม้อน้ำยกกันโตกคนในเรือนตึงกล่องเข้าตึงกันโตกยกคนในเรือนพุ่นกำหอมดวนเขอมาสวัสดละหัวเสียเที่ยวพอกันโตกพอหอมดวนพอไปพอมาไม่มีวันจะเจอแล้วมันจะได้เงาจะเอิ้นกับกูบนเล่าหัวเนาะบัดจ้างเนี่ยจะได้ลงเอาหอมดวนมาตูบกับซี่กันได้แป๊กตูบฉนเปิ้นแล้วบัดจ้างเอามายิงหังเอามากอบหัวไม่ตีนกอบตัวให้จมตัวเมื่อคืนหนาวเมื่อวานห้อนกินข้าวก็บวกให้ล้ำต่อหน้ามันเนี่ยเร่งจมตัวหัวไม่ตีนไม่ใช่เป็นอย่างเอาหอมดวนมาครอบหัวให้มันปากได้มีจะด่าหัวเอาหอมโดนมากรอบหัวฮะหนียังเนี่ยอันเนี้ยความแบบเกยนะถ้ามันเกยมันม้วนเนี่ยยังก็เป็นเข้ากันประตกเป็นเสี่ยงเข้าปีเข้าคุยเนี่ยเขาจะเล่นดนตรีกันเขาจะซ้อกันไปถึงลองปีก่อนโลกมันเกยกันแล้วมันเข้ากันเนี่ยการเตะทางมหาชาติเนี่ยต้องทำความเข้าใจสำหรับคนที่มาเข้าใจมันก็ถึงว่าไปเลยฮะเตะอย่างอันเตะอย่างงี้เท่าเข้าใจนู่นไม่มีปัญหา สบายใจละมันเป็นอย่างเงี้ยจะไปใจฮ้อนบางคน
พอมวยในทีวีก็ใส่เปิ้นเตะละซอกใส่ละไปนับได้นับเตะอย่าใดอ้ายลองขึ้นไว้กันมันไปได้ยินอยู่ได้เปิ้นตีกับที่ไหนที่เบาอยู่บ้านก็ใส่เปิ้นนี่คือคนใจฮ้อนบ่ต้องใจฮ้อนฟังไปเรื่อยๆแล้วมันเข้าใจมันม่วนอกม่วนใจแล้วทีนี้ก็จะเริ่มลงมือละพอออกไม่ออกตั้งใจฟังเด้อฟังลาฟังอัตตมาจักเทศนามหาชาติแก้วเป็นที่แล้วแห่งสัจธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เป็นพระนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณพระองค์ได้ประกาศสัจธรรมเพื่อแก่เจ้าบ้านเจ้าเมืองทั่วบ้านทั่วเมืองธรรมของพระพุทธเจ้านี้เป็นอัศจรรย์คนใดฟังแล้วปฏิบัติกลับเป็นคนละคนเลยมหาจนเป็นคนดีขึ้นมาอย่างโจรองคุลิมานกลับเนื้อกลับตัวได้ดังนี้เป็นต้นพ่อพระพุทธเจ้านี่สอนบ่เหมือนภัยและบ่มีภัยเหมือนกรรม9 นาทีคือละความชั่วสภาพปาปัสสะอาการนังแล้วก็คือทำความดีเรียกว่ากุศลสูปสัมปทาคือทำจิตใจสะอาดสจิตะวริโยทัปปนังอันนี้คือกรรมสอนพระพุทธเจ้าคือละชั่วคือทำดีคือทำจิตใจสะอาดแค่นี้พอออกไม่ออกถ้าคนเอากู้คนเป็นอย่างนี้บ้านเมืองมันจะสีวิไลขนาดไหนความชั่วเอาไปทำเหมือนกับเนี่ยถ้วยเขาเนี่ยเขาเบาอย่างมา8เนี่ยแล้วก็ทำใจสะอาดทำแต่ความดีคือถ้วยนั้นมันมาสกปรกตัวบ่มีอย่างตัวแล้วก็เป็นถ้วยที่มีราคาเนี่ยมันแปลงๆหน่อยแล้วก็สะอาดตัวอย่างเงี้ยมันก็มีปัญหาอย่างแล้วเอาใส่แกงก็กินได้ใส่น้ำพริกก็กินได้ใส่ยำก็กินได้คนถ้าละความชั่วทำความดีทำจิตใจสะอาดเป็นยังก็เป็นได้จะนอนที่ไหนก็ได้ไปที่ไหนก็ได้เป็นทุกเจ้าก็ได้เป็นอย่างก็ได้นี่คือคำสอนพระพุทธเจ้าคนก็ปากันเลื่อมใสในศีลธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าแม้แต่โจรองคุลิมานพระพุทธเจ้าก็สามารถยั้งจากการฆ่าคนได้ก็เพราะพระพุทธเจ้าหูอุปนิสัยดังที่ท่านทั้งหลายทราบเรื่องทราบราวมาแล้วอันนี้ก็พระเจ้าสุโธทนะผู้เป็นพุทธบิดาคือเป็นพ่อของเปิ้นได้ทราบข่าวพระพุทธเจ้าออกบวชแล้วเป็นคนดีมีคนเคารพนับถืออยากให้หันอยากให้ฟังเทศน์เลยใจคืออมาตย์ทั้งหลายพระพุทธเจ้ามีที่ไหนคือไปหาแล้วไปนิมนต์หมู่ใดไปชัดไปฟังธรรมพระพุทธเจ้ามีความเลื่อมใสหมดไปแล้วก็บวชไปแล้วก็บวชเหมือนใจกุ้งไปหาหนองตอนสุดท้ายมาเหลือคนเดียวคนสุดท้ายคือชื่อว่ากาลุทายีอมาตย์กาลุทายีนี่ตอนที่น้อยๆอยู่เคยเป็นพระสหายกับป่าเจ้าชายสิทธัตถะคือผู้ที่เจ้าของเขาเนี่ยแล้วก็เคยกันสนิทกันโดยเฉพาะเลยเรื่องส่วนตัวยังเปิดเผยให้คนฟังได้คือไอ้ยังก็ได้ทีนี้ก็เลยแจ้งกาลุทายีไปนิมนต์กาลุทายีไปถึงไปถึงก็ไปขอบวชกับพระพุทธเจ้าที่เมืองราชคฤห์พอบวชเสร็จแล้วก็มีความเก่งใจกับพระพุทธเจ้าเป็นอย่างมากก็เลยอดใจเอาก็ขอกราบราธนาพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าสู่เมืองกบิลพัสดุเพื่อจะไปแสดงธรรมให้พระบิดาได้ฟังพระองค์ก็พิจารณาว่าบุพการีคือพ่อก็ดีแม่ก็ดีครูบาอาจารย์ก็ดีเป็นบุคคลที่เขาจะต้องตอบแทนบุญคุณก็รับอาราธนาเสด็จจากราชคฤห์เข้าไปสู่เมืองกบิลพัสดุพอพระองค์มาถึงแล้วมามีวัดมาได้สร้างวัดก็เลยอนุญาตให้ป่าไม้นิโคธนั่นมันอยู่บดายเพี้ยวถางเอาไปแล้วก็สร้างเป็นกุฏิสร้างเป็นวัดใส่ชื่อวัดนิโคธารามเพราะเป็นป่าไม้นิโคธไม้นิโคธนี่ไปถามคนเฒ่าคนแก่ไม้บ้านเฮาก็มีไม้นิโคธแต่บ่ห้องนิโคธห้องว่าต้นไทรหรือต้นไม้ไฮต้นไม้ลุงเนี่ยไม้นิโคธเนี่ยไม้นิโคธแล้วไปฟังเถอะบ่มีตู้เจ้าตนใดอวดวอกอย่างเฮานี่มาแปลไม้นิโคธมาเป็นไม้ลุงเล่งฟังเล่งหูนะอร่อยทุกคำคืนอย่างว่า พระองค์ก็ประทับอยู่ป่าไม้ลุงไม้ไฮต้นไทรเนี่ยป่าไม้นิโคธเนี่ยแสดงธรรม
วันหนึ่งพระเจ้าสุโธทนะผู้เป็นพระบิดาปาบรมอุสานุวงศ์ไปแล้วจะไปฟังเทศกับพุทธบริษัททั้งหลายพระพุทธเจ้าเทศตามปกติพระองค์ทรงไปประทับอยู่ที่หนึ่งถึงเวลาที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมพระองค์ก็เสด็จเข้าสู่บรรณศาลาคนทั้งหลายกี่หมื่นกี่พันกี่แสนหมู่หันพระพุทธเจ้าเป็นบุญของหูเป็นบุญของตาที่ได้หันที่ได้ยินยกมือไหวแล้วไหวเล่าเนี่ยไหวแถมเนี่ยไหวแล้วไหวอีกไหวแล้วไหวอีกลาภัยก็ไหวหมดกษัตริย์มีพระเจ้าสุโธทนะเป็นต้นบ่ไหวพระองค์มาใจพระพิจารณาโดยจิตของพระองค์เองละขอหาข้อเปรียบเทียบว่าการแสดงธรรมให้คนฟังในอย่างกับน้ำหดต้นไม้ต้องการน้ำเข้าถึงรากจะได้ดูดน้ำมาเลี้ยงลำต้นแต่ว่าถ้าหน้าดินมันแข็งน้ำที่เราลากไปหดไปนะมันไม่ได้ผลมันจะไหลไปดื้อเนี่ยหมดคนที่มีทิฏฐิมานะถือเนื้อถือตัวมาฟังเทศอย่างหน้าดินแข็งคือมันบอกเข้าใจในธรรมมันหาสาระประโยชน์มาได้อย่างเขาจะหันว่าป้อนหนานบางคนไอ้หนานบางคนขนาดเป็นเจ้าวาดได้2-3 ปีแล้วซิกออกไปอันเนี้ยเอาเหล้าน้ำลายย้อยเตยตามบ้านตามจองหูหมดเลยสินข้อไหนก็งูละภัยทั้งหมดแล้วปฏิบัติมาได้คือหน้าดินแข็งนั่นนะมีทิฏฐิมานะทิฏฐิแล้วมิจฉาทิฏฐิตัวถือพิษตัวถือเนื้อถือตัวตัวเนี่ยเตื้อปัญหาโอ้ปัญหาไปวัดไปวาพ่องตั้งซิกมาไปอย่างห้างแถมเนี่ยข้าก็ใกล้วัดน่ะข้าซิกออกมาว่าอย่างเห็นแล้วนาตี้หมู่น้อยหมู่นาเนี่ยหมู่ที่กินข้าวแดงแกงฮ้อนพอออกไม่ออกจะชวนคนไปจำศีลภาวนาเข้าวัดเข้าวาไปอย่างแถมใกล้วัดนี้ก็มีเป็นอย่างเป็นอย่างแล้วไปอย่างห้างแถมไปอาบน้ำฟังธรรมมันก็ทำผูกได้ข้ากระเตะหมดอะหรอมหาวิบากมาเลยผดน้ำลายย้อยเตยจากบ้านมันไปวัดแล้ววันดีคืนดีเมียด่าเล่นเนี่ยมันหาเงาเนี่ยมันตำนี้บุมีมันมีที่อื่นบนอันเนี้ยคือมีทิฏฐิถือตัวเมื่อถือตัวแล้วน้ำทำคำสอนก็บอกเข้าใจเข้าตึกที่หูเนี่ยจะได้คือน้ำเข้าถึงหากต้องพรวนดินคนไทยว่าพรวนดินบ้านเฮาว่ากุ่นเก้าเอาเสียมเอาขบวกในกุ่นเก้ามันถ้าหน้าดินมันอ่อนเนี่ยน้ำจะเข้าถึงหากนี่จะต้องลดทิฏฐิมานะลดความกระด้างกระเดืองเฮามีเงินกี่10 ล้านเฮามีความรู้กี่ปริญญาหรือว่าเฮาจะมียศถาบรรดาศักดิ์ป่านใดก็ตามถ้าเฮามีหมู่นี้เฮามาตัวตึงมาฟังเทศน์สักเกือลองสังเกตว่าผู้ใหญ่ผู้โตนี่มาล่ำฟังเทศน์สักเกือแม้แต่พระสงฆ์พระเจ้าของเฮามีการมีงานในอย่างกำเดียวเพิ่นจะเทศน์เนอนิมนต์เจ้าคุณไม่งนหลวงพ่อเทศน์ทุกเจ้าปากันนี่วุ่นเลยนะอันนี้หน้าที่ทุกเจ้านี่เป็นตัวอย่างฟังเทศน์ด้วยกันเอาศรัทธามาฟังด้วยกันทุกเจ้าก็เลยมีอย่างเงี้ยหน้าดินแข็งอย่างเงี้ยก็เลยเป็นคนเหนือคนไปเหี้ยอย่างนี้ก็มีเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เลยจะพรวนดินคือหมายก็ว่าจะทรมานบรมวงศานุวงศ์ทั้งหลายฮือเคสฮือลาเป็นอย่างนี้พระองค์ก็นั่งภาวนาเขาฌานพอถึงฌานที่4ขึ้นไปถึงตัวเลยขึ้นถึงอากาศมันจะมีบ่มีเนี่ยมันเป็นเรื่องของเฮาบหันท่านทั้งหลายจะไปว่าบรรณาเชื่ออย่างมันอภินิหารของพระพุทธเจ้าคนมีและเรื่องในธรรมก็มีอย่างนั้นหานพุทธเจ้าขึ้นอากาศปากันยกมือไหวอันนี้แสดงว่าหน้าดินมันอ่อนแล้วน้ำหดเข้าไปจะได้ผลแล้วมีความศรัทธามีความเลื่อมใสเพราะนั้นบางวัดนี่อยู่หิมวัดอ่ะบัตานวัดท่านก็มีไปตานวัดอื่นมีก็เพราะบัตเลื่อมใสนั่นเองอันนั้นเป็นมันเป็นอย่างนี้อันนี้พอหัวพินิหารแล้วก็เต้นจะไปนี่พอจะตายจะเป็นก็อยู่ธรรมดานี่มองใกล้วัดใกล้วาเสื่อนี่พอมันไผ่ตายก็แม่เมียมาตายพ่อเมียมาตายไปไหว้ทุกเจ้าทุกลุงขอศพอีพ่อมาฝากแม่ไปฟังมันจะเลื่อมใสตอนเนี้ยอันนี้คือพอจะตายจะเป็นนะถึงเนี่ยคือต้องกุ่นเก้าต้องพรวนดิน
หันบรมสานุวงศ์ยกมือไหว้แล้วหรอกกับนี่พระองค์ก็เสด็จลงมาปรากฏการแปลกประหลาดโยมทั้งหลายมีฝนตกลงมามีสีแดงฝนนั้นนะคนใจบุญอย่างเอานี่นะอย่างพอออกไม่ออกที่มานั่งฟังเนี่ยนะอยู่ที่ไหนฝนก็ตกก็ใส่อยู่ในห่มในเงาตกก็ใส่จุ่มอุกเย็นใจเป็นเจ็บเป็นไข้อย่างหายหมดเป็นเจ็บหัวมัวตาก็หายหมดเป็นไอ้ยังก็หายบรูปเสียงมันฝนตกก็ใส่มันจุ่มอุกเย็นใจและคนไอ้พวกนึงคือคนใจบาปหนาทำนั่งศูนย์ประหันมันถึงบัสเดนก็ใส่เป็นอ้วกเป็นหักเป็นเจ็บต้องเจ็บใจธาตุพิการนางหันไม่ย่อยต้องเสียบ่อยๆเพราะธาตุพิการนี่เป็นไอหอบไอหืดไอวันนาโรคไอคอบวมปอกอักเสบเจ็บหน้าอกโรคเส้นประสาทเป็นกับวนกับไปเป็นล่ะภิกษุทั้งหลายพร้อมกันบริษัททั้งหลายก็หันอัศจรรย์ได้แปลกหูแปลกตาบ่เคยหันกำเตื้อก็ถามพระพุทธเจ้าว่าฝน5นี่จี้ฝนโบกคารพัดเมื่อเราเกิดมาเป็นพระเวสสันดรในชาตินี้ชาติก่อนที่จะมาเกิดเนี่ยได้ฮื้อนางมัตสีแก่พระอินทร์ได้ฮื้อเจ้าชาลีกันหาลูกของเฮาแก่ปู่พามชูชกได้ฮื้อจ้างเผือกแก้วปัจจัยนาเคนปัจจัยนาเกียนที่บ้านเฮาว่าเนี่ยฮื้อแก่ชาวเมืองกลิงกะลาดได้บริจาคทรัพย์สมบัติให้แก่คนยากคนจนได้บริจาคทรัพย์สมบัติให้แก่คนยากคนจนตอนนั้นนะฝนนี้ก็ตกว่าดังอนัตตุนหิคืออยู่ปากภิกษุทั้งหลายใครได้ยินใครหูเรื่องหูเราตานลูกตานเมียนี่มีใครมาตานเถอะอยากจะหูก็ถามพระพุทธเจ้าขอพระพุทธเจ้าแสดงให้ฟังอย่างปูจานราธนาเด็กเนี่ยธรรมะเนี่ยเขาจะเป็นต้องราธนาเนี่ยผมมาจะโลกาธิปติอย่างก็ได้ขอราธนาแสดงให้ฟังเถอะอย่างอาตมาแสดงวันเนี่ยอยู่บ่ได้เขามาเทศเราทุ่มกล้ามาไอ้ต้องนิมนต์ออกมาราธนามาราธนากับนิมนต์มาอันเดียวกันนะเดี๋ยวไปซ้ำกันมันเปลืองก็พูดขึ้นบ่ได้ขอกราบอาราธนานิมนต์หลวงพ่อเพราะนิมนต์ก็พอละขอนิมนต์หลวงพ่อก็พอละอาราธนาหลวงพ่อก็พอละไม่ถึงอาราธนาถึงนิมนต์มันซ้ำกันนี่มันซ้ำกันขอราธนาพระพุทธเจ้าแสดงธรรมให้ฟังเถอะเรื่องราวเป็นมาจะใดแล้วพระองค์ก็ไขพระโอษฐ์คนเมืองว่าขาอูบแก้วคือพระโอษฐ์คือปากนั่นเองแสดงธรรมมหาชาติเวสสันดรชาดกตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาอาศัยฝนสีแดงตกลงมาในใจความทศพรกันที่หนึ่งว่าอย่างนี้ยอพระนมก่อนไข่ตัสปอนกันเก้าฟังเมื่อพุทธดีแม่เจ้าได้รับพรสิพาการจิมไพตาการนางได้รับแล้วสมกรรมภาธนาพระอินตาก็เลยผมมอบให้ผู้สดีนาไทยจึงได้มาเกิดเมืองคนนี่นะม่วนนะเสียงเฮานะภิกขเวดุลาภิกษุทั้งหลายในอดีตการนานมาแล้วกี่ปีกี่เดือนกี่วันกี่ยามไม่มีใครทราบมีมานพผู้หนึ่งเกิดขึ้นมาในโลกนี้มีชื่อว่ามัคคะมานพเขาว่ามรคาหรือมัคคานี่แปลว่าหนทางที่เราว่าถนนลาดมัคคาคือหนทางที่ราษฎรปากันทำนี่เรื่องนี้อีกมักมีองค์แปดเนี่ยคือหนทางแปดมัคคะมานพคือมานพผู้ชอบสร้างหนทางบอกว่าไกลบอกว่าใกล้คือหนทางที่อันใดมันจะเจริญนะพยายามทำบัตรตัดหนทางไปทำแต่หนทางเท่านั้น
บอกว่าไก่ว่าไก่ในชีวิตนั้นได้สร้างแต่ถนนเพราะตายแล้วมคมานพนี่ปรากฏว่าได้เกิดไปเกิดเป็นพระอินทร์คำว่าอินทรีย์นี่แปลว่าความเป็นใหญ่พระอินทร์มีความเป็นใหญ่กว่าเทพพยบุตรเทวดาอยู่บนฟ้าอินทรีย์พระอินทร์มีชื่อแทนนะอย่างหนึ่งว่าเท้าสังหัสสะเนตรสังหัสสะนี่เป็นภาษาบาลีแปลว่าพันสังหัสสะเนตรนี่คือตาพระอินทร์มีตาปันดวงด้วยกันเนี่ยมีตาปันแก่นด้วยกันแวดหน้าแวดตาหมดมีแค่ตาทั้งนั้นของเขาคนเขาเดียวมีปีศาจปุ่นโลตาแต่สองกันตาตีนโลตามือโลอย่างนั่นมันห้องบอกเพียวปันเลยนะไปเองก็มีตาประตูประเสียเป็นตุ้มก็เป็นตุ้มเป็นตาเนาะเนี่ยนี่ตาปันดวงแล้วพระอินทร์มีมเหสีเนาะคำว่ามเหสีนี่เปิ้นใจสำหรับเจ้าสำหรับนายเปิ้นเนอะกษัตริย์ปุ่นเทวบุตรเทวดาปุ่นของเขาจะมาใจเนอะลองใจเนอะเมื่อยหมูกี่วันเขาซื้อกาแฟสักกับไปซื้อกับมเหสีปุ่นเตอร์เนี่ยเมื่อยเป็นเดือนมันเมื่อเหมือนใจกับเขามเหสีนี่เป็นมเหสีเป็นพระราชินีของพระเจ้าแผ่นดินเรื่องวันนี้มีมเหสีชื่อว่าพุทธดีแต่ก่อนนั่นก็เกิดมาเป็นคนพอออกไม่ออกอย่างเงี้ยนี่อย่างเงี้ยหุมกินหุมตาอย่างเงี้ยนี่ส่งเข้าวัดเข้าว่าอาบน้ำฟังธรรมอย่างเงี้ยดูเจ้าเทศเมืองอินดูเปิ่นเกศสตางค์เติมกันเปิ่นอย่างเงี้ยนี่ต้องหารายได้พ่อมาได้เนี่ยเอาว่าเอามาใจบุญอย่างเงี้ยนางได้ทำบุญหลายอย่างหลายประการด้วยกันครั้งสุดท้ายแห่งชีวิตนางได้ตานดอกไม้จันทร์แก่พระปัจเจกสัมมาสัมพุทธเจ้าพอนางตายแล้วหยาดนางตาแล้วหยาดน้ำเลยขอไปเกิดบนสวรรค์พอนางตายจริงๆนางก็ไปเกิดบนสวรรค์จริงๆนี่ไม่ออกบางคนเถียงทุกเจ้าไม่อุ้ยกับตานแตะตานว่ายังได้ไปเกิดบนเสือทานนี่นะคำว่าทานคือให้นะมันเหมือนกันโลกนางพุทธดีเปิ้นฮื้อแต่นะเปิ้นบ่ห่วงบ่อะไรบ่วางได้ลาบยศสรรเสริญจะฮื้อไปนะอันนี้ผลไม่ใช่ปรากฏขึ้นมาหล่นยังเฮานี่บ่ได้หรอกตานตอยจมตอยกันออกภาษามาบึดกระถินบึดพับปลาตายน้ำเหลือเนี่ยเอาใส่กับบ้านน้ำลายแกวจมตอยอย่างเงี้ยมันบ่ได้บุญนะเชื่อเถอะกูยางเขาต้องได้ผลเขาต้องติดตามผลมันบัดติดตามผลมันถึงมาได้อย่างต้นไม้ต้นตอกปลูกสัตว์ปลูกฟางเนี่ยอย่างหญ้ามายาลาบของหมู่ว่าไอ้เด้อมันเหี้ยเบอร์อย่างของดีๆเนี่ยมันไม่ได้กินแล้วเราเอาสตางค์ให้ลูกไปโรงเรียนเอาใส่มันคือมันมาไว้เอากับมือนะลูกหัวลูกเก้าโอ้มันทำมันเฮียนเนอปอเนอแม่เนอถ้าปอดเท่ามาอาศัยน้องเนี่ยเดี๋ยวเลี้ยงปอดแถมเนี่ยว่าจะอีถึงวันเถอะละอ่อนมันถึงบอกให้ขาดละนี่มันเป็นอย่างนี้สตางค์บาทนี้กับ5 บาทนี้แม่ได้จากไหนมาขออธิบายมันฟังเนี่ยกว่าจะได้มานี่เหงื่อออกอย่างว่ามันฟังเนี่ยไปมันถึงไปโรงเรียนแต่บางคนไปจ้างละอ่อนโจ้งเอาไปบ้ามาบึ้ดมาอ้ายบึ้ดอีล่าตายกูอีน้ำเหลืองเนี่ยจ้างมันไปโรงเรียนหนุ่มไปน่ะพุ่นไปเอวห้อยถึงเท่าพุ่นเล่นเรือคว่ำตายห้วยถึงเท่าอันนี้มันเป็นอย่างเงี้ยมันบะได้บะดีมันก็ไปบะดีนะเอาไปจ้งเอาไปโยนขึ้นมันหรอกกล้วยเอาขึ้นมันอันนี้การทำบุญกับมันการกล้วยวางกล้วยเจาะใส่หัวใส่เก้าอย่าไปจมไปเดือดบางคนได้ยินขับหูมาเอาผมม่วนใจมันเป็นคนอย่างใดแต่ถามตู้ลุงเขาบะเดียวนะเขาว่าบะไข่ตานนะบะเดียวกลัวทุกเจ้าใส่ตานมันคือไม่ยิงภายเป็นคนว่าหมูเพราะว่าหมอที่เคยว่าเนี่ยเคยตานกระถินพ่อปลาเนี่ยกระมานมันตานอย่างนั้นเนี่ยปากแจ๊ะคนเดียวอะเต้นะอันนี้คือตัวเบิกตานเนี่ยเพื่อว่าไปเลยอย่างนั้นแล้วคือปนปากปนคอเอากำปากไปทำลายเหมือนไม่ดีอย่างใดเนาะอันนี้เป็นนี้คือเจาะใส่หัวใส่เก้าสัจจะอธิษฐานขอไปเกิดเป็นเทพภูเทวามันตึงแรงอธิษฐานโดนใจนะมันตึงมีหรอกถ้าเตือนเขาอยู่บดได้เนี่ยคือเตือนหาหมอนั้นหมอนี่คือกำเดียวเข้าบ้านมาแล้วเนี่ย
แรงอธิษฐานนะการต้านก็เหมือนกันบัดเชื่อลองก็ได้ลองมาเดียวนี้นี่เอาใส่องค์มือเจาะใส่หัวใส่เก้าเราเอามาหอมเตอะมันถึงได้บุญขนาดเนี่ยทำบุญเถอะทำบุญบ่ได้บุญทำบาปบ่ได้บาปมันเก่าถ้าบ่จ้างทำมันก็อย่างเงี้ยเอาสตางค์โยนหรอมันก็บ่ได้ทำบาปบ่ได้บาปก็มีเนาะมีรายหนึ่งเป็นคนไทยคืนไม่เหี่ยวบ้านเฮาหรอกรอแอวไปมาไปหันเขาได้ป๋าเข้าไปยืนพอทำไมถึงได้ปลาเยอะแยะนี่ล่ะปลากระดูกก็มีปลาช่อนก็มีทำไงได้เยอะเขาว่าเอาก็ปักเบสนะกะปักเบสนะกะนายเบสยังไงถึงได้เยอะก็เบสกล้องเนี่ยกะไม่มีเบสเนี่ยมันกล้องยังไงวะเขาก็เตะเลยนะกล้องอย่างเงี้ยกะเนี่ยลวดเก่าหัวมันเอาไปเงี้ยคนเดียวเนาะมันพอเสี่ยงหรอกไปปลาคนเดียวมีได้ปลาสักตัวมาเดือดโลเราก็ปักเบ็ดกล่องทำไมได้ปลาเขาเปิ้นยังได้ไม่รู้นะไปดูสิปลากับไปพอเป็นปักเบ็ดแงนขึ้นทางบนอย่างหมดเปิ้นลวดเก่าหัวนะมันไปกินอย่างใดเบ็ดมันเขินนะมันไปวิดป่าที่ไหนไปวิดกินเบ็ดก็ต้องบักกองอย่างนี้กะเนี่ยเตะขึ้นมาเอากล่องลงตะลุ่มไปปักก็ไปได้ปลาได้มะพีกมาเดือดแต่มะเราก็ปักเบ็ดกองทำไมไม่ได้ปลาให้หรอกทำไงได้เขาก็สงสัยนายใส่เหยื่อมันก็อ๋อเป็นมีเหยื่อด้วยเหรอเนี่ยเป็นว่ามาใส่เหยื่อมันไปกินอย่างใดเนาะกูย่างมันต้องมีเหยื่อหรอกมีเหยื่อล่อมันกูเจ้าเต้ก็ต้องมีเหยื่อเขาถึงอู้ซื่อยะกูย่างมันต้องมีเหยื่อถ้าไม่มีเหยื่อมันไปกินจะได้ปลามันน่ะนี่ก็เบ็ดจะได้ปลาตาบอดที่ไหนมันก็ต้องมีเหยื่อนะต้องใส่เหยื่อมันก็เอาอะไรทำเหยื่อมันเนาะเขาก็ปอกกันมานะเนาะเขาเรื่องขึ้นยากจะว่าแต่ว่าเป็นตุ๊กเป็นเจ้าว่าก็ไม่ดีว่ากันเลยอู้ต่างซื่อเลยเนาะก็เบ็ดกล้องก็เครียดอะมันจำโลกก็ไปเสาะเครียดล่ะเครียดอย่างมันบ่ถามเพิ่นเนอะเครียดมันหมูมีหูกระชนิดบนหล่อไปเสาะเครียดเสาะไปเสาะมาไปได้เครียดตะป้าเพิ่นตัวเหลืองๆที่อยู่ห้องน้ำมันนะตาใส่มับมากเลยเราหน้าไปแปลงเหยื่อเบสมาจะอยู่ห้องน้ำนะเขาไล่น้ำฟาดเกาะคอมันเย็นจัดๆคนชิ้นลูกเนี่ยเอานะมาแปลงเหยื่อเบสได้เขียดติเขียดได้เขียดตัวเนี้ยไว้เขียดตัวโตจะได้ปลาโตไงหรอกำเขียดกำไปใครเขียดดิ้นลำคาญเอายัดตรงเตียวไปของเตียวมันแกว่งนั่นเนาะฟาดลุกลับลุกเพื่อต่ำมันเบิ้ลต่ำนี่เขียดดิ้นในถุงเตียวมันอยู่เฉยๆไว้พวกเตียวไปแทงเขียดบดิ้นละเขียดฟังกรรมมันใจเหรอเรื่องมันมีถุงเตียวมันหัวอย่างกระเป๋ากางเกงมันรั่วเขียดมันก่อแข้งไปจอมตัดหัวพอดีจับพอดีจับพอดีมันดิ้นมาได้หรอกมันมาดิ้นล่ะที่มันมาดิ้นเพราะมีเครื่องพันธนาการแล้วเดี๋ยวต้องยกขาข้ามขนาดจังหวะมันพื้นหรอขนาดเขียดนั้นมันมีเล็บเลยหรอเอาไปเกาะใส่วัสดุใดวัสดุหนึ่งที่มันอยู่ใกล้ๆที่นั่นต่อสะดุ้งเต้นคือปังเนี่ยเนาะเกือบมีเรื่องกับเขียดกับมันละไปแต่น้อยเอาเขียดเอาเบ็ดเกาะเขียดเขาปักคณาไว้หรอกแต่งดีดน้ำตัวเหี้ยหรอกปุ๋มดีดอย่างมัวเขาก็บ่เคยนะเคยเฝ้านี่นะมึงต้องเอาปลาตัวโตให้กูเมื่อเบียบ้านไปนอนฝันอยู่บ้านกูพรุ่งนี้ต้องเจอแน่ไว้เ
ขียดมันอยู่คนเดียวมันจะง่อมเลยเนาะมันอยู่คนเดียวมันมีเพื่อนมีฝูงโลกสัตว์หมู่นั้นมีนะสัตว์น้ำเนี่ยเป็นปูเป็นปลาเป็นกุ้งเป็นนิ้วมีฮันหมดอะแล้วมันหมู่มันมีอ่ะอันนี้ไอ้อย่างก็มีนะมันก็ง่อมเหมือนกันว้าเวนะเขาว่าความว้าเวในท่ามกลางฝูงชนเนี่ยมันถึงมีโลมันหมูจับไผ่เนาะมีที่จ้างที่เปิ่งโลแงนพอดึงบนสายเบ็ดย่อนมาเอามือวักสายเบ็ดเลยกำสายเบ็ดได้กับสาวยังเย่งพี่จะเล่นตีลังกาจับกันเบ็ดโกงกันมันดึงหมดลงน้ำเสร็จซ้ำตาแต่หมักอยู่บนกันเบ็ดคืนหุ่งแจ้งไปล่ะเจ้าของเบ็ดนะเขียดตัวโตต้องได้ปลาโตต้องเอาข้องโตเอาข้องมัดเอวเติมเยอะไปแผวที่เบ็ดเขียดจับกันเบ็ดเขายกเติบตีนใส่เขียดบ้าขี้หน้าเขียดกดท่อไว้ทรยศกูไม่ให้มึงมาเฝ้าเบ็ดนะไว้ทำไมมึงหักหลังกูน้องใส่เกียร์ต้องเบ็ดออกกำติดกลางหน้าพุ่นเนี่ยมาได้อย่างสักอย่างน่ะปลาก็มาได้ปูก็มาได้ปุ้นก็มาได้บาปก็มาได้น่ะเขาจะว่ามันได้บาปมันก็ปล่อยเกียร์ไปอย่างโลมันได้บุญมันปล่อยเกียร์มันก็เขยเพื่อนก็นุ่งโลเนี่ยอันยังก็ไม่ได้กินสักอย่างเนี่ยการทำบุญทำบาปต้องจ้างทำนะถ้ามาจ้างทำมาได้มันไปได้อย่างไรเนี่ยนางพุทธรีเพื่อนจ้างทำบุญล่อเพื่อนทำเป็นนี่เพื่อนจ่อใส่หัวใส่เก้าสัจจะอธิษฐานเนี่ยไปเกิดบนสวรรค์แท้พอนางไปเกิดบนสวรรค์เมินไปนางจะหมดบุญน่ะเทวดาจะตายเพื่อห้องหมดบุญนี่หรอกแล้วคนผู้ดีมั่งมีสีสุขหน่อยก็ว่าเพิ่นเสี่ยงบุญมาสู่บุญอย่างทุกเจ้าก็ว่าตายเป็นเจ้าเป็นนาก็ทักษะก็เป็นในอย่างหูสิ้นพระชนก็เนี่ยสวรรค์นครเป็นคนธรรมดาก็ตายเขาเหี่ยวลงขุมเนี่ยมันถึงห้องเป็นอย่างหมดอย่างมันมีอย่างของแท้ของเทียมของพิเศษมันต้องมีออกเทนสูงออกเทนต่ำอย่างว่าน่ะนี่ก็นางจะเสี่ยงบุญแล้วโลกนิมิต5ประการเกิดขึ้น1เสียงแหบไปอย่างบัดสดใสอย่างนครในเทวดาเป็นเสียงม่วนอันนี้เป็นเสียงม่วนไปอย่างแล้ว2เสียง1เสียงแหบ2เหงื่อออกเทวดาบอกเคยมีเหงื่อนางก็เหงื่อออกทุกเนื้อทุกตัวเหงื่อปุ๊กออก3เวลาหายใจเนี่ยฮ้อนหูดังเข้าก็ฮ้อนออกก็ฮ้อนมีความสุข1เสียงแหบ2เหงื่อออก3หายใจฮ้อนหูดัง4ผิวนี่นะเคยสดใสเหมือนกับทองธรรมชาติอย่างไรบาสดใสไปเห็นแล้วเป็นไฟเป็นฟ้าไปเห็นแล้ว5เครื่องประดับอันเป็นทิพย์นะดอกไม่ทิพย์การอย่างทิพย์ที่ประดับนะเป็นสร้อยเป็นเพชรในดอกในอย่างเฮลพระบรมเสียงพระอินทร์กับบอกว่าพุทธดีนางจะหมดบุญแล้วนางอยู่ไปได้แล้วนางจะต้องลงไปบำเพ็ญที่ใดที่หนึ่งแหละเกิดมาแถมชั้นหนึ่งจะสูงขึ้นกว่านี้นางต้องการอะไรอย่างนี้ขอนี่นางก็เลยขอปอน10 ข้อกับพระอินทร์ก็เลยปั่นปอนนางพุทธดี10 ข้อพวกนี้เพื่อนใส่ชื่อว่าทำทศพรนี่ทัศะนี่แปลว่า10นะคุณทศพรคือพรที่แปลว่าพรเนี่ยคุณทศพรคือคุณที่มีพร10 ประการนี่ล่อนั่นล่อคุณจตุพรคือคุณที่มีพร4 ประการอายุวรรณะสุขะพละนี่ไม่มีที่ไหนที่เจ้าอวดล็อกอย่างนี้ เนี่ยคุณทศพรคือคนที่มีพร10 ประการนางขอพร10 ประการกับพระอินทร์พร10 ประการนั้นนางยกมือไหว้พระอินทร์ก็หยาดน้ำตกเหนือพุทธดีคือพร10 ข้ออันนี้เป็นวัดทศพรกันที่1ลูกในชั่วโมงฝ่ายแล้วนะงานยังแบบเสี่ยงผูกแล้วนะ1ข้าขอลงไปเกิดในเมืองคนมาอย่างเมืองคนมาทำคุณงามความดีแล้วจะได้ไปเกิดในภพต่อไปมันสูงขึ้นเมืองคนนี่เป็นที่ประเสริฐแล้วมีแก้ว3 ดวงมีพ่อมีแม่เหมือนกับคนที่อย่าเลื่อนชั้นเป็นจ่าจะไปสอบเป็นนายร้อยต้องมาเป็นนักเรียนหนังกำหลูวันนี้ไม่ใช่ว่าพัดขึ้นไปเป็นนายร้อยก็ไม่ใช่
เป็นน้อยจะเป็นนายพันก็ต้องไปอบรมไปเรียนเป็นนักเรียนแห่งกรรมเนี่ยไปเกิดบนสวรรค์มันจะลวดหรอกมันมีอันสิ่งที่ลวดก็มีอันที่บ่ลวดก็มีนางก็ได้ลงมาบำเพ็ญในเมืองคนแห่งกรรมมาสร้างความดีเนี่ยทศพรข้อแรกขอเกิดเมืองคนสองขอมีชื่อพุทธดีอย่างชื่อเก่าชื่อเดิมพุทธดีนี่มันเป็นภาษาบาลีถ้าจะแปลเป็นคำไทยเขาตามพจนานุกรมมันลอกเอาพจนานุกรมมาอ้างนะไม่ใช่ธรรมดานะแปลว่าสัมผัสหรือถูกต้องไม่ต้องไปเปิดละจำว่านี่ก็ได้ละพุทธดีแปลว่าสัมผัสหรือถูกต้องคือหมายก็ว่าอยู่ที่ไหนเขาถูกกับเพื่อนกินด้วยกันม่วนด้วยกันอย่างเงี้ยจะไปแปลงหน้างอคอฮักใส่กันเนี่ยมันอยู่ด้วยกันมันม่วนมันมีพิษมีภัยนี่ชื่อพุทธดีแปลว่าสัมผัสหรือถูกต้องหนึ่งขอลงมาเกิดเมืองคนสองขอมีชื่อพุทธดีสามขอได้แต่งงานกับคนมีศีลมีธรรมบักโกดบักงอบักซองใจสามใจอย่างเหมือนกันเดินทางมันสะดวกด้วยกันบอกต้องระแวงภัยอันตรายอย่างกับกันผัวก็ดีเมียก็ดีก็เดินทางด้วยสะดวกอันนี้เป็นพรข้อที่สามข้อที่สี่ขอมีตางามห้าขอมีคิ้วงามคำว่าตางามนี่คือตาใสตางามเหมือนตาลูกกวางลูกฟันในเถื่อนในถ้ำแถมอย่างหนึ่งขอก็มีปัญญาจักษุคือปัญญางามตางามด้วยปัญญาอย่างหนึ่งเรื่องอันใดเป็นแต่อันใดเป็นเล่นบอกมาสุนกันเนี่ยอันใดก็เป็นอันนั้นบางคนมองมาสุนกูดูเสียงฟังเต้อันสอนมาเอากำตลกไปเล่าฟอนเนาะเนี่ยไปบืนปากเสียงเขาใครมันบืนมือหายซะเถื่อนบืนเลยเนี่ยมันเป็นเนี่ยบ่หูจะแต่จะเล่นเดี๋ยวนี้มีปัญญาจักษุเนี่ยเขาต้องการท่าไว้นะมาได้ ต้องหูว่าอันใดเป็นแต่อันใดเป็นเล่น อันใดเป็นคือความหูอันใดเป็นอย่างก็ต้องพิจารณาไปตามนั้นปัญญาจักษุของมีตางามของมีคิ้วงามและข้อที่หกของมีผิวงามผิวงามนี่คือดำก็ดำไปเลยมหานินมันหรอถ้าขาวอย่างดอกอุบลนี่มันงามและแถมอย่างหนึ่งของนั้นนักแกเนี่ยเขาห้องว่าสีทรมานน่ะเนี่ยสีดำมอยอ่ะสีดำมอยปูจานให้เขาว่า อันนี้นักแกเนี่ยสีบัตตันดิฟนะบัตเตอร์ปูจานให้แตนก็อันนั้นบอกให้ได้ที่การปูจานให้แตนหนึ่งขอมาลงมาเกิดเมืองคนสองมีชื่อพุทธดีสามได้เป็นมเหสีของคนมีศีลมีธรรมสี่มีต่างงามห้ามีคิ้วงามหกมีผิวงามเจ็ดคนได้ลูกผู้ใจประเสริฐใจประเสริฐนี่หมายความว่าลูกที่เนี่ยไอ้อย่างขึ้นมาทำประโยชน์หรือแก่บ้านแก่เมืองเลยเป็นคนประเสริฐอะอย่างไฟฟ้าเนี่ยอย่างเงี้ยคนใดคิดหรือใดเนี่ยทำประโยชน์หรือแก่ทั่วโลกเลยจะเอาเย็นก็ได้จะเอาร้อนก็ได้ฟังเทศประเดี๋ยวนี้ก็อาศัยไฟฟ้าเนี่ยมันเกิดจากอันนี้มันเป็นประโยชน์ทั่วบ้านทั่วเมืองนางสัจจาธิฐานเขาก็ได้ลูกเป็นอย่างเงี้ยได้ทำประโยชน์ไว้บ้านทั่วเมืองคิดอย่างมาอย่างคนใดคนหนึ่งเกิดขึ้นมาพบเนี่ยมีสูตรอย่างพิเศษในสมองคือยาโรคเอดได้ให้เป็นคนอย่างเงี้ยมันจะได้หมดจากบ้านจากเมืองเข้าไปอย่างเงี้ยสมมุตินะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยมันง่ายและสบายใจตัวสบายถึงเพื่อนถึงเฮานี่ปราบโรคยึดโรคมะเร็งกับโรคอะไรอย่างได้หมดใครได้ขอก็ได้ลูกอย่างเงี้ยนางต้องการอย่างเงี้ยจะได้โปรดคน8เวลาทรงพระคันคือหมายก็ว่าเวลามารลูกในท้องเนี่ยมือท้องใหญ่ มารเหมือนกับมันมาเนี่ยมือไปหัวไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีเนี่ยมันสบายใจบางคนของโกนน้ำไปลงเงินย่ำไก่น้อยตายกำ2 กำ 3นี่เป็นพรข้อที่8ข้อที่9ขอสุมาเทวบุตรเทวดาพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คนเฒ่าคนแก่ครูบาอาจารย์ที่ฟังเด้อขอสุมาแท้ๆนะมันมีแท้นะมาเชื่อพอไปเปิดพอเด้อในธรรมถึงมีเขาก็ถึงบอกให้ว่าซะหน่อยว่าก็บดีบอกว่าก็บดีนะในมันตึงมาดีแล้วก็ว่าคือมันเสี่ยงปอนเป็นเหียไอ้เต้นางขอเอาไว้อินว่าเวลาลูกเกิดมานะของเขาได้เลี้ยงนมมันดาเนี่ยนมจากเต้าเนี่ยบักคือมันหย่อนมันยานเนี่ยคือมันอยู่ทางธรรมดาเนี่ยบักให้ว่ากับอย่างเนี้ยถ้าเฮาบอกว่าก็ว่าเฮาบอกว่าถ้าว่าก็ว่าเนี่ยถ้าบอกว่าก็ว่าถ้าว่าก็ว่าก็ว่าถ้าว่าก็ว่าเนี่ยถ้าเขาว่าก็ว่าทำว่า
ผมว่าเนี่ยเป็นจะได้น้ำมาใครได้มันอย่างนั้นอันนี้จะอนุรักษ์กรรมบะเก่าไว้มันยุ่งมันลุงหลังคนตะกอนเป็นต้องเพียกกันโลกโธ่พอห้างก็แค้วพอแห้วก็ขมเปิดพออย่างถงยาแก้เองยาแก้ไข้แล้วก่อนนี่ถงบะเล่โลกฝนก็ไปเห็นได้ไปเกิงวันบนเนี่ยเพิ่นเพียกกันโลกเอาไปเตะทางป่าเมี่ยงข้อคนเท่าป่าเมี่ยงว่าอย่างเอี้ยดีทุลุงว่ะอยู่ป่าเมี่ยงนี่ก็สบายใดเพื่อเขาไปเก็บเมี่ยงฝนตกฟ้าห้องเอามูลีก็ไฟไปโดยน่ะเอาใส่ที่ไหนมันเปียกกองยัดกองหันหายแซบเป็นตู้นิรภัยมันมีไฟอย่างนั้นก็ไฟกับปะเปียกมูลีก็ปะเปียกอันเนี้ยกูอย่างมันมีดีมันมีเสียนะมันมีเสียตอนที่มันบ่งามนะมันเลิกสตาร์นะมันมีดีแล้วมันมีคุณภาพมันใจได้เนี่ยเพื่อตำน้ำพริกก็ตำเนี่ยลูกก็ให้กินนมเนี่ยเดี๋ยวมาทางหน้าขัวน้ำพริกเข้าตาลูกเนี่ยถ้ามันปรากฏการเป็นอย่างนั้นก็ลูกไว้ตั้งหลังมันก็ได้เสียปักทำไมมันต้องเอามาตั้งหน้าละเสียปักคือมันปล่อยมันเอาเต็มที่สายไฟมันยาวเอาแม่นออกทางหลังมันเลยปล่อยมาเอาเต็มที่แต่เนี่ยเอาบอกแค่ว่าก็มีฮะเดี๋ยวว่าก็ว่าปากหายปากขายว่าไว้อย่างเงี้ยเพื่อเขาตายไปแล้วเขาก็จะได้เอาให้หัวอยู่อันนี้เป็นปอนข้อที่9ข้อที่10ข้อที่10นางโยกมือไหวขอไปอินหรอเวลาไปปะใส่นักโทษนะนักโทษแล้วบ่มีโทษด้วยนะคล้ายๆมันเหตุบังเอิญเนี่ยบังเอิญเราก็เปิ้นหน้าโทษว่าเขามีโทษเนี่ยแต่มีละออนคนหรอกยืมรถเพื่อนมันไปขี่ออกบ้านไปสัก5 นาทีปรากฏว่ารถกันนั้นเป็นรถที่เปื้อนมันไปลักของเพื่อนมาอ่ะเป็นอีหรอกมูเรื่องซื้อเราสักหน่อยเลยแต่เจ้าของรถมันไปปะก็ใส่มันก็ว่าไอ้ตัวนี้ลักรถมันความจริงแถมคนลักเนี่ยแล้วมันยืมต่อเนี่ยอันเนี้ยนักโทษที่ผมมีโทษตัวเนี่ยจำไว้มีนะไปปะใส่นักโทษที่ผมมีโทษนี่คือผมรู้เรื่องว่าเป็นรถลักมาแล้วก็ยืมของเพื่อนไปใจเจ้าของรถไปปะก็ใส่นักโทษที่ผมมีโทษนางเหตุผลเนี่ยเวลาไปปะใส่นักโทษอย่างเงี้ยที่ผมมีโทษเลยขอได้ปล่อยเขาพ้นจากโทษเลยเบอร์เปิ้นได้เอาไปติดขอกติดกลางเบอร์เปิ้นประหารชีวิตเขาไว้หรอกกำปรารถนาของนั้นเพราะมันมีใครคิดเลยโหอย่างเรื่องนี้นะบางเอานี่ว่าสมน้ำหน้ามันกับเนี่ยไอ้ยังก็ยืมของเปิ้นเลยแต่ใจของนางกุศดีบ่คิดเลยเนี่ยพวกบ่งูอย่างคือมันเวแต่น้อยนักโทษที่มีโทษมันมีปัญหาอย่างนี้นะเนี่ยมีว่านักโทษที่มีโทษก็คือเกิดเอาอย่างเงี้ยหมูสักหน่อยเพื่อเอาของมาฝากเนี่ยข้าอย่าไปเวียงน้ำเดียวขอฝากตำรวจมาคนเป็นฟินเนี่ยแล้วก็คนมาฝากมาโหมาลูกแล้วก็ของกลางเราได้ในบ้านเขาเนี่ยนักโทษที่มีโทษเนี่ยวดล็อกเลยนะเขานะเนี่ยขอได้ปล่อยบื้อพ้นจากโทษพอนางได้ครับปอน10 ข้อนางก็สลายตัวลงมาเกิดในพระราชวังเลยเป็นได้ว่าพระราชวังของพญามัตตราชไปอยู่ในพระคันของพระนางกุศดีในตองเนี่ยนี่มเหสีของกษัตริย์แห่ง3 นางไปเกิดที่นั่นอยู่ในตองในทศมาศทศะนี่แปลว่า10มาศนี่แปลว่าเดือนทศมาศคือ10 เดือนพอทศมาศและนางก็ประสูติออกมา
ปรากฏว่าเป็นไม่ยิงสมใจกูอย่างลูกลักษณะตาก็งามหูก็งามผิวก็งามมดเนี่ยงามกูอย่างพ่อแม่เหมือนก็มีอย่างโดนบันดาลใส่ชื่อนางคนนี้ว่าพุทธดีแปลว่าสัมผัสหรือถูกต้องอย่าตื้อเก่าชื่อเดิมพุทธดีก็ใหญ่ขึ้นมาเติมน้อยในอ้อมอกของพ่อของแม่ในความอบอุ่นนี่ใหญ่ขึ้นมาเติมน้อยอย่างเขาว่าธรรมชาติย่อมหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงตามของธรรมชาติการเวลาล่วงเลยไปมอใส่ปีกบินบัดนี้พุทธดีอายุ16 ปีนะต้องเล่นลิ้นหน่อยจำนวนหน่อยกูอย่างมันย่อมเปลี่ยนแปลงไปเขาหูเรื่องเนี่ยบางคนนะโหเมื่อเป็นละอ่อนทุกตะลำปั๊มเปียกไปที่ไหนก็จางมาเดียวนี่อีได้ถูกคอกคุณเดี๋ยวจะได้ดีซึ่งไปถูกคอกกันมันเปลี่ยนแปลงได้อย่างนี้นางก็ใหญ่ขึ้นมาลักษณะอายุ16 ปีแล้วมีความงามกูย่างกษัตริย์ทั้งหลายทรงทูตตานุทูตมาขอนางกุศรีมันไม่ใช่บุพเพสนิวาสไม่ใช่กรรมเก่ากรรมเดิมอย่างเสียอย่างนางก็ไม่ต้องการภัยแล้วมีกษัตริย์แห่งเมืองหนึ่งชื่อเมืองเชตุดรเมืองนี้จะเป็นเมืองที่พระเวสสันดรเกิดเทียมตัวฟังไว้เลยเมืองเชตุดรมีกษัตริย์ปกครองชื่อพญาสลีสนใจคนไทยว่าพระเจ้าสนชัยพระเจ้าสนชัยเนี่ยเป็นกษัตริย์หนุ่มแน่นปกครองบ้านเมืองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชคือความร่มเย็นเป็นสุขแต่กษัตริย์ที่ว้าเหวนี่อยู่คนเดียวเปลี่ยวกายแสนสบายแต่ไม่สนุกอยู่สองครองทุกแสนสนุกแต่ไม่สบายเขาว่าไว้อนุรักษ์กรรมหมู่นี้ว่ามันทุกข์กว่าทุกข์อย่าได้ของหมูเรื่องว่ามันปนปากปนคอเชื่อจ้างนั้นก็เลยเนี่ยจะได้ส่งตัวแทนไปเสาะหาภายเขาไปหันพุทธเดียนมีความงามก็เลยติดต่อสัมพันธมิตรกันมีพระราชสารจดหมายอย่างกันเนี่ยก็เลยเป็นบุพเพสนิวาสพลักดันคือนางพุทธดีกับพระเจ้าสลีสนใจหรือพระเจ้าสนใจเนี่ยอภิเษกสมรสแต่งงานอยู่กันตามธรรมชาติของเขาก็หูกันโดยทั่วไปว่าคนอยู่กับคนนะอย่างจะเกิดขึ้นกันอย่างเงี้ยสองกษัตริย์ก็อยู่กับกันต่อมาบ่เมินบ่นานพุทธดีก็ทรงพระคันบ่มีไผหูว่านางทรงพระคันว่ามารเหมือนกับประมาณเพราะนางได้รับพรแล้ววันหนึ่งมีความปรารถนาอยากจะไปบ้านพ่อบ้านแม่บ้านเก่าบ้านเดิมเมืองมัตตานครก็ขอลาพระเจ้าสนใจพระเจ้าสนใจก็อินดูในสมัยนั้นกษัตริย์สมัยนั้นเพื่อนบอกว่าลูกไม่ยิงนี่ถ้าจะเกิดนะไปเกิดบ้านพ่อบ้านแม่เพื่อนมาเกิดบ้านสามีทำเนียมมันนะเพราะจะใดเพราะว่าบอกว่าเวลาเกิดนั้นมันไม่ใช่มีอุปกรณ์การเกิดอย่างเดียวในโลกจะต้องเจ็บจะต้องอะไรอย่างกระวนกระวายทุรนทุรายเนี่ยแม่เพื่อนจะเฝ้านะเวลาลูกเจ็บต้องไปสอนตัวเองมึงหันแล้วเนี่ยแม่เนี่ยจะเกิดมึงก็อย่างเงี้ยเจ็บต้องเจ็บไส้อย่างเงี้ยใหญ่มาน้อยเป็นแห้งเป็นกามาด่าพ่อด่าแม่มึงจำไว้เนอะเนี่ยเพื่อนจะสอนกับมันเนี่ยเพื่อนจะสอนกับมันนะคือจำไว้เนอะแม่มึงเสียเลือดเสียยางกับมึงเสียลูกเกี่ยวกับลูกกับเต้าอย่างเงี้ยอันนี้เพื่อนถึงคือไปเกิดบ้านพ่อบ้านแม่คือพ่อแม่จะได้สอนกับมันนะคำนี้มันจะตายนะก็มาอันจะหมูเรื่องนี่เป็นอย่างนั้นนะก็คือเหตุผลเนี่ยก็เลยขอลาพระเจ้าสนใจกับนุญาตเดินนางลาไปถึงกลางตางแล้วกลับจังหลังก็กลับไปได้แปลงหน้าก็ไปได้นางก็ลงจากราชรถประสูติราชโอรสคือเกิดลูกกลางตางพวกกาบางคนนะว่าผสมสักผสมสีกษัตริย์ไปเกิดกลางตางมันเป็นคติธรรมเป็นปริศนาธรรมเพื่อว่าคนเราเนี่ยมันห้ามมาได้อยู่หลายอย่างหนึ่งคนจะตายฟังตายแล้วเนอะนี่แล้วเข้าแล้วน้ำก็ตายมันห้ามมาได้บรรเทามันได้คือออกซิเจนที่เยอะมาช่วยได้แต่บ่ฮื้อตายมันถึงมาได้นี่มันห้ามมาได้นี่คนจะตายสองคนจะแค่ห้องน้ำห้องส้วมนี่อู้ซื่อๆนะคนแค่ขี้นี่นะอย่าไปห้ามมันพ่อก็จ้างแม่ก็จ้างอันตรายรู้นั่นเนี่ยแต่ว่ากินแกงมาน้ำจะต้องไอ้หอยกินแกงมาน้อยแม่มันมีก็ไหนก็ไฟต้องหาก็ไฟควัดก็ควันเนี่ยมันห้ามหมดได้
ตัวเก้ายังห้ามมาได้ออกก็ต้องรถเตื้อถูกก็ขาไปกันไว้คนกิ้งลูกเนี่ยก็มานั่งออดเนี่ยใจดีเมาเดี๋ยวไว้2939เอาแต่หม้อเนี่ยมันห้ามมาได้นะมีละอ่อนคนหนึ่งหรอกเล่นพายในวัดไผ่ว่าก็บอกฟังทุกเจ้าจิขยมเอามาข้างใส่น้ำต้นนึกกินนะเอาแล้วกันนั่นแตกวุ่นหรอกไอตัวหนึ่งมันซัวขนาดนักอะมันโดนบะข้างมันไปซ่วมมันยังพอใจแล้วไปจี้หน้าทุกเจ้าหรอกไปห้องน้ำปิกมาหลงยืนตรงหน้าทุกเจ้านี่บดีนี่หรอกไอ้ยางปองออกไอ้ยางบดีออกนั่งกาอู้กันนั่งยอบนั่งแห่เต็มแล้วว่าตุเจ้าใจละอ่อนเอาบะข้างใส่น้ำต้นนึกกินเนี่ยมันตอนในว่าเนี่ยอู้กันนั่งกันกองยอบนั่งแห่เอาแต่ละหล่นไปห้องน้ำปีกมามันว่าตุเจ้าใจละอ่อนเอาบะข้างใส่น้ำต้นมันห้ามมาได้ละเรื่องมันอันนี้มันห้ามมาได้ไม่ยิ่งจะเกิดนี่ก็มาห้ามบรรเทาได้นะมือมันเกิดง่ายเตื้อเอาอย่างบำรุงไว้นะฉีดยกฉีดยาไว้กันท่าว่าแต่ห้ามมือเกิดมันดึงมาได้อันนี้มันห้ามมาได้ละนางกุศดีก็ห้ามมาได้โลกลงจากโลกเกิดลูกเป็นผู้ชายนี่มันห้ามมาได้พอพระเจ้าสนใจหูว่านางไปเกิดต่างๆไปทางหน้าก็บือไปฮือกลับทางหลังเสด็จนิวัตเข้าสู่พระนครทั้งมเหสีและราชโอรสพอมาถึงเมืองว่าก็รับขวัญทุนขวัญลูกของเปิ้นใส่สร้อยใส่เพชรใส่อันยังเสร็จแล้วได้7 วันประชุมพราหมณ์108ขนานพระนามลูกใส่ชื่อว่าเวสสันดรคำว่าเวสสะเนินทระนี่แปลว่าระหว่างทางคือไปเกิดระหว่างทางพวกกาอันนี้นักปราชญ์เป็นว่าช่วงเนี้ยถ้าพระเวสสันดรตัดกิเลสตัณหาได้ก็ได้ตรัสรู้เป็นผู้ได้เจ้าถ้าตัดกิเลสตัณหาไม่ได้เนี่ยตัวสำคัญที่สุดอาจจะไปตกมโนภก็ได้ไอ้อย่างนี้เป็นต้นนี่คือระหว่างทางคนเอานี่ระหว่างทางเนี่ยคือพบกันครึ่งทางที่เขาว่าเนี่ยพบกันเนี่ยระหว่างทางเนี่ยเลยใส่ชื่อเวสสันดรไปว่าระหว่างทางถ้าทำบุญเต็มที่ทำเจ้าหน้าก็ได้ตรัสรู้ถ้าทำแบบเต็มที่ก็อย่าไปทกมโนภเนี่ยอย่างแม่ขาวอ่ะแม่ขาวมันก็กินปูอย่างต้มน้ำเรา เอาไม้ไก่ตัวสำคัญที่สุดอาจจะไปตกมันพี่น้องตั้นดูฟังเวลาหมดเวลาละก้อยมาปะกันใหม่ประลองสว่างท่าจันทร์ก็จะได้นำรายการนี้จากพี่น้องท่านดูฟังไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านนอนรับฝันดีเหมือนกันคู่คนจากกับผมประลองสว่างท่าอินจันทร์ขอสวัสดีครับ